และศึกษาประเด็นสำคัญที่ส่งผลต่อการอนุรักษ์มรดกโลกในระดับสากลอย่างใกล้ชิดเช่นรายงานความคืบหน้าของศูนย์มรดกโลกในการดำเนินกิจกรรมและปฏิบัติตามมติคณะกรรมการมรดกโลกรายงานจากองค์กรที่ปรึกษาซึ่งข้อมูลสำคัญสำหรับการกำหนดทิศทางในอนาคตกลยุทธ์การพัฒนาในแอฟริกาและความก้าวหน้าเกี่ยวกับอนุสัญญาคุ้มครองมรดกโลกและการพัฒนาอย่างยั่งยืนนโยบายสำหรับรัฐภาคีที่กำลังพัฒนาและหมู่เกาะขนาดเล็กรวมถึงกลยุทธ์การปฏิบัติการสำหรับหมู่เกาะขนาดเล็ก 2023 ถึง 2029 ระหว่างปีดังกล่าวการเสริมสร้างศักยภาพที่เกี่ยวข้องกับมรดกโลกและติดตามกลยุทธ์เพื่อเสริมสร้างศักยภาพมรดกโลกส่วนไทยรายงานสถานะมรดกโลก3แห่งในประเทศวาระการประชุมที่สำคัญเกี่ยวข้องกับแหล่งมรดกโลกของไทยได้แก่การรายงานสถานภาพการอนุรักษ์แหล่งมรดกโลกจำนวน3แห่งก็ได้แก่พื้นที่กลุ่มป่าดงพญาเย็นถึงเขาใหญ่เป็นแหล่งมรดกโลกแหล่งที่5ของประเทศไทยและเป็นมรดกทางธรรมชาติลำดับที่2ของไทยส่วนพื้นที่กลุ่มป่าแก่งกระจานเป็นแหล่งมรดกโลกแห่งที่6ของประเทศไทยและเป็นแหล่งมรดกโลกทางธรรมชาติแห่งที่3ของไทยส่วนเมืองโบราณสีเทพเป็นมรดกโลกแห่งที่7ของประเทศไทยและเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมแหล่งที่4ของไทยรวมถึงการรับรองการบรรจุแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมก็มีพระปรางวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารในบัญชีรายชื่อเบื้องต้นของศูนย์มรดกโลกมรดกโลกในภาวะอันตรายในปัจจุบันการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกครั้งนี้ได้พิจารณารายงานสถานภาพการอนุรักษ์แหล่งมรดกโลกในภาวะอันตรายที่ประชุมได้มีการอภิปรายแหล่งมรดกโลกในภาวะอันตรายและมีมติถอดแหล่งมรดกโลกทางธรรมชาติของอียิปต์และก็ลิเบียจากแหล่งมรดกโลกในภาวะอันตรายนะครับก็เป็นเรื่องราวที่หัวข้อข่าวจากกรุงเทพธุรกิจออนไลน์รายงานข่าวการประชุมของยูเนสโกในหัวข้อข่าวไทยรายงานสถานะมรดกโลก3แห่งต่อยูเนสโกที่ปารีสการประชุมใหญ่ครั้งที่47 10 กรกฎาคม 2025 ช่วงบ่ายก็เป็นการรายงานข่าวภาพข่าวคืบหน้าจะได้รายงานเพิ่มเติมไปทางด้านข่าวไทยรัฐออนไลน์รายงานข่าวต่างประเทศจีนขยายสิทธิ์ฟรีวีซ่าให้กับ70 กว่าประเทศหวังดึงดูดนักท่องเที่ยวไทยรัฐออนไลน์ได้รายงานข่าวต่างประเทศหัวข้อข่าวจีนขยายสิทธิ์ฟรีวีซ่าให้กับประเทศกว่า70ประเทศหวังดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้าจีนนั้นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหลั่งไหลเข้าสู่ประเทศจีนหลังรัฐบาลผ่อนคลายนโยบายวีซ่าจนถึงระดับที่ไม่เคยมาก่อนโดยพลเมืองจาก74ประเทศสามารถเดินทางเข้าจีนได้โดยไม่ต้องขอวีซ่ารัฐบาลจีนเดินหน้าขยายการยกเว้นวีซ่าอย่างต่อเนื่องเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวเศรษฐกิจและเสริมซอฟต์พาวเวอร์โดยปัจจุบันพลเมืองจาก74ประเทศสามารถเดินทางเข้าไปยังจีนได้โดยไม่ต้องขอวีซ่าเป็นระยะเวลาไม่เกิน30วันซึ่งเป็นเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญจากข้อบังคับก่อนหน้านี้ภาพข่าวแม้ว่าแหล่งท่องเที่ยวหลักจะยังมีนักท่องเที่ยวชาวจีนมากกว่าชาวต่างชาติอย่างชัดเจนแต่บรรดาบริษัททัวร์และไกด์ท้องถิ่นต่างก็เริ่มเตรียมตัวต้อนรับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศมากขึ้นโดยเฉพาะในช่วงวันหยุดฤดูร้อนที่ใกล้เข้ามาถึงหลังจากเปิดประเทศเต็มรูปแบบในต้นปี 2023 ยอดนักท่องเที่ยวต่างชาติในปีนั้นอยู่ที่ 13.8 ล้านคนก็ยังต่ำกว่าครึ่งของตัวเลขในปี 2019 หรือช่วงก่อนโควิดอยู่ที่ 31.9 ล้านคน
ในเดือนธันวาคมปี 2023 จีนเริ่มประกาศให้พลเมืองของฝรั่งเศสเยอรมนีเนเธอร์แลนด์สเปนและมาเลเซียเข้าประเทศได้โดยไม่ต้องขอวีซ่าหลังจากนั้นจีนได้ขยายรายชื่อประเทศเกือบทั้งหมดในยุโรปให้ได้รับสิทธินี้รวมถึงเพิ่มอีก5ประเทศในละตินอเมริกาอุซเบกิสถานและอีก4ประเทศในตะวันออกกลางนอกจากนี้จีนจะเพิ่มประเทศที่ได้วีซ่าฟรีเป็น75ประเทศในวันที่16กรกฎาคมนี้โดยจะรวมอาเซอร์ไบจานเข้าไปด้วยปัจจุบันตลาดนักท่องเที่ยวหลักยังคงเป็นสหรัฐแต่จำนวนนักท่องเที่ยวยุโรปเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 15-20% ของลูกค้าทั้งหมดจากที่เคยมีไม่ถึง 5% ก่อนปี 2010 บริษัท Trip.com Group ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มท่องเที่ยวออนไลน์ในเซี่ยงไฮ้ออกมาระบุว่านโยบายฟรีวีซ่าช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวจีนอย่างมีนัยสำคัญโดยพบว่ายอดจองตั๋วเครื่องบินโรงแรมและบริการท่องเที่ยวอื่นๆเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าในไตรมาสแรกของปีนี้เทียบกับปีก่อน 75% ของผู้จองมาจากประเทศที่ได้รับวีซ่าฟรีหรือว่าฟรีวีซ่าก็ยังไม่มีประเทศในทวีปแอฟริกาที่ได้สิทธิ์ฟรีวีซ่าแม้จีนจะมีความสัมพันธ์ทางการเมืองและเศรษฐกิจกับหลายประเทศในแอฟริกาค่อนข้างแน่นแฟ้นสำหรับประเทศที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อฟรีวีซ่า30 วันยังมีทางเลือกคือการเข้าเมืองแบบทรานสิตโดยสามารถอยู่ในจีนได้ไม่เกิน10 วันหากเดินทางต่อไปยังประเทศอื่นที่ไม่ใช่ประเทศต้นทางนโยบายทรานสิตนี้ใช้ได้ที่60จุดตรวจคนเข้าเมืองทั่วจีนและมีผลกับ55ประเทศโดยส่วนใหญ่ก็อยู่ในรายชื่อประเทศที่ได้ฟรีวีซ่า30 วันเช่นกันแต่สำหรับ10ประเทศที่ไม่ได้อยู่ใน2กลุ่มก็ได้แก่ประเทศเช็กลิทัวเนียสวีเดนรัสเซียสหราชอาณาจักรยูเครนอินโดนีเซียแคนาดาสหรัฐเม็กซิโกในกรณีของสวีเดนเป็นประเทศพัฒนาแล้วเพียงประเทศเดียวในยุโรปตะวันตกที่ไม่อยู่ในรายชื่อฟรีวีซ่าเนื่องจากจีนและสวีเดนมีความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดหลังจากรัฐบาลจีนตัดสินโทษจำคุกนักเขียนเชื้อสายสวีเดนเป็นเวลา10 ปีในปี 2020 นะครับก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับข่าวต่างประเทศไทยรัฐออนไลน์รายงานหัวข้อข่าวจีนขยายสิทธิ์ฟรีวีซ่าให้กว่า70ประเทศหวังดึงดูดนักท่องเที่ยวข่าวขึ้นหน้าจะได้รายงานเพิ่มเติมไปทางด้านข่าวที่น่าสนใจหัวข้อข่าวนักเรียนแลกเปลี่ยนนานาชาติโครงการนักเรียนแลกเปลี่ยนนานาชาตินักเรียนแลกเปลี่ยนเยดทุนเยดเป็นทุนแลกเปลี่ยนที่เปิดโอกาสให้นักเรียนม.3 ถึงม.5 ที่มีอายุระหว่าง15 ปีขึ้นไปแต่ไม่เกิน18 ปีครึ่งได้ศึกษาภาษาและวัฒนธรรมด้วยประสบการณ์ตรงในการใช้ชีวิตที่ต่างประเทศเช่นอังกฤษอเมริกาเยอรมันจีนหรือญี่ปุ่นเป็นต้นโดยโครงการจัดหาโรงเรียนรัฐบาลหรือเอกชนระดับไฮสคูลในท้องถิ่นและจัดให้มีนักเรียนพักกับครอบครัวอุปถัมภ์ของโครงการที่ได้รับคัดเลือกมาเป็นอย่างดีโดยนักเรียนไม่ต้องกลับมาเรียนซ้ำชั้นตามระเบียบการขอเทียบชั้นเรียนของกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทุนแลกเปลี่ยนต่างๆมีรายละเอียดที่ท่านสามารถติดตามได้ไม่ว่าจะระเบียบการสอบชิงทุนก็ดีสมัครของการสอบทุนยุวทูตก็ดีหรือว่าสอบวัดระดับต่างๆที่มีอยู่ในรายละเอียดนะครับท่านที่ติดตาม
ก็สามารถติดตามสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ในนักเรียนแลกเปลี่ยนนานาชาติที่ปรากฏอยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศที่เป็นข่าวสามารถเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนานาชาติครับข่าวคืบหน้าจะได้รายงานเพิ่มเติมไปทางด้านข่าวประกาศขับรถผ่านแอปต้องจดทะเบียนรถและมีใบขับขี่สาธารณะบังคับใช้อีก90วันผู้จัดการออนไลน์รายงานข่าว9 กรกฎาคม 2568 ช่วงเช้าราชกิจจานุเบกษาประกาศคณะกรรมการธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์กำหนดให้คนขับรถรับจ้างทั้งรถยนต์และจักรยานยนต์ผ่านช่องทางแพลตฟอร์มดิจิทัลต้องจดทะเบียนรถสาธารณะและผู้ขับต้องมีใบขับขี่สาธารณะมีผลบังคับใช้อีก90วัน9 กรกฎาคม 2568ที่ผ่านมามีรายงานข่าวจากเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศคณะกรรมการธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์เรื่องการดำเนินการอื่นสำหรับผู้ประกอบธุรกิจบริการแพลตฟอร์มดิจิทัลประเภทบริการรถยนต์และหรือรถจักรยานยนต์รับจ้างโดยสารสาธารณะที่มีลักษณะเฉพาะตามมาตรา 18 วงเล็บ 3 แห่งพระราชกฤษฎีกาการประกอบธุรกิจบริการแพลตฟอร์มดิจิทัลที่ต้องแจ้งให้ทราบพุทธศักราช 2565 พุทธศักราช 2568 โดยระบุว่าโดยที่เป็นการสมควรประกาศกำหนดให้บริการแพลตฟอร์มดิจิทัลประเภทรถบริการรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์รับจ้างโดยสาธารณะเป็นบริการแพลตฟอร์มดิจิทัลที่มีลักษณะเฉพาะตามมาตรา 18 วงเล็บ 3 แห่งพระราชกฤษฎีกาการประชุมธุรกิจบริการแพลตฟอร์มดิจิทัลที่ต้องแจ้งให้ทราบพุทธศักราช 2565 และกำหนดการดำเนินการอื่นสำหรับผู้ประกอบธุรกิจบริการแพลตฟอร์มดิจิทัลที่มีการให้บริการรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์รับจ้างโดยสารสาธารณะซึ่งเป็นบริการแพลตฟอร์มดิจิทัลที่มีลักษณะเฉพาะอันเนื่องมาจากเป็นบริการแพลตฟอร์มดิจิทัลซึ่งมีผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐสุขภาพอนามัยสิ่งแวดล้อมและพลังงานการสื่อสารและโทรคมนาคมการขนส่งและโลจิสติกส์และการสาธารณูปโภคมาตรา 18 วงเล็บ 3 แห่งพระราชกฤษฎีกาการประกอบธุรกิจบริการแพลตฟอร์มดิจิทัลที่ต้องแจ้งให้ทราบพุทธศักราช 2565 ตามข้อเสนอของหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่รับผิดชอบและคณะกรรมการร่วมระหว่างหน่วยงานของรัฐอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 21 แห่งพระราชกฤษฎีกาการประกอบธุรกิจบริการแพลตฟอร์มดิจิทัลที่ต้องแจ้งให้ทราบพุทธศักราช 2565 ประกอบกับมติที่ประชุมคณะกรรมการร่วมระหว่างหน่วยงานของรัฐครั้งที่ 6/2567 เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 และมติที่ประชุมคณะกรรมการธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ครั้งที่ 1/2568 เมื่อวันที่ 9 เมษายน 2568 ข่าวที่ทางผู้จัดการออนไลน์รายงานหัวข้อข่าวประกาศขับรถผ่านแอปต้องจดทะเบียนรถและมีใบขับขี่สาธารณะบังคับใช้อีก90วันก็เป็นข้อมูล9 กรกฎาคม 2568 ช่วงเช้าของข่าวจากผู้จัดการออนไลน์ข่าวขึ้นว่าจะได้รายงานเพิ่มเติมวันนี้ข่าวชาวบ้านหมดเวลาลงผมเกษตรเพชรฤทธิ์บรรณาธิการข่าว9น.นิวก็ขอบคุณพี่น้องสื่อสารมวลชนทุกแขนงสาขาทั้งสื่อไทยสื่อเทศข่าวภายในประเทศข่าวจากต่างประเทศท่านใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลข่าวชาวบ้านขอบคุณท่านที่ติดตามผ่านหนังสือพิมพ์ออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ www.9hnanews.com ขอบคุณเครือข่ายสถานีวิทยุที่ลิงก์สัญญาณไปในช่วงของข่าวชาวบ้านขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการติดตามข้อมูลข่าวสารเสพข่าวอย่างชาญฉลาดฝากถึงกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมในการตรวจสอบข่าวปลอมข่าวเฟกนิวข่าวบิดเบือนให้เป็นไปตามข้อเท็จจริงของข่าวสารในรอบวัน
ทั้งภายในประเทศที่เกิดขึ้นในแต่ละภูมิภาคขอให้ท่านดูแลสุขภาพตัวท่านเองคนในครอบครัวหน่วยงานของท่านฝนตกถนนลื่นขับรถด้วยความไม่ประมาทโชคดีในการเดินทางที่มีวันหยุดติดต่อกันหลายวันสำหรับวันนี้สวัสดีครับพรศรัทธาสาธุชนญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกท่านทุกคนก็มาพบมาปะกันอีกเช่นเคยในรายการปกิณกะเองธรรมะณทางสถานีวิทยุแห่งนี้เป็นประจำทุกวันในเวลาเดียวกันนี้อาตมาภาพตุเจ้าวันนองตองห่างดงจังหวัดเชียงใหม่นำรายการนี้พบปะญาติโยมเป็นประจำประมาณ30 นาทีโดยประมาณต้องขออนุโมทนาต่อญาติต่อโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายที่ติดตามฟังรายการนี้มาด้วยดีตลอดวันนี้มีเรื่องหลายเรื่องหลายราวที่จะอู้และแก้ไขให้ญาติโยมท่านทั้งหลายได้รับฟังกันก่อนอื่นนั้นเอามาไว้พระรัตนตรัยนะอันเป็นหัวใจอันสำคัญเพื่อเป็นมังคละเป็นมงคลและสวดพุทธมนต์พอสมควรแก่เวลาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภควันตังอภิวาเทมิข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกราบพระพุทธสวากขาโตภควตาธัมโมพระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนัมมัสสามิข้าพเจ้านมัสการพระธรรมกราบพระธรรมสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์กราบพระสงฆ์นะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติยันตุนิมิตังอวมังคลัญจาโยจามนาโปสกุณสัสสะโตปะปะคะโอโตโสปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนโตสวากขาโตภควตาธัมโมสันดิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติยันตุนิมิตังอวมังคลัญจาโยจะมนาโปสกุณสัสสะโตปะปะกังโหโตสุปินังอากันตังธรรมานุภาเวนะวินาสเมนตุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปะอุนยโยทักขินโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติยันตุนิมิตังอวมังคลัญจาโยจมนาโปสกุณสัสสะโตปะปะกะโหโตโสปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุวิปัสสิสานามัตโตจักขุมันตัสสะสิริมัตโตสิกิสปินามัตโตสัพพุตานุกัมปิโนเวสพุสานามัตโตนาหาตกัสสะตปัสสิโนนามัตโตกะโกสันตัสสะมรเสนะปมัตติโนโกนากัมนัสสะนามัตโตพระมนัสสะวุสิมัตโตกัสสปัสสะนามัตโตวิปมุตตัสสะสัพพติอังคีรัสสะนามัตโตสักยะพุทธัสสะสิริมัตโตโยอิมังดัมมะเทเสสิสัพพทุกขปนุตนังเยจะปินิพุตตาโลเกยะถาพุทธังวิปัสสิสุงเตชะนาอภิสุนามะอันตาวิตัสสารธาหิตังเทวมนุสสานังพุทธังนามัสสันติโคตัมมังวิชาจรณะสัมปันนังมะอันตังวิตัสสารทังวิชาจรณะสัมปันนังพุทธังวันธามะโคตมันติยะโตหังภคินีอริยญาชาติยาชาโตนาภิชานามิสัญจิจปนังชีวิตาวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตโอตุโสติกัปปะสะโพชังโคสติสังคโตธัมมนังวิจโยตถาวิริยัมปิติปัสสติโพชังคาจตถาปะเรสมาตุเปกะโพชังคาสัตเตเตสัพพทักษินามุนินาสัมปทาคาถาปวิตาปหุริกตาสังวัตันติอภิญญายานิพพานายาจะโพธิยาเอเตนะสัจจวเชนะโสทิเตโอตุสัพพทา
เอกัสสมิงสมเยนะโทโมคคัลลานัญจกัสสปังคิลเนตุกิเตติสวาโพชังเคสตะเทสญิเตจตังอภินันติตวาโรคมุจิงสุตังคเนเอเตนะสัจจวเชนะโสติเตโอตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเคลันเยนะปิปิริโตจุนนาเทเรนะตัญเยวาปนาเปตวานาสัทรังสัมโมทิตวาจะอภัทาตัมมาบุตตาสิทานาโสเอเตนะสัจจวเชนะโสติเตโอตุสัพพทาปะอินาเตจะอภัทาตินนานัมปิมะเยสินังมัคคะอัตตกิเลสวะปัตตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเตโอตุสัพพทาอุเทตยัญจักขุมาเอการาชาอาลิสวันโนปัตถวิปปัสโสตังตังนัมมัสสามิอริสวันนังปัตถวิปปัสสังตยาชาโคตวิหาเรโมติวาสังเยปัมมะนาเวตาโคสัพพะธัมเมเตนะโมเตจะมังปะลายันตุนะมัตโตพุทธานังนะมัตโตโพธิญาณนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติญาอิมังโสปาริตังกัตตวะโมโลจัลลติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาอริสวันโนปัตถวิปปัสโสตังตังนัมมัสสามิอริสวันนังปัตถวิปปัสสังตยาชาโคตวิหาเรมุระเตเยพระมนาเวทโคสัพพะธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปะลายันตุนะมัตโตพุทธานังนะมัตโตโพธิญาณนะโมวิมุตตังนังนะโมวิมุตติญาอิมังโสปาริตังกัตถวโมโลวาสัมมกัปปะญิติโมราปริตังสักกะตัวพุทธรัตนังโอสัตถังอุตตมังวะลังอิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตถวาสเปตุขาบุปัสสเมนตุเตสักขะตัวธรรมรัตนังโอสัตถังอุตตมังวรังปะลิลังหูปัสสมนังธรรมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตถวาสเปพญาบุปัสสเมนตุเตสักขะตัวสังฆรัตนังโอสัตถังอุตตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสังฆเทเชนะโสทินานัสสันตุปัตถวาสเปโรกาวุปัสสเมนตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตโดยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพบทสาธยายมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ด้วยจิตอันเป็นสมาธิตั้งมั่นอาตมาภาพขออำนวยอวยพรแก่บรรดาพ่อแม่พี่น้องญาติโยมตึงเฒ่าตึงแก่หนุ่มกำจะยิงเด็กขาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย
ขอทุกท่านทุกคนมีสติมีสัมปชัญญะมีความรู้สึกทางกายวาจาใจในทางที่ดีขอทุกท่านทุกคนนั้นมีปัญญาอันแก่กล้าขอให้คุณแห่งพระรัตนตรัยปกป้องคุ้มครองรักษาญาติโยมจะไปเหนือใต้ตกออกไกลใกล้ขออยู่ปราศจากอุปัฏฐวะกังวลอนตรายต่างๆมีใจชนะกลับมามีโชคมีลาภมีศีลสมาธิและปัญญาญาติโยมทั้งหลายมีความคิดสิ่งหนึ่งประการใดขอความคิดเหล่านั้นสมปรารถนาจำเริญไปได้กิจการงานหน้าที่ต่างๆที่ศรัทธาปฏิบัติกันอยู่อายุวันนะสุขภละตอนอันประเสริฐอันล้ำเลิศนี้จุงบังเกิดมีแก่ศรัทธาทั้งหลายทุกท่านทุกคนขอเจริญพรกรมอุตุมันได้ประกาศบอกไว้ว่าระวังเน้อพี่น้องชาวโลกทั้งหลายระวังฟ้าฝนลมลูกเห็บน้ำท่วมน้ำหลากระยะนี้เกิดขึ้นได้เสมอแต่ว่านี่หนองตองก็ฝนตกหรอตอนเย็นตอนค่ำลงหาบะเล่นบะ น้ำปลือวัดดูข่าวดูอย่างดอกพี่น้องตั้งจังหวัดน่านโดนหั่นแล้วพี่น้องเมืองแปร่ก็โดนพี่น้องตั้งอุตรดิตถ์ก็โดนเป็นบางอำเภอบางหมู่บ้านน้ำหลากน้ำท่วมลงมาจากห้วยจากหนองจากคลองจากบึงจากลำน้ำต่างๆพุ่งเข้าหมู่บ้านล้านกาเนี่ยเพิ่นว่าน้ำมีมันก็ยะหยังได้มีมันมากินมาใช้ก็จะตายให้เหมาะอย่างในร่างกายถ้าขาดธาตุน้ำก็อยู่บ่ได้มีนักก็อันตรายบ่มีก็เดือดร้อนญาติโยมทั้งหลายเมื่อเพิ่นเตือนไว้ก็บ่ดีควรประมาทเน้อคือระมัดระวังกรมอุตุเพิ่นถึงประกาศไว้ลุ่นเนาะนับตั้งแต่เมื่อตัววามาถึงปัจจุบันบัดเดี๋ยวนี้ท่านทั้งหลายแต่ว่านี่กินของง่ายแล้วก็อยู่วัดอยู่ว่าไปไหนว่าที่น่ะไปไหนก็พอดีก็มีญาติโยมมาร่วมบุญร่วมกุศลทานเตียนกาอย่างกาเนี่ยหลายหมู่หลายคณะด้วยกันต้องขอบใจเป็นอย่างมากเน้อที่บละฮีดบละอ้อยปีนี้กำลังของศรัทธาชาวบ้านอ่อนไปนักแก่เนอะอ่อนไปนักแก่แต่ว่านี้คนที่มาทำบุญทานเตียนเนี่ยทานกันเข้ากับโภชนะอาหารนี่นะก็จะมาถามอาตมาภาพเรื่องราวต่างๆนะเนาะหลวงพ่อคิดจะใดที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคณะสงฆ์ประเดี๋ยวเนี่ยอาตมาก็คิดว่าตอบไปว่าสำหรับตนอาตมาภาพก็คิดเหมือนกันแต่คิดว่ามันเป็นเรื่องของคนเรื่องของคนก็หมายถึงว่าหมู่เฮาทั้งหลายที่เป็นคนเนี่ยเป็นสัตว์อันประเสริฐที่ว่าเป็นมนุษย์เนี่ยมันย่อมตกอยู่ในตัวกิเลสคือตัวตัณหากามะราคะภาวะวิภาวะตัณหาตกอยู่ในโลภในโกรธในหลงเหมือนกันอยู่ผู้อยู่คนว่าคนบ้านว่าคนวัดคนบ้านมันใส่เตี่ยวใส่เสื้อใส่ผ้าถุงใส่สิ้นผมบ่ได้คนบ่ได้หยังแต่คนวัดมันก็เปลี่ยนไปเห็นน้อยนุ่งผ้าใส่ผ้าไตรผ้าจีวรอะไรหยังแต่ว่าจิตใจของคนนั้นน่ะ
แบบว่าคนบ้านคนวัดเหมือนกันหมดมีความอยากความใคร่มีความเหมือนกันทุกคนแต่ไผจะระงับได้มากกว่าไผจะมีสติมากกว่าไผโยมทั้งหลายบ่ต้องเก็บมาคิดบ่ต้องเอามาเป็นปัญหาในเรื่องการที่จะทำบุญสุนทานโยมบางคนบอกว่าโอ้ตึงบักครับเข้าวัดไปกินไปทานโอ้วัดมันบ่ได้เดือดร้อนไผพระเจ้าก็ไม่ได้ว่าหยังไผทุเจ้าก็บาอาจารย์ที่ดีก็มีพระเลอะขี้ตือหยังทุเจ้าเป็น3-4 หมื่น50,000ตนพวกเนี้ยฉะนั้นญาติโยมอันนั้นมันเป็นตัวบุคคลเรื่องของคนมันถึงยุ่งนะฉะนั้นมันเหลือแต่กรรมแต่เวรของแต่ละบุคคลมันต้องไปคิดอย่างนักเอาเป็นเจ้าพุทธบ่ได้ยึดเอาตัวบุคคลเป็นที่ตั้งยึดเอาศีลเอาธรรมยึดเอาคุณงามความดีเป็นที่ตั้งก็อู้จากันไปอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็เข้าใจก็ครับได้อย่างหลวงพ่อว่าก็เลยว่านุโมทนาสาธุเนอะที่เข้าใจเนอะก็มีคนมาถามก็มักจะถามกันเรื่องอันเนี้ยเอาก็ว่าเรื่องของคนนั่นน่ะเพิ่นก็คนเอาก็คนนั่นน่ะเนาะท่านทั้งหลายมันเป็นอย่างนั้นละเหมือนกันทุกคนอันนี้ไผที่มันผิดพลาดไปก็ซ้ำเติมกันบางคนขนาดว่าคนบ้านผิดพลาดสิ่งนั้นก็ซ้ำเติมกันก็ลองคิดดูดีๆคนเอามันตกอยู่ในสภาวะจิตใจตกต่ำลงมาขาดสติสัมปชัญญะนะมันก็เลยเป็นไปอย่างอันเหมือนกันทุกคนเนอะแต่มันต้องไปคิดอย่างนักเนอะก็จนประชันเพ็ญเรียบร้อยแต่ว่านี้มีญาติโยมเอาอาหารมาถวายต่อท่านดอกเตอร์อาจารย์มหาลัยนอดก็มาถึงครอบครัวเนาะหลายท่านหลายคนด้วยกันกินข้าวตอนได้สักบึ้นสักเมื่ออาตมาก็ออกวัดไปเยี่ยมตุเจ้าซึ่งก็เป็นตุเจ้าวัดเฮานั่นเนาะแต่ก็ไปเป็นเจ้าวาดอยู่วัดเหนือวัดใต้กันเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลก็ไปเยี่ยมไปใจกำลังอกกำลังใจเกล็ดเม็ดเลือดต่ำแล้วก็เป็นโรคไมโครย่าโคเยอร์อย่างหมู่นั้นน่ะนะตุเจ้าโดนหลายตนเนาะหลายตนหลายองค์เรื่องโรคภัยไข้เจ็บแต่โยมแต่มันก็เป็นเรื่องที่เอาบ่หูบ่หันนะเนาะเอาบ่หูบ่หันป้องกันอย่างดีนะเจออยู่ใส่หน้ากากให้เนอะปิดจมูกปิดหูดังอย่าไปที่ไหนมันก็เจออยู่ดีนะเรื่องเหล่านี้มันหนีบ่พ้นเกิดแก่เจ็บตายมันต้องหนีบ่พ้นมันเกิดมาพอถึงเวลาตายเตื้อมันก็ซ่อมแซมยุกยามมันก็หายอย่างตุเจ้าก็หายมาหลายเตื้อญาติโยมก็หายมาหลายครั้งไปเยี่ยมตุเจ้าก็ปิกมาก็มาอาบน้ำอาบท่าอย่างโยมทั้งหลายฝนตกบะนะก็ขึ้นไปทำวัดสวดมนต์กับตุเจ้าปีนี้บ้านหนองตองก็มีตุเจ้าเหลือ6เหลือ6ตนเท่ากับปีแล้วนั่นเนาะแต่ว่านี่เป็นวันอธิษฐานเข้าพรรษาของพระสงฆ์องค์เจ้าจะมาก็ไปอธิษฐานเข้าพรรษาบนวิหารแล้วก็สถานที่พักที่นอนเนี่ยอิมัสมิงอาวาเสในอาวาสนี้ไปบนวิหารก็ใจวิหารเรอารามเมก็อยู่ในอารามแห่งนี้วิหารใจกันอย่างเงี้ยคำใดคำหนึ่งก็ได้อิมังเตมาสังวัดสังอุเปมิอธิษฐานนี้เนี่ยก็อธิษฐานเป็นการอธิษฐานในการที่จะจำวัดจะอยู่ในเทศกาลเข้าพรรษา3 เดือนว่ามีกิจจำเป็นจะไปแต่ว่าถ้ามีกิจเป็นก็ลาไปโลหสตหะบอกกล่าวแต่ตุเจ้าพระสงฆ์เจ้าอาวาสการอย่างกาไป7 วันเมื่อถึงจะ7 วันครบ7 วันก็จะรีบกลับมาแล้วก็ไปใหม่ได้สตหะไปใหม่ได้นอกจากพระสงฆ์ที่อาพาธต้องนอนรักษาตัวก็ไปอย่างหนึ่งแล้วทีนี้ญาติโยมในพรรษา3 เดือนนั้นน่ะมันก็อยู่กันมาตามปกติอย่างใดก็เป็นปกติอย่างนั้นนะ
ทุกวันศีลวันพระญาติโยมก็เข้าวัดเข้าวาทำบุญตักบาตรฟังเทศน์ฟังธรรมสวดโยโกห้องเจริญเมตตาภาวนานะก็อยู่จนพักผ่อนมาจนถึงบัดนี้ฉะนั้นศรัทธาสาธุชนญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายอย่างใดก็ตามต้องขออนุโมทนาขอบใจต่อญาติต่อโยมละวัดมณีวัดละพุทธศาสนาก็ยังมีหลายท่านหลายคนที่ได้ได้จากันเรื่องการที่พระพุทธเจ้าได้เทศนาธรรมกันแรกธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนั่นน่ะแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าแล้วก็โกณยะได้ดวงตาแห่งธรรมได้บวชพระพุทธเจ้าก็บวชจึงเกิดสังฆทนะขึ้นเป็นองค์แรกในพระพุทธศาสนาเนาะคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์คนเราเนี่ยญาติโยมทั้งหลายมันพื้นฐานจิตใจคนเราเนี่ยมันจะเหมือนกันหมดมันเป็นไปไม่ได้แต่ที่จริงพระพุทธองค์นั้นหลังจากที่ทรงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วพระองค์ก็บักคิดที่จะนำธรรมะสิ่งเหล่านั้นมาเผยแพร่เทศนาไก่ไฟฟังมาเข้ามามาจ่าไปฟังแต่ว่าท่านเจ้าสหัมบดีพรหมเนี่ยญาติโยมทั้งหลายก็ได้กราบอาราธนาพระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนาโดยท่านยกเอาบุคคลในโลกเนี่ยนะว่ามีอัธยาศัยที่จะแตกต่างกันไปก็ขออาราธนาพระองค์โปรดแสดงธรรมแก่สัตว์เพื่อได้พิจารณาเพื่อหูและปัญญาญาณจะได้เกิดหมู่สัตว์ทั้งหลายนั้นเปรียบเหมือนกับดอกบัวสีเหล่าปุคติตัญญูนี่สัตว์ที่มีกิเลสเบาบางละมีอินทรีย์แก่กล้ามีอุปนิสัย ฟังง่ายสอนง่ายหูง่ายเพียงแต่ห่อข้าทำเรื่องเดียวหรือหลายเรื่องแสดงก็ตรัสรู้ได้เพราะว่าเหมือนกับดอกบัวที่มันพ้นน้ำมันจะบานอยู่แล้ววิปัสจิตัญญูนะก็มีคุณสมบัติที่พอปานกลางเหมือนดอกบัวที่อยู่ใต้น้ำก็จะขึ้นพุดผิวน้ำมาจะบานได้ฟังคำสั่งคำสอนอย่างตามอุปนิสัยของเขาก็สามารถที่จะบรรลุธรรมได้เหมือนกับดอกบัวที่อยู่เสมอน้ำก็จะบานในวันต่อไปนัยยะสัตว์หรือคนที่มีคุณสมบัติยังอ่อนอยู่แต่พอมีอุปนิสัยที่สามารถจะแนะจะนำจะพร่ำจะสอนได้ควรได้รับการแนะนำในธรรมเหล่านั้นเป็นเบื้องต้นเพื่อแก้ไขอุปนิสัยแล้วก็พยายามปฏิบัติตามก็สามารถที่จะตรัสรู้ได้ก็เปรียบเหมือนดอกบัวที่อยู่ใต้น้ำจักบานในวันต่อไปอันนี้สำคัญในปฐปรมะเนี่ยที่เป็นอภพบุคคลยอมรับคำแนะคำสอนคำตักคำเตือนของไผอย่างนี้ก็ฆ่าหูหมดหาหูหมดมันหมดไปเปรียบเสมือนดอกบัวที่เริ่มแตกดอกใหม่อยู่ใต้น้ำมันก็จะกลายเป็นอาหารของเต่าของป่าต่อไปพระพุทธเจ้าพิจารณาอย่างนี้ก็จึงตัดสินพระทัยนำพระธรรมเทศนาแสดงแก่เหล่าพุทธบริษัททั้งหลายตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาโดยเท้าสหัมบดีพรหมเป็นผู้อาราธนานี่ก็ฝากกับญาติกับโยมเอาละจะไปมาเป็นเวลาพอสมควรนะก็นี้ปะกันเด้อ ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์
ความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายเสียงธรรมจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมกำลังเสนอเรื่องหลักกรรมในพระพุทธศาสนาอยู่แต่สืบเนื่องมาจากการสังเกตติดตามตลอดถึงพบสถิติในด้านต่างๆที่มีการศึกษาสำรวจกันมีนายแพทย์ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งได้สำรวจความเชื่อถือของพระภิกษุสามเณรในกรุงเทพมหานครที่เกี่ยวกับความเชื่อเรื่องกรรมแล้วก็สังสารวัฏความมีอยู่ของกรรมความมีอยู่ของนรกสวรรค์เนี่ยปรากฏว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่ไม่เชื่อค่อนข้างสูงแต่ว่าไม่แน่ใจว่าท่านแยกประเด็นยังไงก็ที่จริงน่าจะถามเฉพาะประเด็นของกรรมแล้วก็ประเด็นของสังสารวัฏประเด็นนรกสวรรค์ประเด็นนิพพานอะไรต่ออะไรเนี่ยคือลองดูว่าคนเหล่านั้นจะมีความเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนเพียงไรตามหลักความเป็นจริงแล้วมันก็เป็นทางดำเนินในชีวิตของสัตว์โลกในสังสารวัฏนะครับไม่ว่าจะเป็นนรกเป็นสวรรค์เป็นพรหมโลกเป็นเปรตเป็นมนุษย์หรือเป็นอะไรก็ตามก็เป็นทางเดินในสังสารวัฏของคนที่อย่างที่บอกเอาไว้ว่าเราเป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ยถ้าเราไม่เชื่อพระพุทธเจ้าแล้วมาเถียงพระพุทธเจ้าชดเนี่ยไม่รู้จะอยู่ยังไงเหมือนกันจะทำให้นึกถึงวาทะของพระอาจารย์พุทธฐานิโยวัดป่าสารวันดูเหมือนจะเคยเล่าให้ฟังนะฮะตอนที่ท่านป่วยหนักแล้วท่านก็บอกเป็นในนะฮะว่าท่านจะไปแล้วก็ขอให้ลูกศิษย์ที่คิดถึงกติธรรมดาว่าชีวิตกับความตายเนี่ยมันแยกกันไม่ออกหรอกคนเกิดมาแล้วก็ต้องตายก็ให้เชื่อพระพุทธเจ้าอย่าเถียงพระพุทธเจ้าเพราะถ้าเราเถียงพระพุทธเจ้าแล้วมันก็ยากทีนี้การรู้เรื่องกรรมเรื่องสังสารวัฏเรื่องนรกสวรรค์เรื่องโลกนี้โลกหน้าที่ชัดเจนเนี่ยมันเป็นผลมาจากพยานของพระพุทธเจ้าซึ่งพยานเหล่านั้นบางครั้งเราก็เรียกว่าวิชาบางครั้งก็เรียกว่าพยานก็แล้วแต่ก็เหมือนกันนั่นแหละครับแต่ว่าในพยานสามนั้นจะเรียกว่าพยานแต่ว่าในวิชาสามเรียกรวมๆว่าวิชาแต่ว่าเนื้อในก็เรียกว่าญาณนั่นแหละก็ที่จริงก็เคยพูดในเรื่องตอนที่ว่าโดยวิชาจนะสัมปันโนหรือพระเจ้าทรงสมบูรณ์ในวิชาและจรณะแต่ก็นานเหลือเกินนะก็อยากจะมาทบทวนให้ฟังหน่อยหนึ่งว่าพระญาณเหล่านั้นมันเกิดผุดขึ้นภายในพระทัยของพระองค์ก็ในระดับที่เรียกว่ามันพัฒนาพระทัยมาเยอะท่านจึงบอกว่าวิชาทั้ง8ประการนี้จะไม่เกิดขึ้นแก่คนที่มีปัญหาเพียงแม้ข้อเดียวนะฮะข้อใดก็ตามก็เรียกว่ามีศีลมีกายกรรมมีวจีกรรมมโนกรรมไม่บริสุทธิ์อาจจะเป็นการกระทำอาจจะเป็นการพูดหรือแม้แต่เพียงความคิดเป็นมโนกรรมแต่ยังไม่บริสุทธิ์เช่นยังคิดโลภอยากได้ของคนอื่นอยู่ยังพยาบาทปองร้ายคนอื่นอยู่ยังเห็นผิดจากทำนองครองธรรมเนี่ยไปไม่รอดคือญาณเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นเพราะคนที่มีความรู้สึกไม่เชื่อหรือปฏิเสธหลักกรรมสังสารวัฏมันต้องดูจิตเรานะฮะว่าเราไม่มีกายทุจริตวจีทุจริตก็จริงแต่ว่าใจเนี่ยทุจริตหรือเปล่าถ้าใจยังทุจริตอยู่แสดงว่าเรารู้ไม่จริงหรอกเรื่องเราเนี่ยเพราะว่ามันเป็นกระบวนการของเหตุผลที่ยุติด้วยเหตุด้วยผลถ้าเราจะเทียบง่ายๆว่าพระพุทธเจ้าเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ขึ้นไปยืนบนตึกสูงสุดสมมติว่าเราอยู่ในกรุงเทพขึ้นไปอยู่บนยอดตึกประยกเนี่ยนะแล้วก็มองไปทางนครปฐมสมมุติเอานะฮะเห็นหรือไม่เห็นก็ยังไม่รู้เหมือนกันสมมติว่าเห็นพระปฐมเจดีย์แล้วท่านก็ลงมาบอกเราว่า
ท่านขึ้นไปยืนบนชั้นสูงสุดของตึกบยกนี่เห็นพระปฐมเจดีย์เราซึ่งอยู่ข้างล่างเนี่ยเราไม่ได้ยืนตรงนั้นเราจึงไม่เห็นสิ่งนั้นแต่เวลาท่านบอกเนี่ยท่านบอกท่านยืนตรงนี้ท่านเห็นสิ่งนี้เราซึ่งอยู่ข้างล่างมันก็ทำได้สองอย่างคือหนึ่งขึ้นไปยืนในจุดที่ท่านบอกว่าท่านเห็นแล้วก็มองไปในทิศที่ท่านบอกว่าท่านเห็นถ้าไม่รู้ถ้าไม่เห็นตามนั้นก็ค่อยว่ากันแต่มีข้อแม้ว่าตาเราต้องไม่มีปัญหานะฮะดังนั้นพระธรรมเทศนาที่คนฟังแล้วมายกย่องธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าที่แสดงไว้4 ข้อเนี่ยแล้วก็กลายเป็นสูตรคือหมายความมาที่ไหนก็กล่าวอย่างนั้นพระเจ้าแสดงธรรมบนหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทางส่องประทีปในที่มืดเพื่อให้คนมีดวงตาได้เห็นแสงสว่างดวงตาเราไม่บอดต้องไม่บอดแล้วก็ต้องไม่บอดสีด้วยนะในขณะเดียวกันก็ต้องไม่สายตาสั้นด้วยประการที่2ก็คือจิตใจนั้นยังหวั่นไหวไปตามอารมณ์ที่มากระทบจากข้างนอกคือเวลาตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายถูกต้องเย็นร้อนนอนแข็งเนี่ยมันยังวูบวาบไปด้วยความรักความชังได้ยินดียินร้ายอยู่แสดงว่าศีลระดับอินทรีย์สังวรเนี่ยยังไม่มีเลยคือไม่ต้องพูดถึงสมาธิตรงนี้เพิ่งสังเกตว่าข้อแรกเนี่ยไม่ผ่านด่านกุศลกบฏไม่ผ่านด่านอกุศลกบฏนะข้อที่2ไม่ผ่านด่านอินทรีย์สังวรคือไม่สามารถสงบจิตของตนเองระดับอินทรีย์สังวรได้ประการที่3ปราศจากสติในอิริยาบถทั้งหลายไม่มีสัมปชัญญะในอากัปกิริยาแห่งตนสติเราแปลว่าความระลึกได้ระลึกทันแล้วก็นึกออกคือ3จังหวะนะฮะแล้วสมมุติว่า3 วินาทีเนี่ยนะเราจะเห็นว่าเป็นอดีตนาทีแรกก็เป็นอดีตนาทีกลางก็เป็นปัจจุบันนาทีหลังก็เป็นอนาคตมันถี่ยิบขนาดนั้นเพราะฉะนั้นสติต้องระลึกได้เร็วมากและสัมปชัญญะนี่แปลว่าความรู้ตัวทั่วพร้อมเรียกให้เต็มที่ท่านเรียกว่าสัมปชัญโนแปลว่าความรู้ตัวทั่วพร้อมซึ่งหมายความว่าต้องชัดเจนทันทีทันใดว่าอะไรเป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์เขาเรียกว่ารู้เท่าทันถึงความจริงของสิ่งเหล่านั้นได้กลิ่นควรจะหายใจหรือไม่หายใจเห็นรูปควรจะดูหรือไม่ดูได้ยินเสียงควรจะสนใจหรือไม่ควรสนใจนี่ทันทีตัดสินใจได้และปฏิบัติได้ทันทีสัมปชัญญะจึงจำแนกไว้เป็น4คือชั้นแรกต้องรู้อะไรเป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์ประการที่2เนี่ยรู้ว่าทางไหนควรไปหรือไม่ควรไปที่ไหนควรไปหรือไม่ควรไปความคิดอย่างไรควรคิดหรือไม่ควรคิดอารมณ์อะไรควรเหนียวนึกหรือไม่ควรเหนียวนึกแล้วก็รู้ว่าอะไรเป็นที่สบายแก่ตนอาหารเช่นไรให้ความสบายที่อยู่เช่นไรให้ความสบายอากาศเช่นไรให้ความสบายอิริยาบถเช่นไรให้ความสบายแล้วก็บุคคลเช่นไรให้ความสบายอารมณ์กรรมฐานข้อไหนที่ให้ความสบายมันต้องวิเคราะห์ตัดสินได้ในขณะนั้นๆแล้วขจัดความหลงในสิ่งทั้งหลายนะฮะหลงเลอะหลงเลือนหลงลืมอะไรก็ตามนะฮะต้องขจัดความหลงเหล่านั้นออกไปได้ทีนี้พวกนี้ทั้ง3ข้อนะฮะหมายความว่าถ้ายังเหลืออยู่สักข้อเนี่ยก็เห็นเรื่องเหล่านี้ไม่ได้แล้วประการต่อไปก็ยังเป็นคนที่พอใจติดใจแล้วก็สยบติดอยู่ที่ความหรูหราฟู่ฟ้าฟุ่มเฟือยในการดำรงชีวิตมีกิจมากมีเรื่องมากจุ้นไปทั้งวันวุ่นไปทั้งหมดเลยเนี่ยใจไม่สงบคืองานทั้งหลายเนี่ยพวกกิจมากพวกธุระมากเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องสภาพจิตเพราะอย่าไปคิดในความลึกซึ้งจากจิตใจของคนเหล่านั้นเพราะเขาไม่มีเวลาคิดเรื่องมันมาปะทะเยอะไม่ต้องมองไปไกลถึงชาติหน้าชาติก่อนเรื่องบุญเรื่องบาปอะไรหรอกแต่ปัญหาที่เผชิญอยู่มันก็มองได้ตลอดสายให้ตลอดสายไม่ได้พวกนี้เลยต้องมีที่ปรึกษาเยอะนะเพราะจริงๆแกไม่มีความคิดและไม่มีข้อมูลมากพอที่จะคิดเรื่องอะไรเหล่านั้นได้เพราะอะไรเพราะว่า
มันอยู่ท่ามกลางแสงสีอันวิจิตรต่างๆจิตมันถูกดูดถูกดึงออกไปสู่กระแสของอารมณ์เหล่านั้นประการต่อไปคือจิตที่กลุ่มรุมด้วยอารมณ์ที่เกิดจากอกุศลวิตกคือการวิตกตรึกนึกโดยอำนาจของความใคร่พยาบาทวิตกตรึกนึกด้วยความขับแค้นความโกรธความไม่พอใจต้องการจะโต้ตอบแก้แค้นวิหิงสาวิตกตรึกนึกในทำนองเบียดเบียนประทุษร้ายหรือว่าเป็นอาการของนิวรณ์จะเรียกว่ากามฉันท์คือเดี๋ยวนึกสึกนึกถึงสิ่งที่ใคร่โดยอำนาจของความใคร่พยาบาทตึกนึกโดยอำนาจของความพยาบาททินะมิทะง่วงเหงาหานอนซึ่งซึมหงอยเหงาหดหู่เคลิบเคลิ้มจืดชืดชาเย็นเหนื่อยหน่ายท้อถอยจนถึงกับสิ่งอุทธัจจะคือความฟุ้งซ่านจนถึงกับกุกุจจะคือรำคาญหงุดหงิดในตัวเองจนจิตใจไม่ก็เรียกว่าเจตโสวูปสมะคือจิตไม่รวมจิตมันวิ่งจิตมันพลั้นแล้วก็วิจิกิจฉาคือเครือบแคลงสงสัยในคุณพระรัตนตรัยเป็นต้นถ้าจิตเป็นอย่างนี้แม้แต่ฌานสมาธิยังไม่ได้นะมันไม่ต้องพูดถึงไปรู้ได้ฌานไปเห็นสวรรค์นรกไปรู้เรื่องกรรมละเอียดมันไม่มีทางได้แล้วก็จิตเนี่ยห่างไกลจากฌานจากสมาบัติไม่ได้สัมผัสแม้เพียงความสงบจิตคือไม่ได้สัมผัสแม้คณิกะสมาธิทีนี้เราไปเทียบตรงนี้ไปเทียบสัพพัญญุตญาณกับความรู้สึกของเราเนี่ยมันก็จ้อยร้อยเหลือเกินนะฮะสำนวนที่พระโบราณอาจารย์ท่านใช้อยู่คำหนึ่งมาชอบมากท่านบอกว่าเหมือนกับเอาเมล็ดพันธุ์ผักกาดไปเทียบกับเขาพระสุเมนคือความรู้ของเราถ้าเทียบกับพระญาณพระพุทธเจ้าแล้วมันก็จ้อยร่อยเหลือเกินนะฮะจะเด็กน้อยเอามากๆเลยเทียบไม่ได้เลยแต่เรื่องเหล่านี้นะเรื่องสังสารวัฏนั้นมันเป็นเรื่องพระญาณความรู้ระดับพระญาณทีนี้พระญาณเหล่านี้เราจะเห็นว่ามันเป็นพัฒนาการทางจิตที่เป็นผลมาจากการเจริญสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานช่วงหนึ่งก็เป็นเรื่องของสมถะนะช่วงหนึ่งก็สมถะได้แต่ช่วงต่อมาก็เป็นเรื่องของวิปัสสนาแต่ทีนี้เราไม่ผ่านเลยแม้แต่คณิกะสมาธิแล้วเอาวุฒิภาวะอะไรไปคัดค้านล่ะไปเถียงพระพุทธเจ้าแล้วเถียงแล้วมันได้อะไรขึ้นมาคือยังนึกสลดใจนะว่าสังคมไทยปล่อยปละละเลยกันยังไงไม่รู้มันเริ่มปศเท่าไหร่ก็นึกไม่ออกคือเราอันตรายกับทิฏฐิ10นี่เข้ามาสอนเด็กม.5 นะฮะมาสอนอันตรายกับทิฏฐิ10และยังคิดว่าคนที่เรียนพระสูตรนี้นะเดี๋ยวมาสอนข้อนี้พระพุทธเจ้าไม่ทรงพยากรณ์ข้อนี้พระพุทธเจ้าไม่ทรงพยากรณ์ข้อนั้นก็ไม่ทรงพยากรณ์เนี่ย10ข้อเนี่ยเข้าใจว่าคนผ่านหลักสูตรนี้มาทุกวันเนี่ยนะในบ้านเราเนี่ยไม่น้อยกว่า20 ล้านเพราะมันอยู่หลายปีแล้วกันแล้วก็ต่อมาก็ไปซ้ำเติมพระศาสนาด้วยเรื่องกาลามสูตรกาลามสูตรมันเป็นเหตุผลระดับจินตามยปัญญาเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะแล้วถ้าเราอ่านให้ตลอดแล้วเราจะเห็นชัดเจนว่าในช่วงหลังสุดนี้พระพุทธเจ้าทรงแสดงเรื่องกรรมกับเรื่องสังสารวัฏไว้โดยมีข้อแม้ว่าให้มีจุดยืนอยู่ที่พรหมวิหาร4ให้มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาตามสมควรแก่กลุ่มของคนของสัตว์ทั้งหลายนะครับแล้วเมื่อจิตเป็นอย่างนั้นแล้วเจริญกุศลอย่างนั้นแล้วสมมติว่าตั้งสมมติฐานขึ้นมา2สมมติว่าผลบุญผลบาปไม่มีนรกสวรรค์ไม่มีแต่เราก็ทำความดีในปัจจุบันมันเสียหายอะไรมันเดือดร้อนอะไรเราก็อยู่ดีมีสุขเป็นที่ยอมรับนับถือยกย่องของบุคคลทั้งหลายถ้านรกสวรรค์มีผลบุญผลบาปมีนรกสวรรค์มีก็ได้เกิดบนสวรรค์ด้วยมันไม่ได้ขาดทุนอะไรเลยนะฮะการทำความดีเนี่ยไม่ได้ขาดทุนอะไรเลยแม้แต่เลิกพูดเรื่องนรกสวรรค์เนี่ยมันก็คงได้ดีมีสุขอยู่ในปัจจุบันนั่นแหละแต่ว่ามันยุติธรรมหรือเปล่าล่ะเมื่อเราทำความดีตั้งมากมายเนี่ยแล้วก็ได้นิดเดียวเช่นสมมติเราทำความดีตอนอายุตั้ง40-50ไปแล้วก็ทำความดีขณะทำความดีนี่ขณะเจริญกรรมฐานนี่ตายปุ๊บไปเลยแล้วความดีนั้นหายไปเลยช่วยอะไรไม่ได้เลยมันนี่ก็แย่เลยเพราะฉะนั้นพวกนี้มันจะยกยอดมันเป็นลักษณะของบัญชีชีวิตนะฮะมันมียอดยกมาตลอดมีหน้าเจ้าหนี้ลูกหนี้แล้วก็มียอดยกมาอยู่ตลอดตราบเท่าที่หน้าลูกหนี้กับหน้าเจ้าหนี้ยังไม่เท่ากัน
เพราะในการทีนี้สมมติว่าเราไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องนรกสวรรค์เราก็ทำอะไรไปตามความพอใจเราเห็นว่าคนเวทนี้มันทมิฬหินชาติขนาดไหนอะค้ายาบ้าเนี่ยนะขายผักชาวสวนขายผักไปฉีดฟอร์มาลินไม่ได้คิดว่าคนกินก็จะเป็นอะไรอ่ะขอให้ได้ขายผักมันสวยๆแล้วคนที่ซื้อผักก็เหลือกำลังจริงๆต้องการผักสวยๆสีสวยๆวิชาการที่เรียนมาเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลยมันน่าจะป้องกันตัวเองได้นะวิชาความรู้ที่เรียนมาเนี่ยมันน่าจะป้องกันตัวเองได้กลิ่นเนี่ยมันน่าจะป้องกันตัวเองได้ว่าควรจะหายใจเข้าไปหรือไม่หายใจเข้าไปนั่นคือแสดงให้เห็นถึงว่าจิตใจมันจะไหลไปได้ง่ายคือไหลไปสู่กระแสอกุศลนั่นไหลได้ง่ายนะแต่มันกระแสกุศลมันต้องทวนกระแสกิเลสขึ้นไปมันทวนขึ้นยากเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์ไม่เชื่อเรื่องชาตินี้ชาติหน้าใจมันก็ไหลไปตามกระแสกิเลสแล้วก็ทำพูดคิดไปตามบาปเป็นที่เป็นบาปเป็นอกุศลทีนี้เอาสมมติฐานเดิมเนี่ยว่าสมมติว่าเราตายไปแล้วผลบุญผลบาปไม่มีนรกสวรรค์ไม่มีมันไม่ใช่แล้วไปนะในชาติปัจจุบันนี่เราแย่เลยถูกจับกุมคุมขังถูกลงโทษถูกสารพัดถูกดูหมิ่นเหยียดหยามจากคนทั้งหลายแล้วทีนี้พอตายไปแล้วสมมติว่านรกสวรรค์มีผลบุญผลบาปมีทีเนี้ยตกนรกด้วยเห็นไหมเสียทั้งสองต่อเสีย 50% หรือเสียทั้ง 100%นะที่จริงหลักเหล่านี้ถ้าเราเอากาลามสูตรมาใช้ให้ถูกต้องเหมาะสมมันก็เป็นผลประโยชน์นะฮะที่จริงกาลามสูตรไม่ใช่แล้วก็ที่จริงติดกันนะคือมาอย่างมองว่าพระไตรปิฎกเนี่ยก็พยายามแปลออกมาทั้งหมดวันนี้เอาอัตถกถามาด้วยคือให้คนได้มีโอกาสอ่านศึกษาค้นคว้าอย่าว่าเอาเองอย่าไปตีความเอาเองอย่าเข้าใจเอาเองไม่ใช่ว่าผมว่าผมเชื่อว่าผมเข้าใจว่าผมสันนิษฐานว่าผมมีความเห็นว่าอย่างนั้นก็ตายสิพูดเรื่องศาสนาไปผมเห็นว่าอย่างไงศาสนาว่าอย่างไงตอนนี้พระพุทธเจ้าว่าอย่างไงพระเจ้าทรงแสดงเรื่องกรรมว่าอย่างไงพระพุทธศาสนาเป็นกรรมวาทีคือกล่าวถึงเรื่องกรรมแล้วก็เราจะแบ่งธรรมะเป็นสองระดับที่มีความชัดเจนนะระดับหนึ่งก็เรียกวัฏฏกามีกุศลจะยึดโยงในเรื่องกรรมกับสังสารวัฏแล้วก็ทำภพชาติประณีตขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงพรหมโลกเลยแต่ยังเป็นสังสารวัฏอยู่ในขณะเดียวกันก็เรียกว่าวิวัตกามีกุศลคือมันเลิกพูดเรื่องการหมุนวนในสังสารวัฏพวกนี้จะต้องทำลายกิเลสหมดก็เรียกอาสวัคยานคือบรรลุอาสวัคยานเพราะฉะนั้นในวิชา3เนี่ยไม่ใช่วิชา8เอาวิชา8เลยดีกว่านะก็ถือว่าเป็นการทบทวนสมัยหนึ่งหลวงวิจิตรเขียนหนังสือเรื่องวิชา8ประการโอ้โหมันดังมากเลยสมัยนั้นมาเป็นเนนไม่ใช่เป็นเนนเป็นเด็กเราก็อ่านก็ไม่เข้าใจแต่เราก็รู้สึกสนใจวิชา8ตั้งแต่วันนั้นมาแต่ละข้อเนี่ยมันยากลึกซึ้งมากนะต้องปฏิบัติพัฒนาจิตใจขึ้นมาจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจิตมันเป็นยังไงเราดูจิตว่าเราไม่เคยสัมผัสจิตอย่างนี้ถ้าสัมผัสก็สัมผัสไม่ได้นานรับสั่งเล่าว่าดูก่อนราชกุมารเรานั้นเมื่อจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิไม่หวั่นไหวไม่มีกิเลสปราศจากกิเลสเป็นจิตอ่อนโยนพร้อมที่จะน้อมไปเพื่อความรู้อย่างนั้นแล้วความรู้ก็เกิดขึ้นมาตอบคำถามซึ่งมันเป็นเรื่องแปลกนะจิตนี่มันตอบจิตเองได้จิตจะถามจิตจะตอบจิตเองได้เลยถ้าเราสังเกตว่ามีเรื่องเป็นอันมากที่มันอัดอั้นตันใจจะเอาอย่างไงดีแล้วจิตมันตอบมันเองแล้วเกิดการตัดสินใจขึ้นมาทีนี้จิตอย่างนี้มันก็เสี่ยงนะตอบอย่างนั้นไม่แน่แต่ว่าจิตระดับนี้แล้วมันจะไม่เสี่ยงเพราะฉะนั้นญาณข้อแรกเรียกวิปัสสนาญาณคือความรู้เห็นแจ่มแจ้งในสังขารทั้งหลายว่ามันตกอยู่ในกฎของปัจจัยลักษณ์เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาถ้าสังขารแล้วต้องเป็นอย่างนี้ทุกทีไม่เที่ยงเป็นทุกข์นั้นคลุมเฉพาะสังขารนะแต่อนัตตานั้นคลุมหมดทั้งสังขารและก็วิสังขารวันนิพพานเองก็เป็นอนัตตาด้วยอันนี้ก็เกิดวิปัสสนาญาณคือความรู้เห็นขึ้นมาทีนี้มันเข้มข้นขนาดไหนล่ะแต่เข้มข้นขนาดหมดเนี่ยเขาก็เรียกว่าสัมมปัญญาคือความรู้ชอบ
ด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงว่าไม่ใช่ของเราไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตนของเราแต่ตรงนี้ท่านเรียงมาตามลำดับทีนี้ประการต่อไปมโนมยิทธิเป็นฤทธิ์ทางใจนะคือคนระดับพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายผู้ได้ปัญญาทั้งหลายเนี่ยนะเพราะพวกนี้เวลาถึงจุดหนึ่งเนี่ยคือตัดมาจากแค่ข้อ2นะ2 3 4 5 6จนถึงข้อ7เนี่ยมันจะกลายเป็นอภิญญา6เขาเรียกอภิญญาแปลว่าความรู้อันยิ่งนะฮะไม่ใช่ถึงข้อ8ด้วยนะฮะถ้านั้นก็แค่5ข้อเขาเรียกอภิญญา5เนี่ยเขานับแค่5ข้อมโนมยิทธิ์เนี่ยแปลว่าฤทธิ์ทางใจคือสามารถจะถอดใจไปในที่ต่างๆได้เป็นกายทิพย์นะฮะเป็นทิพยภาวะคือสามารถไปเร็วมาเร็วได้แล้วก็รู้เห็นเหตุการณ์ต่างๆได้คือบางครั้งเป็นความเห็นที่แปลกได้เคยพบในประวัติของพระอาจารย์มั่นท่านนั่งสมาธิแล้วก็ดูซิว่าเจ้าคุณอุบาลีคุณอุปมาจารย์กำลังทำอะไรอยู่ก็เกิดความรู้ผุดขึ้นนะรู้ว่ากำลังคิดเรื่องปฏิจจสมุปบาทอยู่แล้วท่านกำหนดจดไว้ว่าลองดูดิไอ้ตรงนี้ถูกหรือเปล่าวันหลังท่านก็ถามท่านก็เล่าความจริงให้ฟังอันนี้คือมันจะเกิดผุดขึ้นแต่ว่านี้เป็นเรียกว่าเป็นลักษณะของเจโตปริยานไม่ใช่เป็นลักษณะของมโนมยิทธินั่นคือไปด้วยตัวเลยนะอย่างที่เคยเล่าเรื่องพระวักกะลิที่ท่านจะไปกระโดดภูเขาคิจกูฏให้ตายนะพระพุทธเจ้าไม่ให้ดูพระเจ้าปรากฏพระองค์ให้เห็นตรงนั้นเลยลอยอยู่บนอากาศมันที่จริงไม่ใช่องค์จริงนะมันเป็นรูปที่สำเร็จด้วยใจและภาพเหล่านี้จะปรากฏบ่อยที่สุดแล้วถ้าเราดูภิกขุณีวิพังค์เนี่ยภิกษุณีที่ว่าไม่ใช่ประวัติของเทรีคาถานะหรือไม่คือภิกษุณีเวลาท่านเจริญกรรมฐานท่านเป็นผู้หญิงนะฮะท่านเจริญกรรมฐานเนี่ยท่านจะกลัวผู้ชายก็กลัวนะฮะเขาเรียกพยตุปฏฐานญาณญาณมองเห็นสังขารเนี่ยเป็นของน่ากลัวเหมือนกับเรือนเนี่ยกำลังถูกไฟไหม้เหมือนอสรพิษเหมือนเสือเหมือนอะไรเนี่ยจะเกิดกลัวอย่างนั้นเลยและถ้าเป็นงั้นใจก็สะดุ้งมากแล้วมันจะคุมไม่อยู่เพราะฉะนั้นพระเจ้าจะปรากฏพระองค์ชี้ทางให้ปรากฏพุ่งขึ้นมาเป็นลำแสงภิกษุณีก็ลืมตาขึ้นมาจะดูพระเจ้าก็จะสอนให้เสร็จแล้วก็หายแล้วทีนี้ภิกษุณีพอฟังเสร็จปฏิบัติตามบรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์เพราะฉะนั้นสำหรับพระอรหันต์ธรรมดามากการปรากฏองค์อย่างนั้นธรรมดาท่านก็ทำได้นะก็รู้กันในหมู่พระอรหันต์แต่บางครั้งบางคราวเนี่ยเราจะเห็นว่าพระเจ้าไปปรากฏพระองค์ในที่ต่างๆเป็นนั้นมากหรือแม้แต่ตำนานที่มีการเล่าในบ้านในเมืองเราว่าพระเจ้ามาปรากฏพระองค์ตรงนั้นตรงนี้ตรงโน้นเนี่ยก็ไม่แน่นะฮะบางทีอาจจะเป็นอิทธิวิธิบางทีอาจจะเป็นมโนมยิทธิประการต่อไปอิทธิวิธีก็คือสามารถแสดงฤทธิ์พวกนี้เป็นพิเศษนะฮะคือหมายความว่าไม่ใช่ปกติธรรมดาเช่นเดินบนน้ำเนี่ยแทรกไปบนแผ่นดินนะลอยไปบนอากาศอะไรเหาะแป๊บเดียวถ้าแป๊บเดียวเนี่ยไปเนี่ยมันไม่ใช่อิทธิฤทธิ์นะฮะมันเป็นมโนมยิทธิ์แต่อิทธิฤทธิ์มันก็ไปนะเลื่อนลอยไปในอากาศอีกแบบหนึ่งคนละแบบกันแล้วก็ทิพสูตรเนี่ยคือหูทิพย์สามารถกำหนดที่จะฟังเสียงอะไรต่างๆได้ในที่ไกลเพราะงั้นเสียงเนี่ยเป็นเสียงมนุษย์เสียงทิพย์เสียงสัตว์ต่างๆนะใกล้ๆกับเสียงที่เรารับฟังโดยคลื่นวิทยุทั้งหลายเห็นไหมหูเราเนี่ยฟังไม่ได้ยินนะแต่ว่าหูวิทยุก็ฟังได้ยินเราก็อาศัยวิทยุเราก็ฟังได้ยินเนี่ยพวกนี้เขาเรียกว่าทิพโสตคือหูทิพย์แล้วก็เจโตปริยานรู้จักกำหนดใจรู้จักถ่ายใจรู้สภาพจิตนี่คุณคิดยังไงคุณมีราคะมีโทสะมีโมหะมีริษยามีแข่งดีมีธรรมะมีเมตตากรุณาจะรู้หมดเลยเพราะพระเจ้าจะวางธรรมะตรงกับจริตของเขาคือตรงกับความคิดของเขาในขณะนั้นๆมีคนบางคนมาเพื่อจะจับผิดพระพุทธเจ้าชื่อมานัทธัตตะพราหมณ์ที่จริงมีเยอะนะฮะแต่ว่าก็ขำมาพราหมณ์คนเนี้ยแกถือตัวมากว่าขนาดพ่อแม่เนี่ยแกยังไม่เคยไหว้เลยนะก็เรียกว่าจองหองพองขนทีเดียวไม่ยอมเคารพใครไม่ยอมนับถือใครคนอื่นเลวหมดเป็นติดมาโดยกำเนิดของแกไปคว้าพระพุทธเจ้าก็ตั้งใจไว้ว่าถ้าพระพุทธเจ้าคุยด้วยก็จะคุยถ้าพระพุทธเจ้าไม่คุยด้วยก็จะไม่พูดด้วย
มานั่งอยู่นานพระเจ้าไม่รับสั่งพระเจ้ารู้ความคิดของแกนะฮะแล้วเสร็จแล้วแกก็นึกโอ้ยพระมหาสมณโคดมไม่ได้คว้าอะไรคิดในใจนะฮะพระเจ้ารับสั่งว่าพราหมณ์คิดอย่างนั้นไม่ดีหรอกเรามาเพื่อประโยชน์อะไรแล้วก็ควรจะได้ประโยชน์อย่างนั้นพราหมณ์ตกใจตายแล้วพระเจ้ารู้ความคิดรีบกราบจุมพิษที่พระบาทนั้นก็กราบคนครั้งแรกแล้วกราบสุดๆนะฮะคือจุมพิษที่พระบาทเนี่ยถือว่าสูงสุดเป็นลักษณะจุ๊บปากเฉยๆนะฮะก็เป็นการแสดงความเคารพอย่างตรงเพราะว่าสังคมมารยาเนี่ยก็ถือว่าแปลกนะฮะก็เรียกบาทอาจารย์เวลากราบแสดงความเคารพก็จับเท้านะฮะจับเท้าลูบหัวก็ยังนึกว่าทางภาคใต้เนี่ยมีจับบ่อยนี้บ่อยที่โดยเฉพาะที่นครเนี่ยผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยบางทีเราตกใจเลยมากราบที่เท้าแล้วก็ลูบเท้าหัวแต่ว่าก็เคยเห็นอย่างนั้นเคยเห็นธรรมเนียมก็เป็นอย่างนั้นก็ถือประพฤติปฏิบัติมาอย่างนั้นแต่ไม่ใช่ก็ทำทุกองค์หรอกหมายความองค์ใดที่เขาเคารพจริงๆก็ศรัทธาจริงๆเนี่ยก็จึงทำแล้วก็ต่อไปเนี่ยก็คือปุเพนิวาสานตญาณตรงนี้แหละคือเรื่องสังสารวัฏเรื่องสังสารวัฏที่พระพุทธเจ้าทรงระลึกชาติปางก่อนเพราะงั้นปัญหาที่เกิดขึ้นในยุคสมัยพุทธกาลเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาเมื่อมาถึงสำนักพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยจะได้รับการชี้แจงที่ถูกต้องเพราะอะไรเพราะพระองค์มีพยานที่เรียกว่าปุเพนิวาสานตญาณคือคนแต่ละคนในรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเป็นเพราะอะไรเนี่ยจะทรงโยงให้ได้เลยว่าเป็นเพราะอะไรเพราะอะไรทำไมจึงเป็นอย่างนั้นทรงกำหนดพระทัยดูอดีตแล้วแป๊บเดียวก็รู้แล้วนะแต่พระพุทธเจ้าเรียกว่ารู้โดยอัตโนมัติคล้ายๆกับช่างชำนาญเรื่องรถเนี่ยได้ยินเสียงรถก็รู้มันเสียตรงไหนแหละคือไม่ต้องคิดอ่ะมันมาสัมพันธ์กับเสียงรถที่มันเสียแล้วมันดังพวกช่างรถทั้งหลายที่เขาเก่งจริงๆเนี่ยก็จะรู้ทันทีเลยก็มีเรื่องเกร็ดขำๆเขาบอกว่าเจ้าของโรงสีอย่างหนึ่งในเครื่องสีก็เสียก็ไปหาช่างมานะก็สตาร์ทดูเขาค้อนไปเคาะ2-3 ทีเครื่องก็เดินได้เรียบร้อยกลับไปบ้านส่งบินมาเก็บเงินก็เงินเยอะหน่อยแกบอกโอ้โหอะไรค่าเคาะ2-3 ทีเก็บเงินมากมายไก่กองขนาดนี้ช่างก็บอกไม่ได้คิดค่าเคาะนะครับคิดค่าว่ารู้มันเคาะตรงไหนแล้วก็เครื่องจะเดินได้อันนี้ก็คือมีลักษณะอย่างนั้นหมายความว่าการนำเอาเรื่องราวในอดีตของคนมาเล่าเนี่ยมันเหตุการณ์เหล่านั้นก็ปรากฏในปัจจุบันเช่นมีอุบาสิกาคนหนึ่งคือชอบเล่าอุบาสิกาคนนี้เนี่ยแกมีขัดแย้งกันในตัวแก4 เรื่องซึ่งหายากมากคนขัดแย้งกันเองมีทั้งผลกุศลอกุศลปรากฏอยู่ในคนคนเดียวกันมันก็เหมือนกับพระอรหันต์บางรูปเช่นพระจักคุบาลเนี่ยนะฮะผลของกุศลกรรมกับกุศลกรรมมาเจอกันปังพอดีเลยนะฮะต่างฝ่ายต่างแสดงอิทธิฤทธิ์เต็มที่เลยฝ่ายบาปอกุศลก็มาเล่นชะตาท่านบอดเลยฝ่ายบุญกุศลก็ทำเพื่อดับกิเลสเลยกิเลสหมดไปเลยนะฮะกิเลสดับพร้อมด้วยตาบอดเกิดตาในแทนเกิดตาปัญญาเกิดมาแทนอันนี้เป็นกระแสกรรมที่น่าศึกษามากวันใดจะพูดเรื่องกรรมจริงๆนะพูดเรื่องพิสดารเนี่ยพูดได้เยอะเลยก็ปุเพนิวาสานตญาณเนี่ยนางกุชุตราเนี่ยแกหลังค่อมเป็นสาวนี่แต่หลังค่อมแต่ในขณะเดียวกันนี่ฟังเทศเหมือนกับเทปเลยคือเอาไปเทศแทนได้เลยความจำนี่เยี่ยมมากปราดเปรื่องมากแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นคนใช้คนเด็กเป็นสาวนะแต่หลังค่อมแล้วก็เป็นคนใช้คนอื่นได้ปราดเปรื่องฟังเทศทีเดียวเอาไปเทศต่อได้แล้วก็คนบรรลุมรรคผลตามในขณะเดียวกันก็ถูกไฟคลอกตายพระสงฆ์ก็สงสัยอะไรทำไมมันเป็นอย่างนั้นได้คนทั้งคนนึงนะทำไมมันเป็นอย่างนั้นได้ก็กราบทูลถามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็แยกให้ดูนะฮะว่าที่หลังค่อมเนี่ยเกิดขึ้นจากการล้อเลียนพระปัจเจกพุทธเจ้าในอดีตการที่นานไกลมากแล้วก็ที่แตกฉานในธรรมะเนี่ย
จำสมองเป็นเทปไปเลยเนี่ยเพราะว่าเคยฟังธรรมะในสำนักพระปัจเจกพุทธเจ้าพวกเนี้ยแล้วก็เคยถวายวลัยให้พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านรองบาตรเพราะว่าพระราชาเกิดไปตักบาตรข้าวยาคูบาตรมันร้อนท่านก็ถวายวลัยให้พระท่านรองถือเดินไปแล้วก็การได้ตกเป็นใช้คนอื่นเนี่ยเพราะว่าเคยใช้ภิกษุณีอียิปต์กับชาวหลอดได้ในชาติก่อนเพราะในการใช้พระใช้เจ้าเนี่ยอย่าเล่นนะฮะต้องระมัดระวังมากคือบางทีพวกมัคคทายกวัดเนี่ยมาใช้เพลินนะฮะใช้พระสั่งพระเพลินนะบาปนะฮะทำเล่นไปยังไงเขาก็มีศีลเหนือกว่าแล้วก็ถูกไฟคลอกตายเนี่ยเพราะว่าท่านไปเล่นน้ำแล้วก็ผิงไฟกันแล้วก็ไฟมันลุกลามไหม้พระปัจเจกพุทธเจ้าซึ่งกำลังอยู่ในนิโรธสมาบัติที่จริงท่านได้อยู่ในนิโรธสมาบัตินี่ใครทำอะไรไม่ได้หรอกเพียงแต่ว่าท่านกลัวความผิดจะปรากฏก็เลยขนฟืนขนไม้มาสุมบนพระปัจเจกพุทธเจ้าเจตนาจะเผาทำลายหลักฐานแต่ไม่ตายหรอกฮะเพียงแต่ว่าประทุษร้ายต่อคนระดับนั้นไม่ไหวอ่ะเล่นกับไฟแล้วในสุดก็ปรากฏแก่ชีวิตของท่านเหล่านั้นตามสมควรแก่เวลานุเวรคือกุศลก็ให้ผลเต็มที่อกุศลก็ให้ผลเต็มที่เหมือนกันวันก่อนที่ท่านเหล่านั้นจะตายที่จริงตายตั้ง500นะฮะบรรลุมรรคผลเป็นพระยาบุคคลอย่างน้อยนี่โสดาบันก็เป็นมาก่อนแล้วในขณะที่ไฟกำลังโหมเนี่ยไม่มีใครตื่นสนุกตกใจนั่งสมาธิเจริญกรรมฐานแล้วไม่รู้ใครเป็นอะไรบ้างไงนะฮะก็แน่นอนแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ต้องบรรลุประการต่อไปเรียกว่าจุตูปปาตญาณตรงนี้ถ้าหากว่าพูดถึงชีวิตของบุคคลตายไปเกิดอย่างนั้นเนี่ยฮะเขาเรียกว่าจุตูปปาตญาณเป็นวิญญาณที่รู้การจุติการอุบัติของสัตว์ทั้งหลายว่าทำไมคนนั้นตายแล้วไปไหนทำไมจึงเกิดอย่างนั้นอะไรเนี่ยคือจะตอบให้ได้แล้วก็เชื่อมโยงอะไรให้ดูคือเป็นเรื่องที่จริงคือยังนึกถึงฝรั่งเขาพูดว่าพระพุทธเจ้าทรงแสดงเรื่องโลกนี้โลกหน้าเรื่องสังสารวัฏเนี่ยด้วยท่าทีที่องอาจไม่มีลักษณะที่หวาดหวั่นอะไรเลยเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยมีลักษณะอย่างหนึ่งที่เขาเรียกเวสารัชญาณคือพระญาณที่ทำให้พระองค์ทรงกล้าหาญไม่ครั่นคร้ามขำเกรงใครเลยนะฮะคือใครจะมาถามอะไรก็ตามปัญหามาถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยเหมือนความร้อนมาปะทะภูเขาน้ำแข็งนะฮะละลายหมดเลยสลายหมดเลยเพราะงั้นทำให้พระองค์มีความมุ่งอาจกล้าหาญประกาศสถานะของพระองค์ชัดเจนนะว่าเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะในหมู่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายก็หนึ่งอะไรที่ทรงแสดงเป็นอกุศลมีผลเป็นทุกข์แล้วเป็นทุกข์จริงๆถ้าไม่เป็นอย่างนั้นก็ไม่ปฏิญาณอะไรที่เป็นกุศลให้ผลเป็นสุขก็เป็นสุขจริงๆไม่มีทางเป็นอย่างอื่นไปได้แล้วก็พระองค์บอกว่าพระองค์เป็นขีณาสพคือไม่มีอาสวะก็ภายในพระทัยพระองค์ไม่มีอาสวะจริงๆลองนึกภาพดูว่านางตนาราคาราตรีสาวสวยๆแต่งตัวอย่างดีมายั่วยวนชายหนุ่มคนหนึ่งอายุ35 ปีนะอยู่ในป่ามาตั้ง6 ปีแล้วเนี่ยไม่สนพระทัยเลยนั่งประทับนั่งเหมือนพระพุทธรูปนี่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนแล้วก็ทรงเสด็จประกาศพระองค์เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะถ้าธรรมะเหล่าใดที่คนระดับอรหันตสัมมาสัมพุทธะไม่รู้แล้วพระองค์ก็จะไม่ปฏิญาณนะแต่พระองค์รู้พระองค์จะรู้อันนี้ก็คือเวสารัชญาณเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องนรกสวรรค์มันเกิดจากสัพพัญญุตญาณแล้วเกิดจากพระญาณและที่จริงมันเป็นผลนะผลของกุศลกรรมกับอกุศลกรรมกลายเป็นภพชาติอะไรแต่ละยาวเหยียดไปเลยแล้วก็ตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ยจากข้อ1ถึงข้อ7เนี่ยเราจะเห็นว่าที่จริงมันเป็นวัฏกรรมมีกุศลคือหมายความว่าสามัญชนเนี่ยท่านก็สามารถจะปฏิบัติได้กับพวกได้อภิญญา5เนี่ยฮะสามารถทำได้อภิญญา5ก็มีอยู่ในศาสนาอื่นนะแต่ว่ามีข้อแม้ว่าศาสนาที่เน้นไปทางจิตนะเช่นศาสนาฮินดูเนี่ยก็มีอภิญญาแล้วก็ยังเข้าใจว่าศาสนาพวกคริสต์พวกอิสลามเนี่ยที่เขาภาวนา
ทำใจสงบเนี่ยก็มีโอกาสนะที่จะได้บรรลุพวกปัญญาเพราะมีอะไรที่เด่นๆน่าศึกษาอยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่าท่านเหล่านี้ไม่บรรลุมรรคผลคือการไม่บรรลุมรรคผลนี่ไม่ใช่ว่าอะไรหรอกคือท่านไม่ต้องการมรรคผลเพราะท่านต้องการจะเข้าไปอยู่รวมกับปรมาตถมันพระเจ้าพระอะไรของเขาเนี่ยฮะอยู่เป็นผู้รับใช้บ้างอยู่ใกล้ชิดบ้างอยู่เป็นบริวารบ้างก็แล้วแต่นะซึ่งก็หมายความมันมีสักกายทิฏฐิคือความเห็นเป็นตัวเป็นตนที่จะเดินทางจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งอยู่แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่น่าศึกษาเพราะว่าคำสอนในทางศาสนาเนี่ยมันจะสงบมันจะทำจิตใจสงบเย็นแล้วไอ้สงบเนี่ยเป็นเรื่องแปลกคือมันจะอะไรเกิดขึ้นมาได้ทั้งนั้นเลยบางทีเป็นเรื่องวูบเดียวขณะเดียวแต่ก็เกิดขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นโลกียธรรมแล้วเราจะเห็นว่าตัวพระญาณทั้งหลายเนี่ยบางอื่นมันเป็นผลพวงเพราะงั้นเวลาพูดเรื่องพระญาณที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ในยามสามแห่งราตรีนะฮะยามมันก็มีสามก็ตรัสรู้พระญาณยามละหนึ่งญาณนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงพระญาณสามที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยอย่าลืมนะฮะว่าธรรมะนี่มันสืบเนื่องมาจากการตรัสรู้ของพระองค์เรื่องกรรมสังสารวัฏเนี่ยมันเกิดขึ้นมันเป็นความข้องใจสงสัยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมนุษย์เนี่ยเราเคยเกิดมาหรือไม่หรือว่าเราไม่เคยเกิดถ้าเราเกิดเนี่ยเกิดเป็นอะไรมีสุขมีทุกข์อย่างไงเราตายจากนั้นแล้วไปเกิดที่ไหนมีผิวพรรณมีอาหารมีครอบครัวเป็นยังไงมีสุขมีทุกข์ยังไงก็ถามไปอย่างเงี้ยคล้ายๆกับคนดูดวงนะเห็นฮะคนในปัจจุบันเนี่ยลองสังเกตแต่เขาดูดวงเนี่ยเขาต้องถามอดีตก่อนเพราะเขาสงสัยหรือต้องการจะตรวจสอบในเรื่องอดีตทีนี้ถ้าหากว่าตอบในเรื่องอดีตเขาได้ถูกต้องนะฮะเขายอมรับแล้วในอนาคตเขาจะมั่นใจเขาจะมั่นใจในเรื่องอนาคตแล้วก็เขาจะสงสัยในเรื่องปัจจุบันเพราะฉะนั้นชีวิตของคนมันก็เป็นอย่างนี้มันเหยียดยาวขนาดไหนเท่านั้นเองย้อนอดีตไปไกลขนาดไหนล่ะเอาอนาคตไกลขนาดไหนตัวนี้มันก็มีพยานอยู่ก็เรียกว่าถ้าเอาเฉพาะอดีตก็เรียกอาตีตังสยานอนาคตก็อนาคตังสยานปัจจุบันก็เรียกปัจจุบันนังสยานคือพยานที่เกิดขึ้นในที่เฉพาะหน้าก็รู้ในขณะนั้นๆทีนี้พยานตรงนี้โดยเฉพาะจตุปปาตญาณซึ่งเรากำลังจะพูดเรื่องกรรมนะฮะจตุปปาตญาณเนี่ยทรงจำแนกแบ่งแยกให้คนเราเห็นเลยว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์มากว่าคนในโลกเนี่ยแม้แต่ฝาแฝดก็ไม่เหมือนกันทุกจุดพระเจ้าทรงแสดงว่ากรรมเนี่ยเป็นตัวจำแนกแบ่งแยกให้คนเลวและประณีตแตกต่างกันออกไปรูปร่างหน้าตาสถานที่เกิดเอารวมๆง่ายๆนะฮะรวมๆง่ายว่าหนึ่งก็คติคือสถานที่เกิดสกุลที่เกิดครอบครัวที่เราเกิดท้องถิ่นที่เราไปเกิดคือบางทีเราก็ไม่อะไรเท่าไหร่หรอกแต่แม้ก็ไปเกิดซะกลางทุ่งสุดกูเลยไปเกิดซะหลังเขาเลยนะกว่าจะกระเสือกกระสนมาได้แล้วก็ต้องใช้เวลานานวันก่อนได้ฟังรองประธานวุฒิสภาเขาสัมภาษณ์ว่าเขานี่เป็นเด็กบ้านนอกก็ไกลปืนเที่ยงนะที่จริงก็เป็นอย่างนั้นนะเพราะงั้นคติเนี่ยมันไม่ดีแต่ถามว่าทำไมไม่ดีมันก็จะแสดงทีนี้ทำไมบางทีดีล่ะก็เรียกปุเพกตปุญญาตามีบุญที่กระทำไว้ในการก่อนนำมาเกิดในสถานที่ดีก็เรียกว่าสุคติสุคติก็คือไปดีคติก็คือไปดีนะก็สุคโตก็เป็นผู้ไปดีแต่ไปสู่สถานที่ดีสถานที่นั้นก็เป็นสุคติสำหรับเขาแต่ว่ามนุษย์เราเนี่ยเราก็ไม่ถึงกับนับเป็นสุคติก็นับเป็นมนุษย์แต่นั้นเองแล้วทำไมคนนี้เกิดมารูปสวยรูปไม่สวยทำไมอายุสั้นอายุยืนทำไมตระกูลสูงตระกูลต่ำทำไมผิวพรรณดีผิวพรรณซามทำไมมีศักดามากไม่มีศักดาอะไรเนี่ยแต่ละอย่างมันเป็นเรื่องของอดีตทั้งนั้นอดีตของกรรมทั้งนั้นจะทรงจำแนกแสดงเอาไว้แล้วก็รูปร่างหน้าตาก็เรียกอุปธิสมบัติคนบางคนนี่มีรูปเป็นทรัพย์มาเลยนะอายุไม่ทันถึง20รวยแล้ววันก่อนไปเจอเนนเขาบวชอุทิศหน้าศพยายเขามั้งสงสัยยายหรือย่าไม่ทราบ
อายุแก20นั่นเองแกเรียนวิศวะปี 4วิศวะอะไรเครื่องยนต์นะเรียนมาได้ยังไงทำมาเรียนมายังไงแกบอกว่าสอบเทียบมาด้วยนะแล้วก็ทำให้มาได้เร็วบางคนอย่างเนี้ยอย่างเด็กเล็กๆคนหนึ่งแต่มันมาเร็วเหลือเกินนั้นก็แสดงว่าอุปธิเขาดีบุคลิกหน้าตารูปร่างหน้าตาผิวพรรณอะไรก็ดีก็ทรงแสดงว่ากรรมเป็นโดยจำแนกแบ่งแยกให้คนเลวคนประณีตแตกต่างกันออกไปตรงนี้พระเจ้ารู้ด้วยจุตูปปาทญาณดูการจุติการอุบัติของสัตว์ทั้งหลายคนนั้นตายแล้วไปไหนคนนั้นตายแล้วไปไหนนะบางคราวในเสด็จไปก่อนจะไปนิพพานเนี่ยที่เสด็จเข้าไปเมืองไผ่สาลีนี่มีอยู่หมู่บ้านหนึ่งโอ้ยคนก็ถามแต่เรื่องคนตายคนนั้นตายแล้วคนนั้นตายแล้วไปเกิดที่ไหนถามกันยุ่งไปหมดพระพุทธเจ้าบอกโอ้ถ้าถามอย่างนี้มันก็ไม่ต้องทำอย่างอื่นนะฮะแล้วก็ต้องถามกันไม่มีที่สิ้นสุดเพราะฉะนั้นพระเจ้าทรงวางหลักเอาไว้ก็เรียกธรรมดาสะคือกระจกเป็นเครื่องส่องว่าถ้าคุณเป็นอย่างนี้แล้วก็ประกันได้ว่าคุณตายไม่ตกนรกนี่ก็เป็นหลักธรรมตรงนี้ก็ทำให้เราเห็นว่าทำไมสกุลเราพูดเราเลือกเกิดไม่ได้จริงๆเราเลือกเกิดได้นะแต่มีข้อแม้ว่าเราต้องมีบุญมากซึ่งจะเทียบเหมือนอะไรเทียบเมื่อเรามีความรู้ความสามารถสูงเราเลือกงานได้นะเรามีเงินมากๆเราเลือกกินได้เลือกอยู่ได้เลือกใช้จ่ายได้เลือกแต่งตัวได้เลือกหารถนั่งได้นะฮะก็ทั้งหมดถ้าเรามีเงินมากๆเราจะเลือกได้แต่ถ้าเราขาดแคลนลงเนี่ยจะเลือกได้น้อยลงโดยลำดับเพราะที่จริงหลักธรรมในทางศาสนานั้นถ้าเราเทียบเคียงแล้วมันเป็นเรื่องธรรมดามากเป็นกฎเกณฑ์ธรรมชาติธรรมดาไม่มีอะไรที่วิจิตรพิสดารเพียงแต่ว่าเป็นเรื่องแปลกที่เราไปชื่นชมความคิดของฝรั่งกันจนลืมของตัวเองมาอย่างนึกว่าถ้าเรามีความสามารถนะถ้าเราเก่งในด้านภาษาเนี่ยเราก็มาเรียนภาษาเสียอายุตั้งเกือบ40แล้วนะเรียนก็ไปไม่ค่อยดีไม่ได้เรื่องถ้าเราเก่งเนี่ยเราจะสามารถที่จะนำสิ่งเหล่านี้ออกมาเป็นภาษาต่างๆแล้วแต่ว่าใครคือร่วมแรงร่วมใจกันต้องทุ่มเทนะฮะต้องทุ่มเทแต่คนทำงานด้วยจิตปัญญาเพื่อศาสนาก็หายากนั้นส่วนมากก็อยากเป็นอยากยืดอยากเบ่งเป็นชั้นนั้นชั้นนี้ชั้นโน้นอะไรแต่โดยวุ่นในเรื่องอย่างเงี้ยนะแต่ว่าถ้าคิดจะทำงานด้วยจิตปัญญาเพื่อเป็นพุทธบูชาจริงๆเนี่ยเรื่องหลักกรรมกับหลักสังสารวัฏเนี่ยมันแน่นอนถึงจุดหนึ่งที่จริงต้องพิสูจน์ได้แต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถจะชี้แจงอธิบายแต่คนพื้นฐานเนี่ยเราอย่าลืมว่าพื้นฐานในความเชื่อเรื่องเหล่านี้ต้องมาจากเชื่อในสัพพัญญุตญาณซะก่อนถ้าเราแกว่งที่การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าแกว่งที่สัพพัญญุตญาณแล้วยากนะฮะที่จะทำความเข้าใจคือทำใจยอมรับเรื่องกฎเกณฑ์ของกรรมกฎเกณฑ์ของสังสารวัฏตรงนี้จึงเรื่องของความเชื่อเป็นหลักเหมือนเราเชื่อว่าคนนี้เป็นพ่อเป็นแม่เราเนี่ยเราพิสูจน์ไม่ได้หรอกเพราะว่าตอนแกเกิดเราไม่เห็นนะแต่เราก็ต้องเชื่อทีนี้กับพ่อแม่เราเชื่อได้กับพุทธเจ้าไม่เชื่อก็ไม่รู้จะว่ายังไงเหมือนกันทั้งฟังทั้งหลายเสียงธรรมจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดีข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนผู้ใจบุญใจกุศลร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2568 เพื่อบูรณะวิหารปูพื้นกระเบื้องไวนิลตารางเมตรละ699 บาทจำนวน150ตารางเมตรทำโครงเหล็กป้องกันนกรอบวิหารราดพื้นเททรายล้างหน้าวิหารราวบันไดเหล็กสแตนเลสทาสี
รอบวิหารเปลี่ยนระบบไฟฟ้าปรับปรุงทัศนียภาพวิหารบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดทอดถวายณวัดดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันเสาร์ที่1พฤศจิกายนพุทธศักราช2568ช่วงเช้า 9:39 นาทีเป็นต้นไปก็ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายร่วมงานบุญทอดผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้เพื่อบูรณะวิหารปูพื้นกระเบื้องไวนิลรวมไปถึงทำโครงเหล็กป้องกันนกรอบวิหารราดพื้นเททรายร้างหน้าวิหารราวบันไดเหล็กสแตนเลสทาสีรอบวิหารเปลี่ยนระบบไฟฟ้าปรับปรุงทัศนียภาพวิหารบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เสาร์ที่1พฤศจิกายน2568นี้เชิญท่านร่วมงานร่วมบุญร่วมบริจาคได้บุญได้กุศลโดยทั่วหน้ากันขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายเสียงธรรมจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมกำลังประรบเรื่องกฎแห่งกรรมในพระพุทธศาสนาสืบเนื่องจากพระพุทธศาสนาเป็นกรรมวาทีแล้วก็ได้นำความมา2 ครั้งแล้วว่าความรู้เรื่องกรรมนั้นไม่ใช่รู้ด้วยคิดหรือนึกเราเอาแต่เป็นความรู้ระดับพยานที่ผ่านการศึกษาค้นคว้าจนได้ตรัสรู้แล้วเรียกในทศพลญาณว่ากรรมวิปากญาณคือพระปรีชาญาณที่ยังรู้ถึงกรรมแล้วก็วิบากของกรรมหรือผลของกรรมแล้วก็ทำให้พยานในด้านต่างๆก็แล้วแต่ว่าเราจะเรียกทศพลญาณ10หรือจะเรียกวิชา8หรือจะเรียกวิชา3ก็ตามแต่ละข้อนั้นจะมีเรื่องของกรรมเป็นเรื่องที่สำคัญหลักการสำคัญในทางพระพุทธศาสนาในส่วนของวัตกามีกุศลคือกุศลที่คนยังหมุนวนอยู่ในสังสารวัฏนั้นก็จะเน้นไปในเรื่องของการละบาปบำเพ็ญบุญแล้วก็บาปน้อยลงโดยลำดับบุญเพิ่มขึ้นโดยลำดับก็สร้างภูมิจิตของบุคคลให้ประณีตขึ้นมีภูมิธรรมสูงขึ้นมีภพที่จะไปอุบัติสูงขึ้นสำนวนบาลีท่านใช้คำหนึ่งว่าตกแต่งภพชาติให้มีความประณีตมากยิ่งขึ้นผลกุศลในลักษณะนี้เช่นว่าพูดถึงเรื่องของสุจริตพูดเรื่องการให้ทานพูดเรื่องสุจริตพูดถึงศีล5มันจะมีการแสดงถึงผลของกรรมที่บุคคลได้สัมผัสในชาตินั้นๆแล้วก็ยกยอดไปให้ผลในชาติต่อไปเช่นยกตัวอย่างบุคคลที่ให้ทานเราจะเห็นว่าเป็นการพูดถึงผลกรรมทั้ง2 ช่วงช่วงแรกก็คือผู้ให้จะเป็นที่รักของผู้รับทานเกียรติคุณของผู้ให้ทานจะเป็นที่ยอมรับยกย่องของบุคคลทั้งหลายสัตว์ปุรุษย่อมคบหาสมาคมกับบุคคลผู้ให้ทานแล้วคนที่ให้ทานนั้นจะเข้าไปในสมาคมใดก็ตามจงอาจกล้าหาญไม่คลั่งคล้ำขำเกรงในสมาคมนั้นและจะไม่หลงตายเราจะเห็นว่าทั้ง5 ข้อนี้เป็นผลที่เห็นกันได้ในปัจจุบันแต่ว่ามันมีผลอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่สามารถจะพิสูจน์ทดสอบได้ในปัจจุบันคือหลังจากตายไปแล้วจะบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์แต่ถ้าเราคิดถึงเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็หมายความว่า 80% แล้วนะฮะที่เราพิสูจน์ได้เพียงแต่ 20% นั่นเองก็ต้องเชื่อมั่นในพระสัพพัญญุตญาณเป็นภาษาง่ายๆต่อการทำความเข้าใจคือพูดจากันง่ายๆ
อย่างท่านสีหเสนาบดีในเมื่อพระพุทธเจ้าทรงแสดงอานิสงส์ของทานทั้ง6ประการดังกล่าวเนี่ยคือท่านบอกว่า4ข้อแรกท่านไม่ต้องเชื่อพระพุทธเจ้าก็ได้เพราะว่าในฐานะที่ท่านตั้งโรงทานแล้วก็ให้ทานอยู่เป็นประจำอานิสงส์ทั้ง4ประการนั้นท่านสัมผัสทุกวันแต่ว่าการไม่หลงตายแล้วตายไปบังเกิดในสุคตินั้นท่านต้องเชื่อพระพุทธเจ้าเพราะพระพุทธเจ้าตรัสรู้ท่านเองไม่ได้ตรัสรู้แต่ท่านสีหเสนาบดีในการต่อมาเนี่ยก็บรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์อย่างที่เคยเล่าไปฟังไว้วันก่อนหรือที่พระเจ้ามัทุราชอวันตีบุตรพระเจ้ามัทุราชอวันตีบุตรก็ได้แสดงถึงความไม่ต่างแห่งวรรณะสี่คือพระมหาจารณะแสดงเรื่องความไม่ต่างแห่งวรรณะสี่ให้ฟังก็มีอยู่ทั้งหมด5ข้อคือข้อแรกเนี่ยวรรณะใดก็ตามที่มีฐานะมั่งคั่งร่ำรวยวรรณะเดียวกันและวรรณะอื่นก็จะเข้าเป็นพวกของวรรณะนั้นประการที่2วรรณะใดก็ตามประพฤติผิดกฎหมายอาญาแผ่นดินจะต้องถูกจับกุมข่มขังลงโทษเสมอเหมือนกันประการที่3วรรณะใดที่ประพฤติอกุศลทุจริตวรรณะนั้นตายไปแล้วก็ตกนรกเหมือนกันวรรณะใดประพฤติในกุศลสุจริตก็ตายไปแล้วจะบังเกิดในสุคติเหมือนกันวรรณะใดออกบวชอยู่ในศีลในธรรมปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติเป็นธรรมปฏิบัติสมควรก็ได้รับการยอมรับนับถือยกย่องจากคนดีทั้งหลายเช่นเดียวกันซึ่งในคราวนั้นพระเจ้ามัทุราชอวันติบุตรท่านบอกว่า3ข้อนะฮะ3ข้อคือข้อที่ทุกคนจะเข้าเป็นพวกเมื่อเขามีฐานะมั่งคั่งร่ำรวยและข้อที่ทำผิดแล้วต้องติดคุกเหมือนกันแล้วข้อที่ออกบวชประพฤติปฏิบัติดีแล้วได้รับการยอมรับนับถือจากบุคคลทั้งหลายเสมอกันนั้นท่านบอกว่าท่านไม่ต้องเชื่อพระพุทธเจ้าแต่ว่าอีก2ข้อเนี่ยคือโยมได้ยินมาว่าพระอรหันต์ทั้งหลายท่านได้แสดงไว้อย่างนั้นเพราะว่าต้องเชื่อพระอรหันต์นี่ก็แสดงให้เห็นว่าปฏิปทาของบัณฑิตเนี่ยไม่ได้ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งคือในกรณีที่เราไม่มีปัญญาจะส่องในลึกซึ้งเราก็ใช้ศรัทธานำไปก่อนแต่ในกรณีที่เรามีปัญญาอย่างรู้ศรัทธาเขาก็เพิ่มขึ้นเองนะครับเพราะว่าคนที่จะยังรู้ถึงความจริงของหลักกรรมและหลักสังสารวัฏได้เนี่ยมันจะต้องผ่านญาณระดับหนึ่งจึงจะเชื่อมโยงทั้งกรรมทั้งสังสารวัฏซึ่งในแง่ของความเป็นจริงแล้วแม้แต่การสมาทานศีลเราเห็นว่าตอนท้ายของศีลที่ท่านแสดงว่าสีเลนะสุคติยันติบุคคลจะบังเกิดในสุคติได้ก็เพราะศีลสีเลนะโภคสัมปทาบุคคลที่จะสมบูรณ์ในโภคสมบัติได้ก็เพราะศีลสีเลนะนิพพุติยันติบุคคลจะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ก็เพราะศีลจึงก็แสดงเห็นว่าประโยชน์ทั้งปัจจุบันประโยชน์ทั้งภายหน้าแล้วก็ประโยชน์สูงสุดเนี่ยมีศีลเป็นหลักก็ขึ้นอยู่กับความประณีตของศีลศีลประณีตขึ้นระดับหนึ่งก็ให้มนุษย์สมบัติอีกระดับหนึ่งก็ให้สวรรค์สมบัติที่สมบูรณ์ก็ให้นิพพานสมบัติซึ่งการรักษาศีลสมบูรณ์ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะฮะคือต้องมือระดับพระโสดาบันขึ้นไปเพราะปัญหาเรื่องกรรมเป็นเรื่องที่ควรแก่การทำความเข้าใจแล้วก็จะนำท่านเสนอท่านผู้ฟังไปตามลำดับประการแรกกรรมคืออะไรแล้วก็มีบทบาทในชีวิตของคนอย่างไรคำว่ากรรมนั้นพระเจ้าทรงนิยามไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรากล่าวเจตนาว่าเป็นกรรมบุคคลมีเจตนาคือความจงใจแล้วทำกรรมด้วยกายด้วยวาจาหรือแม้แต่คิดด้วยใจเพราะแสดงว่ากรรมก็คือเจตจำนงหรือเจตนาที่บังเกิดขึ้นภายในจิตของบุคคลแม้แต่ระดับความคิดก็ถือว่ากรรม
เราที่ออกมาทางการกระทำก็เป็นกรรมออกมาจากการพูดก็เป็นกรรมแต่เราจะเห็นว่าการกระทำเหล่านั้นไม่ใช่บ่งบอกว่าดีหรือชั่วเสมอไปเป็นกระบวนการของธรรมเมื่อเราไปเทียบกับธรรมะที่ท่านนำไปสวดในงานศพที่ท่านใช้ว่ากุศลธรรมะกุศลธรรมะพยากตาธรรมะเพราะฉะนั้นกรรมมันก็แบ่งเป็น3ประเภทหลักเหมือนกันตามกระบวนการของธรรมกุศลธรรมะธรรมที่เป็นกุศลให้ผลเป็นสุขกุศลก็คือฉลาดก็คือมีปัญญามีวิชามีศรัทธาก็แล้วแต่นะคือหมายความว่าใจนี่ถูกปรุงด้วยกุศลธรรมและเป็นเหตุให้คิดก่อนจะทำคิดก่อนจะพูดคนเราต้องมีเจตนาต้องเคลื่อนไหวเป็นกรรมอยู่ตลอดแหละแต่ว่าจะเคลื่อนไหวเป็นกรรมที่เป็นกุศลอกุศลหรือกลางๆแต่นั้นเองเพราะอะไรเพราะมันมีมโนกรรมอยู่ด้วยเราอาจจะนั่งเฉยๆไม่ได้ทำอะไรไม่ได้พูดอะไรแต่เราก็คิดอะไรไปถ้าคิดดีก็เป็นกุศลกรรมคิดไม่ดีก็เป็นอกุศลกรรมเพราะชีวิตเราจึงเป็นกระบวนการของกรรมอย่างที่พระปตาจาราเทรีภิกษุณีได้กล่าวแก่พวกกลุ่มสุภาพสตรีที่ลูกของท่านตายไปแล้วก็มาปรึกษากับพระเทรีเพราะว่าทำใจไม่ได้ที่ลูกต้องพลัดพรากจากไปพระเทรีท่านมีวิธีที่จะอธิบายหลายๆวิธีหนึ่งเนี่ยท่านถามว่าลูกเหล่านั้นเมื่อก่อนจะมาเกิดในครรภ์ของท่านเนี่ยเขามาขออนุญาตก่อนหรือเปล่าเขาบอกไม่ได้ขออนุญาตแล้วตอนที่แกจะตายเนี่ยแกลาหรือเปล่าก็บอกไม่ได้ลาเอาแล้วท่านจะเสียใจไปทำไมกับคนซึ่งมาก็ไม่ได้ขออนุญาตไปก็ไม่ได้ลามาก็ไม่ได้ขออนุญาตคนเหล่านั้นเข้ามาด้วยกรรมของเขาเขาอยู่ในโลกนี้ด้วยกรรมของเขาก็จากโลกนี้ไปด้วยกรรมของเขาผลแสดงเห็นว่าชีวิตก็คือกระบวนการของกรรมที่มีการเลื่อนไหลไปตามกระแสของกุศลอกุศลหรือกลางๆแต่นั้นเองคือถ้าหากว่าเจตนาเป็นกุศลการทำการพูดการคิดก็เป็นกุศลตามไปผลก็ออกมาเป็นความสุขเกื้อกูลแก่ตนบ้างเกื้อกูลแก่บุคคลอื่นบ้างเกื้อกูลแก่บุคคลทั้งสองฝ่ายบ้างต่อมาเป็นรูปของอกุศลก็คือไม่ฉลาดเราคือโง่คือทำไว้ด้วยแรงของความโลภความโกรธความหลงความริษยาอาฆาตเป็นต้นผลจากการกระทำเหล่านั้นก็เบียดเบียนตนเองบ้างเบียดเบียนบุคคลอื่นบ้างเบียดเบียนทั้งตนเองและบุคคลอื่นบ้างก็นำความทุกข์มาให้อย่างนี้ก็ถือว่าไม่ฉลาดและกรรมบางอย่างเป็นการเคลื่อนไหวการใช้อิริยาบถทั้งหลายการอาบน้ำการซักผ้าการถูพื้นเป็นกิจวัตรประจำวันของคนที่ต้องจัดจะต้องทำเป็นการบริหารกายซึ่งก็สาธารณะทั่วไปแม้แก่พระยบุคคลทั้งหลายที่เรียกว่าสรีรกิจคือกิจที่เกี่ยวกับสรีระเนี่ยเราก็ต้องจัดต้องทำมันก็ไม่ได้เป็นกุศลอกุศลอะไรนอกจากเราไปเจตนาจงใจพิเศษขึ้นมามันก็กลายเป็นกุศลอกุศลได้แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นปกติได้คือธรรมดาไม่ได้บาปบุญอะไรก็แสดงเห็นว่าชีวิตเราก็เปลี่ยนแปลงไปตามกรรมหลักใหญ่ๆที่ทรงแสดงเนี่ยเช่นว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมกรรมเป็นตัวจำแนกแบ่งแยกให้คนเลวและประณีตแตกต่างกันออกไปตลอดถึงมีการเน้นย้ำเรื่องกรรมที่ควรกระทำแล้วก็ควรงดเว้นซึ่งถ้าเรามองดูคำสอนในพระพุทธศาสนาที่เราถือว่าคำสอนหลักเลยในโอวาทปาติโมกข์เนี่ยการไม่ทำบาปทั้งปวงก็คืองดเว้นไม่ประพฤติไม่กระทำไม่คิดในด้านที่เป็นอกุศลการทำกุศลให้สมบูรณ์ก็คือพูดทำคิดไปตามกระแสของกุศลการทำจิตให้ผ่องแผ้วก็หมายความมาละบาปได้อย่างสิ้นเชิงทำบุญได้เต็มเปี่ยมจิตมันก็ผ่องแผ้วก็เป็นกระบวนการของศีลสมาธิปัญญาโดยปริยายหนึ่งคือโดยนัยยะหนึ่ง
ดังนั้นเมื่อเรามองจากมุมนี้แล้วก็ไปเทียบกับความคิดในศาสนาประเภทเทวนิยมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือศาสนาพราหมณ์หรือแม้แต่ศาสนาเทวนิยมเราอื่นเราก็จะพบว่ากามนี่เป็นทั้งผู้สร้างเป็นผู้ทั้งทำรงรักษาแล้วเป็นทั้งผู้ทำลายหมายความกุศลก็มีลักษณะอย่างนั้นอกุศลก็มีลักษณะอย่างนั้นข้อนี้ลองสังเกตว่าในกรณีที่เป็นผู้สร้างในทางดีเช่นสมมติเราเดินไปแล้วก็เห็นคนหกล้มหรือคนเป็นลมเราก็เข้าไปช่วยเขาเราก็กลายเป็นคนดีในขณะนั้นๆหรือไปเจอขโมยฉกกระเป๋าคนแก่หรือเด็กเราก็วิ่งไปจับหัวขโมยได้แล้วก็เอากระเป๋ามาคืนเด็กหรือคนแก่เหล่านั้นได้เจตนาเราเป็นกุศลการกระทำเราก็เป็นกุศลการกระทำตรงนั้นสร้างเราให้เป็นพลเมืองดีเป็นพลเมืองดีในขณะนั้นเองแล้วก็ได้สถานะได้รับการยกย่องจากสังคมในยุคสมัยปัจจุบันอาจจะต้องเชิญไปออกโทรทัศน์เชิญไปออกวิทยุสัมภาษณ์ออกหนังสือพิมพ์อะไรต่ออะไรเนี่ยจะเยอะเลยเพราะจะมีการยกย่องจากคนดีทั้งหลายนี่ก็แสดงว่ากุศลกรรมเหล่านั้นก็เป็นผู้สร้างแต่ในการต่อมาเมื่อเราไปในที่ใดที่หนึ่งคนที่พบเห็นเราก็จะบอกคนนี้เป็นพลเมืองดีช่วยเหลือสังคมในลักษณะอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วก็ทำลายกุศลกรรมเหล่านี้ทำลายภาพลักษณ์เช่นว่าคนที่เห็นเราเนี่ยเขาจะไม่รู้สึกหวาดระแวงไม่รู้สึกกลัวไม่รู้สึกว่าเราจะเป็นหัวขโมยปลอมแปลงมาเพราะภาพเราปรากฏในนามของคนดีนั่นก็แสดงว่ากรรมก็ทำหน้าที่สร้างเราให้เป็นคนดีแล้วก็รักษาความเป็นคนดีของเราไว้แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำลายความชั่วต่างๆซึ่งตามปกติก็จะขัดขวางเจตนาในการพูดในการกระทำของเราออกไปแล้วก็จัดความเครือบแคลงความสงสัยความไม่แน่ใจความหวาดระแวงของคนอื่นได้ด้วยทีนี้ในกรณีของอกุศลมันก็มีลักษณะอย่างนั้นคนเรานั้นเป็นตามกรรมของเราอย่างที่ทรงสอนให้บุคคลสวดสอบพิจารณาอยู่เนืองๆคือในเรื่องบทสวดที่เรียกว่าพิณหปัจจเวคขณะเป็นข้อที่น่าสังเกตว่าที่จริงก็คือเรื่องอริยสัจสี่อีกแนวหนึ่งหมายความมาทรงสอนให้มองถึงชีวิตเราที่เกิดมาจะต้องประสบความแก่ความเจ็บความตายและการพลัดพรากเป็นธรรมดาอันนี้เป็นเรื่องของสภาวธรรมมันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่มันดับไปก็ธรรมดาตกอยู่ในกฎเกณฑ์ของความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเราเพียงแต่ศึกษาทำใจให้ยอมรับความจริงแล้วก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาเหล่านั้นเพราะเวลาสอนให้คิดเนี่ยทรงคิดในแง่ของว่าเอวังธัมโมธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้เอวังภาวีสภาวะมันเป็นอย่างนี้เอวังอนัตติโตไม่ร่วงพ้นความเป็นอย่างนี้ไปได้แต่ในขณะเดียวกันพอถึงข้อที่5เนี่ยทรงสอนให้พิจารณาว่าเรามีกรรมเป็นของตนจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยใครทำกรรมอะไรไว้จะดีหรือชั่วก็ตามจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นเป็นการสอนให้บุคคลได้พิจารณาสำนึกสำเนียกเพราะว่ากรรมเหล่านั้นจริงในขณะนั้นเรายังไม่ได้ทำแต่เป็นการบอกกล่าวล่วงหน้านะว่าถ้าทำแล้วเนี่ยเราปฏิเสธผลไม่ได้มันเหมือนกับคำพูดของอดีตนายกรัฐมนตรีพลเอกชาติชายชุนวรรณที่ท่านบอกว่าก่อนจะพูดนั้นเราเป็นนายของคำพูดเพราะก่อนจะทำเราก็เป็นนายของการกระทำก่อนจะคิดเราก็เป็นนายของความคิดที่จริงเราสามารถจะคุมการพูดการคิดการทำของเราได้ถ้าไม่พ่ายแพ้ใจตัวเองไม่พ่ายแพ้ต่อกิเลสต่ออารมณ์แต่เมื่อพูดไปแล้วเนี่ยคำพูดจะเป็นนายเรา
บางครั้งบางคราวเป็นคำพูดที่เราเรียกว่าลิ้นพันคอแล้วก็สำนึกเสียใจมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้เพราะว่าพูดไปแล้วดังนั้นจึงทรงสอนให้คนตระหนักในเรื่องกรรมเพราะเราสามารถป้องกันได้สามารถบำบัดได้สามารถบำรุงได้เรื่องของกรรมเนี่ยสามารถรักษาได้คือทั้งหมดเนี่ยยังไม่เกิดเราก็ป้องกันแม้เกิดได้ในกรณีที่ไม่ดีนะครับที่เกิดแล้วแต่ไม่ดีเราก็มองเห็นโทษและขจัดออกไปได้ในกรณีของความดีคือถ้ายังไม่เกิดเราก็พยายามให้เกิดขึ้นมาได้ที่เกิดแล้วเราก็เห็นคุณค่าสัมผัสผลเป็นความสุขความสงบความโปร่งเบาความเยือกเย็นก็พยายามรักษาเอาไว้แล้วก็กลายเป็นวิถีชีวิตโครงสร้างตรงนี้ที่จริงคือโครงสร้างของสัมมาวายามะคือความพยายามในทางที่ชอบเพราะว่าผลทั้งหลายในโลกในชีวิตของมนุษย์มันเกิดมาจากเหตุมันก็มีบวกกับลบเนี่ยทำยังไงว่าเหตุในทางลบเนี่ยเราป้องกันในบางเรื่องแล้วขจัดในบางเรื่องออกไปเหตุในทางบวกก็สร้างขึ้นแล้วก็รักษาไว้ในสุดจิตใจเราก็จะมากไปด้วยความดีอาการเคลื่อนไหวทางกายทางวาจาความคิดของเราเนี่ยมันก็จะออกมาในทางดีเพราะว่าสะสมความดีเอาไว้ให้ลองดูตัวอย่างง่ายๆนะว่าพื้นฐานจิตของเราที่เก็บสะสมกุศลอกุศลเอาไว้ซึ่งไม่เหมือนกันนะครับตัวอย่างเช่นสมมติว่าเราไปพบเงินจำนวนหนึ่งเจ้าของก็ทิ้งไว้อาจจะเป็นล้านก็ได้นะเต็มกระเป๋าเจมบอลเลยปัญหามันไม่ใช่อยู่เงินเท่าไหร่หรอกปัญหาว่าใครเป็นคนเห็นเพราะหากว่าคนที่มีคุณธรรมมีความสำนึกเรื่องบาปบุญคุณโทษตรงนี้มันมีปัญหาในแง่กฎหมายด้วยในแง่ของสังคมด้วยในแง่ของบาปบุญด้วยนะฮะมันตั้งหลายเรื่องเลยแต่ว่าพอความโลภมันเกิดขึ้นมันปิดบังเหตุผลสติปัญญาคนไม่ได้มองตรงอื่นมองแต่เอาเงินอย่างเดียวแล้วทีนี้จะตามแก้ปัญหากันไม่หวาดไม่ไหวสำหรับคนที่มีสำนึกที่ดีผมมองเห็นมันมีปัญญารู้เท่าทันเพราะไม่ใช่เงินเราก็คือเงินคนอื่นมันอยู่ในสถานะอะไรแต่เห็นว่าวางไว้อย่างนั้นก็เสี่ยงภัยเสี่ยงอันตรายมากเกินไปแต่เราจะหยิบฉวยไปเพื่อนำไปหาเจ้าของมันก็เสี่ยงพอดีไม่ดีเจ้าของเข้ามาแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาแล้วพูดจากันไม่รู้เรื่องเนี่ยเราอาจจะปล่อยติดร่างแห่ไปด้วยก็ได้คือยังนึกถึงความคิดเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่หลายปีมาแล้ว 2-3 ปีมาแล้วที่จังหวัดลพบุรีนะเธอนั่งเฝ้าไว้ก็เด็กนี้ฉลาดเธอรู้ว่าเงินเนี้ยมันเป็นของใครเพราะว่าคนนั่งตรงนั้นเนี่ยเธอจำได้ว่าเป็นทหารแล้วก็เมื่อคนไปหมดแล้วไอ้กระเป๋านั้นยังวางอยู่เธอก็คิดว่าถ้าเธอไปเนี่ยคนก็ต้องมาขโมยเลยก็นั่งเฝ้าไว้แล้วก็เสร็จแล้วเจ้าของเงินเขานึกออกเขากลับมาแล้วเขาบอกขอบใจกันพอสมควรเพราะว่าเวลานี้มันเรื่องค่อนข้างสลับซับซ้อนความฉลาดในการจัดการกับเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยจึงต้องมีมากเป็นพิเศษดีไม่ดีมันก็กลายเป็นเขาเรียกว่าเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้รองนั่งเอากระดูกมาแขวนคอก็ได้เพราะความคิดตรงนี้ถ้าหากว่าเรามีความสำนึกมีคุณธรรมระดับเคารพสิทธิในทรัพย์สินของบุคคลอื่นนะฮะไม่ต้องเอาจนถึงกับเมตตามากมายอะไรหรอกมันก็คุ้มครองตัวเองได้แล้วแต่ถ้ามีเมตตาจิตมีความสงสารต่อเจ้าของทรัพย์แล้วก็ยอมรับสิทธิในตัวทรัพย์ว่าเป็นของคนอื่นเนี่ยมันก็ปรารถนาที่จะให้เจ้าของเขาได้รับกลับไปก็ต้องหาวิธีการอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างในปัจจุบันเนี่ยที่จริงค่อนข้างทำง่ายนะฮะเพราะว่าแล้วก็มีโทรศัพท์สาธารณะอะไรต่ออะไรเนี่ยคือถ้าไม่เสี่ยงไปหยิบเองเพื่อเอาไปมอบเจ้าหน้าที่ตำรวจหรืออะไรก็ตามนะมันก็จะเป็นความฉลาดเพราะการหยิบเนี่ยกว่าเราจะนำไปถึง
จุดหมายปลายทางเนี่ยก็ยุ่งเหมือนกันนะคือยังนึกว่ามีคนมาตู่เนี่ยจะทำยังไงว่าเป็นของเขาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเป็นของใครแล้วกลายเป็นร่วมมือยักยอกทรัพย์แล้วมันยุ่งกันใหญ่คือปัญหาสังคมในปัจจุบันแม้ต้องการจะปฏิบัติธรรมะแต่ต้องระมัดระวังเพราะอาจจะเสี่ยงและอาจจะตกเป็นเครื่องมือของคนเหล่าอื่นได้ง่ายเพราะความดีเนี่ยคนดีทำได้ง่ายคนชั่วทำได้ยากแต่ว่าในแง่ของสังคมเนี่ยต้องระมัดระวังเพื่อไม่ให้พลอยติดร่างแหเข้าไปในเรื่องใดเรื่องหนึ่งถูกกล่าวหาถูกกล่าวตู่ด้วยเรื่องราวที่ไม่เป็นจริงเนี่ยกว่าจะแก้ไขได้เนี่ยก็ยุ่งเหมือนกันเพราะการสำรวมระวังโดยเราเองเนี่ยเคารพสิทธิในชีวิตและเคารพสิทธิในทรัพย์ของเขาแต่ก็หาทางติดต่อแจ้งไปเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มารับไปอะไรต่ออะไรก็ว่าไปโดยเราอย่าไปจับต้องนะฮะจับต้องประเดี๋ยวก็มีเรื่องนะคือยังนึกถึงที่จริงเขาก็เล่าให้ฟังนานแล้วมันมีน้ำหลากแล้วคนก็เดินไปบนสะพานแล้วก็ตกลงไปในคลองสะพานมันลื่นสะพานไม้รุ่นเดียวแล้วคนไทยคนหนึ่งก็วิ่งไปช่วยนะช่วยกว่าจะเอาฟื้นขึ้นมาได้เนี่ยไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่เรื่องธรรมดานะแล้วกฏว่าเขาก็สลบไปกว่าจะแก้ไขฟื้นขึ้นมาได้เนี่ยฟื้นขึ้นมาถึงนี่แกทวงสตางค์แกโวยวายใหญ่หาสตางค์แกหายไปคนนี้เขาไม่ได้คิดเรื่องสตางค์อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แต่ว่าเขาก็ช่วยชีวิตคนขึ้นมาแต่นั้นเองเรื่องนี้มันลามปามไปแรงจนถึงก็หาทางออกไม่ได้นะเลยผู้ช่วยกลายเป็นผู้ฆ่าแต่เลยเพื่อตัดปัญหาก็กลายเป็นสร้างปัญหาต่อไปนะแต่ว่าแกก็สำนึกบาปคือไม่สบายใจอยู่ตลอดระยะเวลาเพราะงั้นปัญหาตรงนี้เรื่องเรียกว่าทำคุณบูชาโทษโปรดสัตว์ได้บาปเป็นเรื่องต้องคิดไว้เหมือนกันแล้วก็ในสังคมเนี่ยมันเรื่องเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นได้โดยง่ายทีนี้การทำความเข้าใจกับกรรมเนี่ยเราก็เห็นคุณชัดเจนเห็นโทษชัดเจนบางครั้งบางคราวเนี่ยเราไม่สามารถเชื่อมโยงได้แต่ถ้าเราตั้งคำถามว่าถ้าเขาไม่ทำอย่างนั้นจะเป็นอย่างนั้นเหรอเช่นสมมติว่าข่าวคือข่าวที่จริงมันสอนเรื่องกรรมให้เราฟังทุกวันโดยเฉพาะข่าวอาชญากรรมทั้งหลายนี่นะมีการถูกตำรวจวิสามัญฆาตกรรมบ้างไม่ถูกจับกุมบ้างไม่ถูกฟ้องร้องบ้างไม่ถูกศาลตัดสินบ้างแต่ละอย่างเนี่ยที่พิสูจน์เรื่องผลกรรมเห็นกระจ่างแล้วจะสามารถตั้งปัญหาว่าถ้าเขาไม่ทำอย่างนั้นเขาจะเป็นอย่างนั้นเลยแล้วถ้าเราทำอย่างนั้นเราจะเป็นอย่างนั้นด้วยไหมก็จะเห็นชัดเจนว่านี่คือกระบวนการของกรรมเต็มพิสูจน์ได้เห็นในแต่ละวันเนี่ยแต่ว่าสังคมนี่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างแปลกลองสังเกตนะฮะว่าจะพยายามอธิบายกลบเกลื่อนแล้วก็หลบประเด็นไปอธิบายในเรื่องอื่นทั้งที่ว่ามันเป็นเรื่องที่ตรงไปตรงมาตามทุกคนแก่กรณีนั้นๆน่ะแต่ว่าคนก็พยายามจะบ่ายเบี่ยงเพื่อเห็นถึงความดีของคนที่ถูกลงโทษด้วยการกระทำของเขาเองแล้วก็เขาก็รับการลงโทษไปแล้วแต่เราก็พยายามเบี่ยงเบนให้เห็นว่าเขาไม่ผิดอยู่นะทั้งที่ผิดอันนี้ก็คือเรื่องค่อนข้างยุ่งแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือยุคที่มีข้อมูลข่าวสารอย่างนี้บางทีก็ช่วยกันกลบเกลื่อนให้แต่จริงๆนะฮะเราก็ไม่ควรจะซ้ำเติมอะไรข่าวหรอกเพราะว่าในกรณีนี้เขาประสบผลกรรมแล้ววิธีการแบบพุทธก็คือถ้าคนอื่นนะฮะเราก็ทำใจเป็นอุเบกขาใจเป็นกลางๆไม่ควรยินดียินร้ายอะไรคือไม่ควรจะไปซ้ำเติมอะไรใครอย่างไรแต่ถ้าเป็นเราเนี่ยเราก็เชื่อมโยงดูสมมติว่าเหตุการณ์ในทางที่เป็นพิษเป็นภัยเป็นอันตรายเกิดขึ้นแก่เรามันก็อยู่ที่วิธีคิดคือเรื่องบางเรื่องเนี่ยเรามองไม่เห็นจริง
นึกไม่ออกจริงๆเลยว่าไปทำอะไรกับใครที่ไหนอย่างไรเอาไว้แต่ว่าในสังสารวัฏอันยาวนานเนี่ยสังสารวัฏอันยาวนานเนี่ยเราอาจจะไปกล่าวหาเขาเราอาจจะเป็นศัตรูกับเขาก็กลายเป็นการชดใช้กรรมเวรไปซึ่งการปรงตกในลักษณะนี้มีความจำเป็นนะฮะถ้าไม่งั้นแล้วก็บางทีก็ยุ่งเราต้องแก้แค้นนะแก้แค้นในนี้กลายเป็นวงจรเลยวงจรที่หาจุดจบไม่ได้จะทำให้เกิดปัญหาก็นานหลายปีมาแล้วที่จริงก็ประมาณ20 กว่าปีมาแล้วนะฮะคือได้ไปฟังนักโทษคนหนึ่งเป็นอดีตทหารเกณฑ์ถูกศาลตัดสินลงโทษจำคุกหลายปีนะในข้อหาปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์ตายแต่ว่าตอนได้มาไปอบรมในคุกเนี่ยเขาก็มาช่วยดูแลพระในร้านค้าของเรือนจำแล้วก็ถามเขาว่ามีความเป็นมายังไงเขาก็เล่าให้ฟังแล้วก็ถามเขาจริงๆประสานตัดสินแล้วนะฮะบอกว่าถามจริงๆเถอะคุณไปปล้นฆ่าเขาจริงหรือเปล่าแกบอกไม่จริงครับผมอยู่คนละจังหวัดเลยทำไปผมก็อยู่ในค่ายแต่พยานหลักฐานเขามันหนาแน่นเหลือเกินก็ไม่รู้จะว่ายังไงแต่ว่าเพราะเขาไม่มีนิสัยอย่างนั้นเนี่ยมันก็มาอยู่ในคุกไม่เท่าไหร่ทางผู้คุมก็เห็นว่าเป็นคนดีแล้วก็เอามาช่วยเหลืองานของราชการแล้วก็ถามว่าเมื่อคุณรู้สึกตัวว่าคุณไม่ผิดแต่ถูกศาลตัดสินลงโทษแล้วต่อไปเนี่ยคุณจะทำยังไงเมื่อออกจากคุกไปเนี่ยจะคิดยังไงแกบอกไม่คิดยังไงคิดว่าผมไม่อาจจะไม่ปล้นฆ่าเขาในชาตินี้ก็จริงแต่ว่าชาติก่อนเนี่ยผมคงจะเคยปล้นฆ่าเขามาเพราะงั้นก็ถือว่าชดใช้กรรมกันไปมาจบแล้วก็ให้จบกันไปเลยอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอันนี้คือลักษณะอย่างหนึ่งที่เรามักใช้นะฮะคือเราไม่รู้ที่ไปที่มาจริงๆแน่นอนถ้าหากว่าสมัยพระเจ้าทรงประชนอยู่เนี่ยพอมีปัญหาอย่างนี้ก็ไปกราบทูลถามได้นะว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้นทำไมจึงเป็นเช่นนั้นเรื่องบางเรื่องมันไม่ใช่เหตุปัจจุบันแต่ว่ากรรมเนี่ยมันจะติดตามคนที่ท่านอุปมาเหมือนกับสุนัขไล่เนื้อเนี่ยมันตามมาเรื่อยถึงเวลาทันเมื่อไหร่มันก็กัดเมื่อนั้นซึ่งบางครั้งบางคราวมันก็สุนัขเล็กๆนี่แหละแต่เมื่อแกทันแกก็มีโอกาสที่กัดได้ในการทำความเข้าใจเรื่องของกรรมโดยเฉพาะยิ่งคือเรามีกรรมเป็นของตนประเด็นแรกเนี่ยฮะคือทำความเข้าใจในกรรมมัสสโกมหิคือเรามีกรรมเป็นของตนกรรมคือเจตนาที่เรากระทำลงไปแต่ไม่เจตนาเป็นของใครเจตนาเป็นของเราทำออกไปเราพูดออกไปเราคิดออกไปเราก็เป็นเจ้าของผลกรรมตรงนั้นเราดูง่ายๆที่ตอนที่มันเป็นอัปยากตกรรมนะฮะคือกลางๆในกระบวนการของกรรมตรงนี้มันก็แบ่งเป็น3ช่วงแต่ที่จริงในเรื่องเดียวกันแต่เพียงแต่ว่า3ช่วงเท่านั้นเองก็เรียกว่าความมีอยู่ของกรรมความมีอยู่ของผลกรรมแล้วก็การที่สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนมันเป็นกระบวนการเดียวกันแล้วก็มีความต่อเนื่องกันเราดูตัวอย่างง่ายๆนะฮะเช่นว่าเจตนาอ่านหนังสือนี่เป็นกรรมความรู้หนังสือเป็นผลกรรมแล้วใครอ่านคนนั้นก็รู้เขาก็เป็นเจ้าของผลตรงนั้นการกินข้าวนี่เป็นกรรมความอิ่มเป็นผลของกรรมหรือความอร่อยก็ได้ความอิ่มก็ได้ก็แล้วแต่อยู่ตรงไหนนะเพราะผลมันจะเยอะนะออกมาเยอะแล้วก็ใครกินคนนั้นก็เป็นคนอิ่มคือจะอิ่มแทนกันไม่ได้หรือว่าการกินยาเนี่ยเป็นกรรมเจตนารับประทานยาเนี่ยเป็นกรรมความหายจากโรคเป็นผลของกรรมใครรับประทานยาคนนั้นก็หายจากโรคนี่คือเป็นกระบวนการที่อยู่กับเราอยู่ตลอดระยะเวลาเพราะฉะนั้นถ้าเราดูให้ดีแล้วชีวิตเราคือเป็นกรรมเป็นผลกรรมแล้วเราก็เป็นเจ้าของผลอยู่ทุกเรื่องอาบน้ำเป็นกรรมความสะอาดเป็นผลกรรมใครอาบน้ำคนนั้นก็สะอาดนี่ก็แสดงให้เห็นเรื่องความเป็นผู้มีกรรมเป็นของตนแต่ว่าพฤติกรรมเนี่ยมันคนมองในรูปคล้ายๆโดนบันดาลหรือจากการสังเกตคำถามในที่ต่างๆเนี่ยมองในรูปกันโดนบันดาลแล้วก็มักจะมองไปในทางไม่ดี
หมายความว่าประสบผลในทางไม่ดีหรือว่าทำไม่ดีเนี่ยจะเป็นกรรมแต่จริงไม่ใช่หรอกกรรมเป็นคำกลางๆถ้าทำดีก็เรียกว่ากุศลกรรมก็คือฉลาดทำชั่วก็เรียกอกุศลกรรมก็คือโง่ทีนี้ความฉลาดเนี่ยมันก็กลายเป็นบุญบุญจึงแปลว่าเป็นเครื่องชำระล้างชำระล้างในส่วนเหตุเนี่ยชำระล้างเช่นสมมติว่าศรัทธาเนี่ยชำระล้างความไม่เชื่อชำระล้างความสงสัยชำระล้างความตณีชำระล้างความโกรธแล้วก็เกิดเป็นการให้ทานได้เห็นสมมติเราศรัทธาจะให้ทานเนี่ยเราสังเกตว่าถ้าเราไม่ชำระล้างความรู้สึกดังกล่าวเนี่ยให้ไม่ได้เช่นเรายังเสียดายของอยู่นี่ก็ให้ไม่ได้เราเกลียดคนรับเนี่ยเราก็ให้ไม่ได้เราไม่เห็นคุณค่าของการให้โทษของการตณีเราไม่เห็นคุณเราไม่เห็นคุณไม่เห็นโทษนะฮะเราก็จะไม่ให้เพราะศรัทธาเกิดขึ้นก็ทำหน้าที่ชำระล้างเรามีความรู้สึกดีต่อคนที่เราจะให้เราไม่รู้สึกเสียดายต่อสิ่งที่เราให้แล้วก็รู้สึกเห็นคุณค่าต่อการให้แล้วเราก็ทำผลกุศลกรรมก็จะทำหน้าที่ชำระล้างอกุศลอย่างเงี้ยทีนี้สิ่งเหล่านั้นก็เป็นผลซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตใจของเราแล้วเราก็เป็นเจ้าของผลตรงนั้นเป็นผู้ครอบครองผลตรงนั้นแล้วผลตรงนี้มันจะติดตามบุคคลไปพระเจ้าทรงอุปมาว่าคนเราพูดง่ายๆนะคือภาษาบาลีนี่มันก็แปลยากบางทีบอกว่าอันสัตว์ผู้จะต้องตายเป็นธรรมดาทำบุญและบาปอย่างใดอย่างหนึ่งไว้ในโลกนี้บุญและบาปนั้นจะเป็นของบุคคลนั้นแท้ผู้นั้นจะต้องรับรองบุญหรือบาปนั้นไปเหมือนเงาติดตามบุคคลไปฉะนั้นคือหมายความว่าเรามาด้วยบุญด้วยบาปมันไม่ใช่บุญล้วนๆหรอกแต่บุญล้วนๆไม่ใช่ระดับมนุษย์ไม่ใช่มาเกิดระดับมนุษย์เพราะฉะนั้นเราก็มาด้วยบุญและบาปแต่ว่าบุญที่เป็นเหตุให้เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมันมีก็ทำให้เราเกิดเป็นมนุษย์ได้แต่บาปเขาก็มีเพราะฉะนั้นภายในใจเราก็มีอยู่ทั้งบุญทั้งบาปที่เป็นเชื้อเดิมนะฮะเป็นเชื้อเดิมในฐานะที่เป็นเจ้าของผลคือเจ้าของผลมันจะอยู่นานให้ลองสังเกตว่าการกินข้าวเนี่ยการกินข้าวเป็นกรรมความอิ่มเป็นผลของกรรมแล้วอาหารที่เข้าไปเนี่ยมันนำไปหล่อเลี้ยงร่างกายไอ้ส่วนที่หล่อเลี้ยงร่างกายเนี่ยก็อยู่นานแต่ว่าการกระทำนั้นเสร็จแล้วผลการกระทำก็หิวไปอีกแล้วกินมื้อใหม่แล้วแต่ว่าที่มันไปหล่อเลี้ยงร่างกายอยู่เนี่ยมันยังอยู่หรือว่าความรู้เนี่ยการเรียนหนังสือเป็นกรรมความรู้หนังสือเป็นผลของกรรมแต่การครอบครองผลคือตัวความรู้นี่เราครอบครองอยู่นานเห็นไหมเราไปในที่ไหนก็ตามความรู้นั้นก็ไปกับเราแบบเงาที่ติดตามตนนั้นไปที่ตามตัวเราไปแม้แต่ว่าตายไปจากโลกนี้แล้วสิ่งเหล่านั้นก็จะเป็นคุณภาพหรือโทษก็แล้วแต่นะคุณภาพของจิตวิญญาณของเราที่นำไปสู่การเกิดในกำเนิดต่างๆซึ่งเป็นรายละเอียดที่จะกล่าวในช่วงสังสารวัฏเนี่ยแล้วก็เราเป็นผู้รับผลของกรรมอันนี้อย่างที่บอกไว้แล้วนะฮะหมายความว่าเราทำอะไรเราก็เป็นเจ้าของผลตรงนั้นแล้วความเป็นเจ้าของผลเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้แล้วก็โอนย้ายไม่ได้แม้แต่เราพูดถึงการทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เนี่ยในแง่ของความจริงมันไม่ใช่ไปแบบพัสดุไปรษณีย์แต่ว่าสมมติว่าเราอุทิศกุศลไปให้ปู่ย่าตายายเราให้ทานและอุทิศกุศลให้ปู่ย่าตายายก็แสดงว่าเราทำบุญสองอย่างคือทานอมัยบุญสำเร็จโดยการบริจาคทานแล้วก็ปฏิทานอมัยบุญสำเร็จโดยการให้ส่วนบุญทีนี้ปู่ย่าตายายของเราเนี่ยท่านรับทราบแล้วท่านก็อนุโมทนาเพราะฉะนั้นท่านได้รับเนี่ยรับในฐานะอนุโมทนาส่วนบุญที่เรียกว่าปัตตานุโมทนาใหม่บุญจะสำเร็จโดยการอนุโมทนาส่วนบุญมันก็เคยมีคำถามว่าแล้วเขาจะรู้ได้ยังไงคือในแง่ของความเป็นจริงเนี่ยท่านเหล่านั้นบางทีเนี่ยอาจจะไม่อยู่ในฐานะรับหรอกแต่มันจะออกมาในรูปของอะไรนะอายุวันโนสุขังพลังนะคือมันจะออกมาในรูปของไม่ใช่ออกมารูปอาหารแต่ออกมารูปอายุวันนะสุขพละก็พูดว่าพวกกามคุณทั้งห้าเนี่ยไม่ใช่พวกพรทั้งสี่เนี่ยแล้วก็รูปเสียงกลิ่นรสมันประณีตขึ้นนะรูปเสียงกลิ่นรสต่างๆประณีตขึ้นแล้วก็มีรัศมีมีอธิปดีอะไรทั้งหมดที่ท่านแสดงไว้10ประการด้วยกัน
มันก็เพิ่มพูนขึ้นแก่บุคคลเหล่านั้นคือบางครั้งเนี่ยเท่าที่พบหลักฐานแต่ว่าไม่พบระดับบาลีนะพบระดับชาวบ้านที่เขามีประสบการณ์ด้วยตัวเขาเองก็ทำเห็นว่าบุญกุศลบางอย่างเนี่ยแม้แต่ผู้รับไม่อนุโมทนาแต่จิตตานุภาพของผู้อุทิศมันแรงมันก็ไปถึงแต่รูปของอายุวนะสุขภละรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเนี่ยแต่ไม่ออกมารูปอาหารก็อาหารก็ไม่ใช่ออกมาในรูปกินนะฮะแต่ถ้าเราดูเปรตพระญาติพระเจ้าพิมพิสารก็อนุโมทนาแล้วก็ภาพชีวิตมันก็เปลี่ยนไปทันทีแสดงว่าก็เป็นพวกนั้นก็กลายเป็นอาหารทิพย์ที่เกิดไปหนุนช่วยร่างกายก็เป็นผลกรรมอ่ะพูดง่ายว่าตัวเป็นผลของกรรมดังนั้นเขาเองก็เกิดขึ้นจากการกระทำของเขาแม้เราจะอุทิศให้แก่ปู่ย่าตายายพ่อแม่ปู่ย่าตายายพวกเปรตพวกอะไรก็ตามนะฮะหมายความว่าเขาก็ต้องอนุโมทนาก็เป็นกุศลกรรมเห็นไหมผลจากการอนุโมทนาเนี่ยมันขจัดความริษยาออกไปคือคนเราสามารถทำใจชื่นชมยินดีต่อการกระทำความดีของบุคคลอื่นเนี่ยก็แสดงว่าใจต้องดีนะฮะใจต้องดีเพราะอะไรเพราะว่าตามปกติเวลาคนทำดีเนี่ยคนมักจะริษยาทีนี้คนหนึ่งเมื่อเกิดชื่นชมต่อการกระทำความดีของบุคคลอื่นก็แสดงว่าเขาก็จัดริษยาออกไปริษยาไปใจก็ใสใจก็เย็นใจก็สบายนะแล้วเขาก็ได้ส่วนแห่งบุญคือมันชำระล้างความริษยาร้อนเหมือนกันนะฮะริษยาร้อนแรงแล้วก็จะมีผลก็เป็นความสุขอีกเช่นเคยประการต่อไปก็จะมีกรรมเป็นกำเนิดหมายความเราจะเกิดเป็นอะไรเนี่ยเกิดเป็นคนเกิดเป็นสัตว์เกิดเป็นอะไรหรือแม้วิถีชีวิตเราที่เปลี่ยนไปเนี่ยการกระทำของเราสร้างความเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นแต่เราก็ไม่ได้ว่าไม่ถึงเรียกกำเนิดนะฮะหมายความว่าในแง่จริงๆก็หมายถึงการไปเกิดในกำเนิดต่างๆเกิดเป็นคนเกิดเป็นสัตว์เกิดเป็นคนรวยเกิดเป็นคนจนเกิดสกุลสูงสกุลต่ำเนี่ยฮะมันเป็นเรื่องกรรมที่ไปปรุงแต่งทำให้เราเกิดเป็นอย่างนั้นแล้วเราก็พื้นฐานเขาเรียกว่ามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เหมือนกับพืชเหมือนกับเชื้อสายนะฮะเหมือนเชื้อสายอย่างหนึ่งเหมือนกับพืชอย่างหนึ่งหมายความว่ากรรมชนิดนั้นมันก็ต้องให้ผลอย่างนั้นนะมันเหมือนกับมะม่วงก็ต้องออกผลมาเป็นมะม่วงแหละปฏิเสธไม่ได้หรอกเพราะว่ากรรมมันเป็นเผ่าพันธุ์แล้วก็กรรมมันเป็นพวกพ้องแล้วกรรมมันเป็นชนิดเป็นชนิดที่เราทำเราก็จะเป็นไปตามกรรมที่เรากระทำเอาไว้ก็ทำนองคล้ายๆกับเปรี้ยวหวานมันเค็มใช่ไหมเปรี้ยวหวานมันเค็มมันก็เป็นตัวผลกรรมที่เกิดขึ้นจากการรับประทานพอรับประทานอะไรเข้ามารสชาติของอาหารเหล่านั้นเราก็เป็นคนสัมผัสผลของกรรมในช่วงต่อไปก็มีลักษณะเช่นเดียวกันที่ท่านบอกว่ากรรมเป็นตัวจำแนกแบ่งแยกให้คนเลวและประณีตแตกต่างกันและตามปกติเวลาแสดงระดับกำเนิดเนี่ยนะฮะจะพูดถึงชาติหน้าเลยถ้าที่เป็นพระพุทธธรรมรัตน์นะเช่นในเรื่องที่ค่อนข้างจะแพร่หลายมากคือจุลกัมมวิภังคสูตรเนี่ยในกรณีเป็นอกุศลกรรมเนี่ยทรงแสดงว่าตายแล้วตกนรกถ้าเกิดมาเป็นมนุษย์ก็จะเป็นอย่างนั้นเช่นว่าโทษของการฆ่าสัตว์เนี่ยตายแล้วย่อมบังเกิดในทุกขติวินิบาตนรกอสุรกายถ้ากรรมไม่หนักถึงขนาดนั้นเกิดเป็นมนุษย์ก็จะมีอายุสั้นพันตายหรือว่ามีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนมากเป็นต้นนั้นก็แสดงถึงการตามให้ผลและกรรมเหล่านั้นมันก็สร้างภพชาติของเราสร้างกำเนิดของเราสร้างตระกูลของเราสร้างรูปร่างหน้าตาของเราก็ไปหมดแหละมันขึ้นอยู่กับกรรมแล้วถ้าเป็นยุคสมัยก่อนจริงๆเนี่ยสามารถถามได้นะทำไมคนนั้นเป็นอย่างนั้นทำไมคนนี้เป็นอย่างนี้ทำไมคนโน้นเป็นอย่างโน้นทำไมพระสารีบุตรจึงอิริยาบถไม่ค่อยจะเรียบร้อยนะบางครั้งก็อาจจะกระโดดข้ามคูอย่างเงี้ยพระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นวาสนาเขาเพราะว่าชาติก่อนๆโน้นก็เคยเกิดเป็นวานอนมาก็ติดนิสัยอยู่ก็ไม่ได้มีเจตนาพระอรหันต์นะแต่พระอรหันต์ละวาสนาไม่ได้เป็นต้นเนี่ยคือสามารถที่จะดึงเอาเรื่องไกลลิบๆขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นลักษณะนิสัยของคนขึ้นมาได้เพราะเรื่องของกรรมจึงเป็นเรื่องของชีวิตกรรมกับชีวิตเนี่ยที่จริงเป็นอันเดียวกันชีวิตเราก็คือกระบวนการเลื่อนไหลของกรรมแล้วเราก็สามารถควบคุมทิศทางของกรรมได้ด้วยถ้าหากว่า
มีความยินดีในกุศลกรรมทุกฟังทั้งหลายเสียงธรรมจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูรย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดีขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายเสียงธรรมจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมกำลังเสนอเรื่องกฎแห่งกรรมกฎแห่งกรรมนั้นที่จริงก็เป็นกฎธรรมชาตินะซึ่งมีอยู่แล้วเป็นอยู่แล้วโดยธรรมชาติของมันพระพุทธเจ้าทรงค้นรู้ด้วยพระญาณค้นพบด้วยพระญาณของพระองค์แล้วก็นำมาแสดงเปิดเผยชี้แจงกระทำให้ตื้นแต่ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือว่าเพื่อคนได้ตระหนักรับผิดชอบในการกระทำของตนเองเพราะตามปกติแล้วคนเราเวลาประสบผลเป็นความสุขก็มักจะไปคิดว่ามันมาจากการดลบันดาลประสิทธิ์ประสาทของสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ประสบความทุกข์ก็ไปนึกถึงโชคเคราะห์ผีหลวงเหลาเหล็กดวงชะตาราศีอะไรต่ออะไรก็โยนออกไปข้างนอกอยู่เรื่อยมันทำให้ขาดความรับผิดชอบขาดความระมัดระวังที่จะควบคุมพฤติกรรมของตัวเองให้เป็นไปสู่ทิศทางตามที่เราต้องการเพราะเมื่อเราคิดว่าผลที่เกิดขึ้นในชีวิตมันมาจากเรื่องอื่นก็จะไปให้ความสำคัญแก่เรื่องเหล่านั้นจนถือว่ามีการดลบันดาลในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีการบวงสรวงอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาจากโชคเคราะห์ก็ไปสะเดาะเคราะห์ไปทำพิธีกรรมต่างๆหรือมาจากผีหลวงเหลาเหล็กอะไรต่ออะไรต่างๆก็ไปเคารพนับถือสิ่งเหล่านั้นแล้วในที่สุดมันก็ไกลปัญหาไปทุกทีไกลสาเหตุของปัญหาคือไกลสาเหตุของปัญหาไปทุกทีเพราะจึงทรงสอนให้พิจารณาว่าเรามีกรรมเป็นของตนจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ซึ่งได้อธิบายมาในวันก่อนข้อต่อไปก็คือมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยหมายความว่าการอยู่การไปการมาการเป็นของเราเนี่ยอยู่ที่การกระทำของเราในแต่ละขณะเราขับรถไปเนี่ยเราเป็นพลเมืองดีก็ได้นะฮะเป็นฆาตกรก็ได้เราขับรถไปชนคนตายแล้วก็หนีเนี่ยก็กลายเป็นฆาตกรไปเลยเราขับรถไปก็เห็นคนประสบอันตรายก็หยุดรถเข้าไปช่วยเหลือนำไปส่งโรงพยาบาลเนี่ยก็กลายเป็นคนดีไปทันทีแต่เรื่องเหล่านี้ที่จริงก็ต้องระมัดระวังอีกเหมือนกันนะครับเพราะวันนี้เล่ห์เหลี่ยมโจรมันก็มาเยอะเหลือเกินบางทีก็ทำเป็นทีว่าเกิดอุบัติเหตุรถชนกันพอเพื่อนลงไปจะช่วยเหลือก็ปล้นเสียเลยเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจทั้งหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือคนดีนี่ท้อถอยแม้แต่วัดนะฮะเวลานี้ก็ไว้วางใจคนยากคือไม่รู้จะอยู่ยังไงแล้วคือเมื่อก่อนเนี่ยคนถ้าเข้าวัดแล้วก็วางใจได้นะแต่นี้ไม่แน่นะเราก็ช่วยเหลือให้พักอาศัยที่วัด
หรือไปขโมยของหนีไปตั้งกลางดึกแล้วตั้งแต่กลางคืนแล้วก็ทำให้ลำบากเหมือนกันแต่ทีนี้ถ้าไม่ช่วยมันก็ใจดำเกินไปนะวัดเนี่ยถ้าช่วยมันก็มีปัญหาตามมาตอนเวลานี้ก็ดีที่สุดก็คือถ้าขนาดที่ไม่แน่ใจสงสัยก็ต้องหาทางปลอดภัยไว้ก่อนแล้วก็อย่าให้เขาเดือดร้อนคือทำยังไงก็ได้แล้วก็มาสรุปให้คนตระหนักว่ายังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปากังวาตัสสดายโดโควิสามิเราจักทำกรรมอันใดไว้ดีหรือชั่วก็ตามเราจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นอย่างที่บอกไว้ในวันก่อนว่าทุกอย่างมันมีอยู่3ช่วงมีเจตนาทำพูดคิดออกไปแล้วก็เกิดผลตามที่ทำพูดคิดแล้วเราก็เป็นผู้เจ้าของผลไอ้ตัวผลเนี่ยมันอยู่นานการครอบครองผลนี่จะอยู่นานเพราะว่าเมื่อเราทำลงไปแล้วถ้าเขายังไม่ให้ผลเนี่ยเขาก็ไม่ได้หายไปไหนซึ่งมันผิดกับตัวเจตนาเจตนาเกิดแล้วจะดับไปเลยแล้วก็เปลี่ยนเจตนาได้ตัวผลก็อยู่ระยะสั้นแต่ตัวเขาเรียกว่าไอการครอบครองตัวผลเนี่ยนะครอบครองตัวผลอยู่ระยะยาวคล้ายๆกับความรู้ที่มันอยู่กับเราเนี่ยอยู่ระยะยาวบาปนี่อยู่กับเราระยะยาวบุญนี่อยู่กับเราระยะยาวเช่นสมมติว่าเราให้ทานแล้วก็คนรับทานไปเราก็ได้รับความสุขใจดีใจแต่ว่าตัวผลบุญที่เกิดขึ้นจากการให้ทานเนี่ยมันจะอยู่กับเราแล้วก็กลายเป็นการสะสมบุญเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงสอนในรูปของการสะสมคือให้ทำบ่อยๆแล้วสั่งว่าถ้าบุคคลจะทำบุญให้ทำบุญนั้นบ่อยๆให้ปลูกฝังความพอใจในบุญนั้นเพราะการสะสมบุญเอาไว้จะนำความสุขมาให้ทำบาปก็มีระยะตรงกันข้ามคือไม่ให้สะสมบาปอย่าดูหมิ่นว่ามีเพียงเล็กน้อยและจะไม่ให้ผลมันหยาดฝนที่ตกลงทีละหยาดเนี่ยสามารถจะทำภาชนะซึ่งรองรับให้เต็มได้ชั้นใดถ้าบุคคลกระทำบาปมีใจยินดีในบาปมีการสะสมบาปเอาไว้ในสุดจิตใจก็จะเต็มด้วยบาปอย่างที่บอกไว้ในวันก่อนว่าคำว่ากรรมเนี่ยเป็นคำกลางๆคือใช้ดีก็ได้ใช้ไม่ดีก็ได้ใช้กลางๆก็ได้แต่ว่าเพื่อให้ชัดเจนเนี่ยถ้าดีท่านเรียกว่ากุศลกรรมผลของเขาก็คือบุญถ้าไม่ดีก็เรียกอกุศลกรรมผลของเขาก็คือบาปแล้วก็ผลของบาปคือทุกข์นะฮะท่านจึงเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทุกขโตก็ไปสู่ทุกขติผู้ดำเนินไปชั่วแล้วก็ไปสู่สถานที่ชั่วอีกฝ่ายหนึ่งก็ดำเนินไปดีเรียกว่าสุขโตก็ดำเนินไปดีก็ไปสู่สุขติส่วนสุคติก็กลายเป็นรายละเอียดที่มีความหยาบกลางประณีตขึ้นไปโดยลำดับทีนี้กรรมที่เป็นกลางๆเนี่ยมันไม่ให้ผลข้ามภพชาติอย่างนั้นหรอกแล้วก็ให้ผลในปัจจุบันนี่แหละเช่นว่ากินข้าวเนี่ยมีความอิ่มก็จบแล้วแต่ว่าถ้าเจตนาหรือว่าของนั้นได้มาในทางไม่ดีเนี่ยฮะมันก็กลายเป็นบาปเหมือนกันทีนี้ก็ต้องการให้มองว่าไอ้หลักการตรงนี้เวลาพระพุทธเจ้าทรงแสดงหรือปรากฏอยู่ในพระบาลีในที่ต่างๆมันก็บ่งบอกให้เราทราบว่ากรรมมีทั้ง3ประเภทนั่นแหละเช่นว่ากัมมังสเตวิภัจจติยเดดังหินะปณิตตายะคำนี้เป็นคำที่ค่อนข้างแพร่หลายกรรมย่อมจำแนกแบ่งแยกให้คนทรามและประณีตแตกต่างกันออกไปยกตัวอย่างว่าคนเดินไป 4-5 คนแล้วเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยเกิดหกล้มเพื่อนคนหนึ่งก็วิ่งเข้าไปช่วยประคองเพื่อนคนหนึ่งก็ยืนดูเฉยๆเพื่อนคนหนึ่งก็หัวเราะเพื่อนคนหนึ่งก็ด่าส่งเลยเห็นไหมเหตุการณ์อย่างเดียวกันเนี่ยเป็นเหตุให้คนทำบุญทำบาปได้หรือบางทีเพื่อนคนหนึ่งไปฉกกระเป๋าเขาแล้วก็วิ่งหนี
เพื่อนคนหนึ่งก็พอเห็นตำรวจไล่จับเพื่อนก็วิ่งเข้าไปช่วยคนหนึ่งก็ยืนดูเฉยๆคนหนึ่งก็หัวเราะคนหนึ่งก็ด่าส่งเลยอันนั้นก็แสดงว่าการกระทำของในขณะนั้นจำแนกคนแต่ถ้าเรามองดูเหตุการณ์ตรงนั้นเราก็จะเห็นว่าในกรณีแรกว่าเพื่อนที่ช่วยเนี่ยเป็นคนดีเพื่อนยืนดูเฉยๆก็ใจจืดเกินไปเพื่อนที่หัวเราะก็เสียมารยาทแล้วก็ใจร้ายเกินไปพวกที่ด่าส่งก็เกินไปนะเกินกว่าเพื่อนเลยคือซ้ำเติมเขาก็เป็นคนดีคนชั่วกันในขณะนั้นด้วยการกระทำในขณะนั้นเพราะบางครั้งเวลาเราพูดเพื่อให้เห็นผลจะเนี่ยทำดีก็ดีทำชั่วก็ชั่วทำดีก็เป็นคนทำดีทำชั่วก็เป็นคนทำชั่วทำดีก็รับผลดีทำชั่วรับผลชั่วทีนี้ผลนี่จึงมันเกิดในขณะนั้นทันทีแล้วเกิดที่จิตเราในขณะนั้นถ้าคนอื่นก็พบเห็นก็เกิดขึ้นในขณะนั้นเป็นการยกย่องเป็นการตำหนินี่ก็เห็นกันในขณะนั้นแล้วก็การได้รับการยอมรับนับถือจากสังคมได้รับการดูหมิ่นจากสังคมก็เห็นในขณะนั้นแล้ววันก่อนดูข่าวดูข้ออะไรช่อง3ก็ชอบเอานำชีวิตที่ยากไร้นะวงอะไรนะวงเวียนชีวิตอะไรเนี่ยนะมาดูเนี่ยคือพอเห็นเหตุการณ์อย่างนี้แล้วมันหดหู่ก็นึกว่าถ้าเรามีกำลังช่วยเนี่ยก็อยากจะช่วยทั้งนั้นก็นึกถึงว่าลูกนี่ก็อายุ60แม่ก็80กว่าลักษณะก็ฟังอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วก็รู้สึกว่าคุณยายนี่ว้าเหวนะตานี่ว้าเหวมากแล้วก็หลานก็ยังเล็กๆแต่คนคนนี้แกก็พอหาสตางค์ได้ไม่น่าเชื่อนะฮะบางทีเดือนเดียวมีสตางค์เข้าบ้าน100 บาทน่ากลัวแล้วก็เสร็จแล้วก็มีสุภาพสตรีท่านหนึ่งไปบริจาคเงินให้เรารู้สึกอนุโมทนาก็บอกว่าไอ้ข่าวคราวอย่างเนี้ยนำออกมาสู่สาธารณะเนี่ยอย่างน้อยก็เตือนจิตสะกิดใจกระตุ้นเตือนให้คนได้คิดนะว่าพี่น้องเราในลำบากอยู่เยอะเลยที่เดือดร้อนอยู่เยอะเลยแล้วก็ไม่เป็นอบายมุขไม่ขี้เกียจนะถ้าพวกอบายมุขก็ไม่อยากช่วยหรอกแม้แต่ญาติพี่น้องตัวเองก็ไม่อยากช่วยแต่ว่าคนที่ไม่อยู่ไม่ตกอยู่ในอบายมุขเลยแต่สภาพชีวิตแร่งแค้นเนี่ยยากไร้ขัดสนคนชราภาพเนี่ยทุพพลภาพเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดกุศลเจตนาอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราเกิดเจตนาก็เป็นบุญนะแล้วก็นึกว่าทำยังไงจะช่วยเหลือเขาได้เดี๋ยวทำอะไรจะมีส่วนแบ่งเบาปัญหาความทุกข์ยากเดือดร้อนให้แก่เขาได้คิดอย่างนั้นก็เป็นกุศลเจตนาแล้วคือไม่คิดในทำนองเบียดเบียนเขาเราก็กรรมมันก็จำแนกความคิดจิตใจของเราพฤติกรรมของเราความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ที่เกิดขึ้นภายในใจเราอันนี้เห็นได้จะๆนะครับแล้วก็รับสั่งว่าการงานอะไรที่ย่อหย่อนย่อมไม่มีผลมากเห็นไหมตรงเนี้ยที่จริงมันเน้นที่ความเพียรพยายามเอาจริงเอาจังมีความมุ่งมั่นซึ่งอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ไม่ดีก็ได้กลางๆก็ได้นะแต่ว่าเน้นจริงๆเนี่ยเน้นที่กลางๆกับเน้นที่ดีไม่ใช่เน้นที่การทำชั่วย่อหย่อนนะถ้าถึงทำแล้วก็ทำให้น้อยเนี่ยมันก็ดีกว่าทำมากนะคืออย่าลืมว่าตัวนี้ก็เน้นการงานธรรมดาในการครองเรือนอย่างหนึ่งแล้วก็การประพฤติความดีอย่างหนึ่งถ้าทำย่อหย่อนผลมันก็น้อยถ้าทำต่อเนื่องเอาจริงเอาจังมีความมุ่งมั่นสูงผลมันก็มากหรือว่าบางครั้งนี่ทรงแสดงเป็นรูปผลซึ่งรอคอยเราอยู่ในอนาคตบางครั้งเป็นภาพทรงสอนในรูปเป็นภาพเช่นว่าบุญกุศลที่บุคคลทำเอาไว้เนี่ยจะรอต้อนรับคนที่ทำบุญเมื่อตายจากโลกนี้ไปเนี่ยเหมือนกับญาติพี่น้องซึ่งรอคอยญาติอันเป็นที่รักของตนซึ่งจากบ้านไปไกลแล้วก็ย้อนกลับมาสู่บ้านของตนฉะนั้นแต่บางทีก็จะสอนในแนวตรงกันข้ามเช่นว่ากรรมชั่วของตนย่อมนำไปสู่ทุกขติเพราะคนเราที่ติดคุกก็เพราะกรรมนะได้รับความสุขก็เพราะกรรมได้ลาภได้ยศได้สรรเสริญก็เพราะกรรมเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์ก็เพราะกรรมคือการกระทำไม่ใช่ดลบันดาลนะฮะที่จริงก็เพราะการกระทำของเราเองจะถือว่าดลบันดาลก็ฟังได้นะฮะ
แต่ไม่ใช่ว่ามันมาจากสวงสวรรค์อะไรมันมาจากการบันดาลของกรรมเพราะฉะนั้นถ้าเราจะพูดว่าบันดาลเนี่ยใช้คำว่ากรรมบันดาลเนี่ยจะถูกที่สุดเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเกิดขึ้นเฉพาะแก่คนที่ทำกรรมนั้นเท่านั้นเหมือนกับเรารับประทานอาหารอยู่ในโต๊ะเดียวกันแล้วก็มีอาหารชนิดหนึ่งมันเป็นพิษมันเป็นพิษเฉพาะคนที่รับประทานนะคนไม่รับประทานก็ไม่ได้เป็นพิษอะไรแล้วก็ทรงเน้นในกรณีของการกระทำบอกว่าความดีคนดีทำได้ง่ายความดีคนชั่วทำได้ยากอันนี้ก็แสดงถึงพื้นฐานคนคือการกำหนดว่าดีชั่วเนี่ยมันค่อนข้างจะสากลแต่ว่าก็มีอยู่สองประเด็นนะฮะสองประเด็นคือประเด็นหนึ่งที่เราเรียกว่าโลกวัชชะคือเป็นความผิดทั่วโลกเป็นความดีทั่วโลกเนี่ยเป็นความดีสากลเป็นความผิดสากลเนี่ยคนดีเขาทำได้ง่ายในกรณีที่เป็นความดีเนี่ยแต่จะให้เขาทำชั่วเนี่ยก็ทำได้ยากในทำนองตรงกันข้ามเนี่ยโทษที่ผิดสากลเช่นว่าการฆ่าการลักการประพฤติผิดในกามการโกหกหลอกลวงต้มตุ๋นใส่ร้ายกันเนี่ยคนก็ทำกันหน้าเฉยแต่เฉยก็แสดงคนชั่วก็ทำได้ง่ายเขาทำสบายๆแล้วไม่รู้สึกอะไรอ่ะเป็นเรื่องที่น่ากลัวความคิดบางอย่างที่ออกมาแล้วก็เป็นเรื่องน่ากลัวว่าทำยังไงล่ะคนเราก็มากขึ้นตอนนี้เขาบอกว่าคนเรา60 ล้าน600,000 คนแล้วนะฮะแล้วก็มีผู้หญิงมากกว่าผู้ชายตั้งล้านกว่าด้วยปัญหาต่างๆมันจะตามมาอีกเยอะเพราะฉะนั้นทำยังไงจึงจะให้คนได้สำนึกกลัวบาปถ้าทำบุญไม่ได้อย่าทำบาปนะจึงสอนว่าความชั่วไม่ทำเสียเลยดีกว่าเพราะอะไรเพราะว่าความชั่วนั้นจะตามแผดเผาถ้าเราไม่ทำเนี่ยกรรมนั้นก็ไม่สามารถจะมาพ้องพาอะไรเราได้มันเป็นอันตรายแก่เราได้อย่างคล้ายๆกับกินอาหารที่เป็นพิษดังที่ว่าเนี่ยหรือว่าแม้แต่สมมติว่านะสมมติว่าเพื่อนเราไปลักขโมยมาแล้วก็มานั่งคุยมานั่งดื่มอะไรกับเรากันอยู่เนี่ยเต็มโต๊ะเลยเวลาตำรวจมาจับเนี่ยก็ไม่จับเราอ่ะก็จับเฉพาะเพื่อนเราเท่านั้นเองนั่นเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ทำกรรมบางครั้งบางคราวนะฮะอาจจะเชิญไปให้การเพื่อเป็นพยานแต่ว่าถ้าคนและสถานที่เนี่ยตามปกติเขาก็ไม่เอาไปมันคนละเรื่องกันคือว่าเพื่อนเราไปทำหรือไม่ทำเนี่ยเราก็ไม่รู้แต่ตอนที่นั่งคุยนี่คุยในฐานะเพื่อนคุยกับเพื่อนเท่านั้นเองเว้นไว้แต่ว่ามีหลักฐานเป็นอย่างอื่นอาจจะมีข้อสงสัยอะไรอยู่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นท่านบอกว่าความดีนั่นแหละทำไว้ดีกว่าเพราะอะไรเพราะว่าความทำแล้วเนี่ยแน่นอนที่เราไม่ต้องเดือดร้อนใจแล้วความดีมันจะให้ผลเป็นความสุขแก่คนที่กระทำความดีเหล่านั้นนี่ก็เป็นกฎเกณฑ์ง่ายๆเป็นสูตรง่ายๆที่ทรงแสดงสั่งสอนเอาไว้ด้วยข้อความสั้นๆเพื่อสะดวกต่อการทำความเข้าใจบอกกรรมใดแล้วร้อนใจในภายหลังกรรมที่ทำแล้วนั้นไม่ดีอันนี้คือต้องดูก่อนอะไรก็ตามคิดอย่างน้อยก็ฉุกคิดเฉลียวคิดหยุดความคิดเอาไว้ก่อนทำอะไรทำอย่างไรทำไปเพื่ออะไรทำแล้วได้ประโยชน์อะไรต้องมองที่ประโยชน์ให้เจอถ้าเห็นท่าไม่เป็นประโยชน์เราอย่าไปยุ่งเกี่ยวเป็นดีที่สุดคือปลอดภัยไว้ก่อนเรื่องบางเรื่องนี่เราก็ไม่รู้หรอกมันจะออกหัวออกก้อยยังไงแต่ถ้าเห็นท่าไม่ดีเราก็ขอให้ปลอดภัยไว้ก่อนท่านก็บอกว่าแต่ว่ากรรมใดก็ตามที่ทำแล้วเนี่ยมีความสบายใจไม่เดือดร้อนใจในภายหลังก็รีบทำเลยเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆเราในปัจจุบันเนี่ยมันชัดเจนมากเลยนะฮะถ้าเราใช้ความเชื่อเป็นหลักไว้เนี่ยอย่างพระเจ้าทรงแสดงเรื่องอย่างนี้ยกตัวอย่างว่าเรื่องทานนะไม่ใช่เรื่องบุญกิริยาวัตถุ10นะฮะเราต้อง3 ข้อเนี่ย3 ข้อแรกเนี่ย
ทานเนี่ยเป็นรูปของการอยู่ร่วมกันอย่างเป็นมิตรนะเราไม่ต้องพูดเป็นธรรมะก็ได้คือว่าถ้าเรามีน้ำใจโอบอ้อมอารีต่อกันเนี่ยมันก็อย่างที่คติไทยเขาบอกว่าไม่ใช่ชาติไม่ใช่เชื้อถ้ามีความเอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้ออาตมาแม้จะเป็นชาติเป็นญาติเป็นเชื้อถ้าไม่มีความเอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้อในป่าคติไทยมองไม่คมเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ที่จริงมันจะเกิดเป็นสวัสดิการคือสงเคราะห์อนุเคราะห์กันคนเราที่อยู่ร่วมกันถ้าขาดความมีน้ำใจต่อกันมันก็ลำบากนะเวลาคนหนึ่งก็เดือดร้อนก็พออยู่ในวิสัยที่ช่วยกันได้ก็ช่วยกันอย่างที่ท่านเล่าถึงว่าเศรษฐีคนหนึ่งเนี่ยตั้งคำถามขึ้นมาให้พวกชายหนุ่มเขาตอบแล้วใครตอบได้เนี่ยแกจะให้ลูกสาวก็จะมอบสมบัติให้เพราะว่าไม่มีลูกชายว่ามีปลามาตัวหนึ่งเนี่ยทำยังไงให้กินได้นานคนก็ตอบไปต่างๆนานานะก็แล้วแต่ใครแต่ว่าคนหนึ่งนี่ตอบว่าก็ใช้ปรุงเป็นอาหารแล้วก็แจกจ่ายไปตามเพื่อนบ้านอันนี้คือแนวสังคมไทยนานมาแล้วเคยไปที่ก็จำซอยได้นะชื่อซอยเสนาสฤทธิเดชอยู่ทางเมืองนนท์คือรถมันเลี้ยวแล้วมันชะลอแล้วก็เห็นเด็กเอาอาหารใส่ถาดเหมือนกันเลยเดินไปก็พอดีก็อีกคนก็ถามเอาไปไหนก็เอาไปแจกก็นี่สังคมไทยเป็นลักษณะของน้ำใจที่อบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทานมันออกมาในรูปของการสงเคราะห์รูปของการอนุเคราะห์ไอ้อย่างนี้แนวอนุเคราะห์มันไม่ใช่เขาขาดแคลนหรอกแต่เป็นการแสดงความมีน้ำใจและในหนึ่งก็ต้องการบูชาความดีของท่านซึ่งแต่ละเรื่องเนี่ยความรู้สึกต่อผู้รับเราก็ดีความรู้สึกต่อสิ่งที่เราให้เราก็ดีแต่สิ่งเหล่านี้มันมีค่าในด้านจิตใจไม่ใช่มีค่าในด้านอาหารนะอาหารมันไม่กี่ตังค์หรอกแต่ว่าค่าด้านจิตใจเนี่ยมันจะแพงเหมือนกับเราซื้อของเนี่ยเราจะเห็นค่ามันจำกัดทันทีแต่ว่าของนั้นถ้าเขาให้เราเนี่ยค่ามันก็เยอะหรือเราให้เขาเนี่ยถ้าเขากตัญญูมีเขาแม้เขาสำนึกคุณเนี่ยค่ามันก็เยอะนั้นทานจึงถือว่าเป็นบุญแล้วก็ในกรณีอย่างในปัจจุบันเนี่ยเศรษฐกิจไม่ค่อยดีน้ำมันก็แพงอะไรก็แพงนะฮะเราอย่าไปเน้นที่ให้ทานวัตถุให้มากมันเน้นที่การให้อภัยเนี่ยโดยเฉพาะสร้างบ้านให้เป็นสวรรค์วิมานอย่าทะเลาะอย่าวิวาทอย่าขัดแย้งกันอะไรก็ผ่อนปรนให้อภัยกันอดกลั้นอดทนกันไม่ถือสาความกันตลอดถึงเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยฮะมีน้ำใจต่อกันไม่ส่งเสียงดังไม่รบกวนเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงก็อยู่กันขนาดเนี้ยนะแบบอภัยทานหรือว่ามีอะไรมีข่าวคราวมีเรื่องราวอะไรดีงามบอกกล่าวชี้แจงแสดงให้เหตุผลกันตักเตือนให้สติกันเวลาเนี้ยมีอะไรอาการได้ไรหาเงินแบบชาปนกิจบ้างอะไรต่ออะไรบ้างนี่ยุ่งยากเหลือเกินแต่ส่วนมากมันก็ต้มกันเป็นเรื่องใหญ่คือไม่ใช่ปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงแต่ว่าช่วยกันให้สติเตือนใจเห็นไหมตรงนี้ที่จริงมันก็เป็นทานอ่ะแต่มันเป็นอภิบาลมันเป็นเขาเรียกบริการในลักษณะการบริการช่วยเหลือเกื้อกูลกันและพอศีลเนี่ยมันเป็นทั้งสวัสดิภาพและทั้งสวัสดิการเพราะศีลพอมันประณีตขึ้นไปเนี่ยมันจะออกไปในราวของการอบอุ้มคุ้มครองนะเช่นสมมติว่าเราพัฒนาศีลข้อที่หนึ่งจะเป็นเมตตาต่อสมมติว่าเมตตาต่อนายกอย่างเงี้ยนอกจากเราจะไม่ละเมิดสิทธิในชีวิตในทรัพย์สินในครอบครัวแล้วก็ของนายกหรือโกหกเราลงนายกแล้วเนี่ยนายกมีอันตรายเราก็ช่วยเหลือป้องกันให้ทรัพย์สินนายกกำลังจะเป็นอันตรายเราก็ช่วยเหลือให้ทรัพย์สินนายกขาดแคลนเราก็ช่วยได้ถ้าเรามีกำลังช่วยเนี่ยปัญญาก็นายกมีอันตรายเราก็ช่วยปกป้องให้นอกจากว่าไม่ล่วงละเมิดแล้วนะช่วยปกป้องให้ด้วยคือจิตใจมันจะเยือกเย็นจะอบอุ่นและจะเป็นสุขจากการได้ทำผลบุญจึงมีสุขเป็นผลที่พระเจ้าทรงแสดงว่าสุขัสเสตังอธิวัจนังคำว่าบุญนี้ที่จริงมันก็คือความสุขหมายถึงความสุขนั่นเองแต่ว่ามันความสุขต้องเกิดขึ้นจากการกระทำดีถ้าทำชั่วยังไงก็ไม่ได้เกิดสุขหรอกเพราะงั้นท่านจึงบอกว่า
กรรมใดที่ทำแล้วไม่เดือดร้อนใจในภายหลังเนี่ยกรรมนั้นก็เป็นการดีทีนี้สำหรับคนซึ่งไม่ดีและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือคนที่ไม่มีศรัทธาเลื่อมใสในศาสนาเนี่ยคือมันค่อนข้างจะพูดยากนะสังคมยุควัตถุเนี่ยมันต้องนั่งคุยกันนานแล้วก็ต้องตั้งปัญหาถามแล้วก็ทำความเข้าใจกันค่อยๆให้เขาคิดที่จริงงานศาสนานี่เป็นงานบริการจริงๆเนี่ยก็ยังนึกถึงบางทีที่พระเขาก็มาพูดมาหาในทำนองที่จะจัดกิจกรรมอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นแต่ก็มีที่อะไรไปอยู่เยอะเนี่ยฮะเขาก็บอกว่ามันก็ไม่ควรจะมองไปในเรื่องที่ผลประโยชน์ที่เราจะได้เพราะศาสนานี่มันก็มองในแนวให้แนวการบริการช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้วเราก็สนองงานพระพุทธเจ้านะช่วยสื่อสารธรรมะให้พระเจ้าแสดงว่าอย่างไงเราก็นำมาเปิดเผยชี้แจงแสดงให้ฟังเขาจะรับหรือไม่รับก็เป็นเรื่องของเขาแต่ว่าเราเองเนี่ยอย่าคิดไปในเรื่องเงินเรื่องทองมากเกินไปเพราะปัญหาเวลาเนี้ยที่ทางราชการก็ทุ่งจริงเรื่องการเรียรัยเรื่องใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมเรื่องอะไรล่ะทำนำทัวร์อะไรเนี่ยนะฮะนำทัวร์ก็สรุปว่าทำยังไงแสดงให้ถึงให้แสดงออกให้เห็นว่าเรามีธรรมะหลักการของธรรมะเป็นหลักการอภิบาลไม่ใช่หลักการที่จะไปขอแสวงหาผลประโยชน์อะไรจากใครคือการถ่ายทอดธรรมะนี่มันเป็นการถ่ายทอดด้วยจิตเมตตากรุณาคือมุ่งดีปรารถนาดีต่อบุคคลอื่นไม่ใช่มองด้วยโลภะไอ้โลภะนั้นมันพวกขายตรงแล้วมันไม่ใช่เรื่องของธรรมะในศาสนาแล้วประการต่อไปท่านบอกว่าการใดแลเป็นประโยชน์ด้วยดีด้วยการนั้นทำได้ยากยิ่งนี่สำหรับคนผ่านนะปัญหาว่าใครทำได้ยากเราเห็นว่าคนโง่เนี่ยจะทำยากเพราะรู้สึกตัวเองสูญเสียผลประโยชน์ตัวเองจะต้องเสียสละจะต้องทนทุกข์ทรมานจะต้องเหน็ดเหนื่อยจะต้องลำบากแต่ว่าโดยหลักธรรมชาติเนี่ยเราสังเกตว่าความสุขนี่เกิดขึ้นจากการเอาทุกข์มาลงทุนอย่างนิพพานสุขของพระพุทธเจ้านี่ชัดเจนมากเลยเกือบเป็นเกือบตายเลยนะทรมานพระวรากายอยู่เนี่ยเอาทุกข์มาลงทุนแล้วในที่สุดพระองค์ก็ได้เอกันตบรมสุขคืออมตะมหานิพพานได้ถ้าเราลงทุนน้อยความสุขเราก็ได้น้อยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราดูอะไรมันคล้ายๆกับอะไรคล้ายๆกับเขาให้มาเนี่ยสุขทุกข์เนี่ยมันมีมาโดยธรรมชาติอย่างหนึ่งถ้าเราสุขมาใช้ซะก่อนตอนเด็กๆเที่ยวเสเฮฮาสนุกสนานไม่เล่าไม่เรียนมัวเมาหมกมุ่นอยู่ในบายมุขทั้งหลายเนี่ยเอาสุขมาใช้หมดตอนหนุ่มๆตอนแก่ยังเหลือแต่ทุกข์เลยเพราะเราจะเห็นว่าคนแก่ที่ประสบความยุ่งยากลำบากในส่วนใหญ่แล้วตอนเด็กๆเนี่ยชักมีปัญหาแต่ว่าก็ไม่รู้จะไปซ้ำเติมอะไรเขานะฮะเขาแก่แล้วก็มีแต่ว่าเข้าไปช่วยเหลือทีนี้ทำยังไงว่าให้มันรู้สึกตั้งแต่ต้นๆเนี่ยปลูกฝังกันตั้งแต่ตอนเป็นเด็กๆแล้วก็แสดงว่าสุขไม่เป็นผลของคนทำชั่วจะได้โดยง่ายคนชั่วจะได้สุขเพราะการทำชั่วนี่เป็นไปไม่ได้ถ้าสนุกนี่ไม่แน่นะพวกนี้เขาขนองบางคนก็อะไรล่ะพวกมือปืนทั้งหลายไปฆ่าคนมาแล้วดื่มเหล้าสนุกสนานเนี่ยเขาก็เป็นสุขเขานะฮะสนุกเขาไม่ใช่สุขแต่ที่จริงก็วิตกกังวลหวาดระแวงนะฮะพวกนี้เขาเรียกวิปฏิสารจะมีความเดือดร้อนใจอยู่ตลอดระยะเวลาถึงแม้จะนั่งดื่มฉลองกันก็เถอะแต่ว่าก็มองซ้ายมองขวากลัวภัยกลัวอันตรายจากเจ้าหน้าที่จากฝ่ายตรงกันข้ามนะพวกนี้อยู่ไม่ค่อยเป็นสุขหรอกแล้วเราลองดูเถอะแต่แปลกไม่มีสำนึกหลับจำแต่มันถือว่าเป็นเรื่องแปลกว่าเรื่องนี้มันซ้ำซากเหลือเกินนะฮะทุกวันที่ปรากฏเป็นข่าวเนี่ยแต่ทำไมไม่ได้ศึกษาสำเนียกในเรื่องตรงนี้เอาเป็นแบบอย่างที่ควรเว้นและควรประพฤติเพราะฉะนั้นก็ย้ำเตือนว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนี่เป็นการบอกเป็นการสูตรทำดีก็ได้ทำดีทำชั่วก็ได้ทำชั่ว
ทำดีก็ดีทำชั่วก็ชั่วทำดีก็เป็นคนดีนะฮะเป็นคนทำดีทำชั่วก็เป็นคนชั่วทีนี้คนเราเป็นคนดีคนชั่วก็เพราะการกระทำของเราบางทีพระเจ้าทรงแสดงกระจายว่าการเป็นอะไรทั้งหมดของเราในโลกเนี่ยเป็นเพราะกรรมของเราเป็นชาวนาก็เพราะการกระทำเป็นชาวสวนก็เพราะการกระทำเป็นคนขับรถก็เพราะการกระทำเป็นตำรวจเป็นทหารเป็นนักการเมืองเพราะการกระทำทั้งนั้นเลยอันนี้คือหลักการว่าการกระทำของเราเนี่ยบ่งบอกว่าเราเป็นใครคนหนึ่งกำลังดำนาเนี่ยเราจะบอกว่าเป็นนายกเนี่ยก็ไม่ได้แม้นายกไปดำนาก็ตอนนั้นก็เรียกคนดำนาแต่นั้นเองเพราะเขาดูจากกิริยาที่ทำมองจากกิริยาที่ทำคนขับรถจอดรถแล้วก็ลงเดินก็กลายเป็นคนเดินไม่ใช่คนขับรถแสดงการเป็นทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะการกระทำของเราในแต่ละขณะเนี่ยบ่งบอกว่าเราเป็นอะไรก็ดูที่ว่าเราทำอะไรแล้วก็ทำอย่างไรเราก็เป็นตามการกระทำของเราเขียนหนังสือเราก็เป็นคนเขียนหนังสือกำลังอภิปรายก็เป็นคนอภิปรายนะฮะตรงนี้กระจายหมดเลยรับสั่งว่าแม้กษัตริย์ไปทำนาก็ไม่ใช่กษัตริย์ก็เป็นชาวนาหรือว่าพราหมณ์ไปค้าขายเนี่ยก็ไม่ใช่พราหมณ์มันก็เป็นพ่อค้าหรือว่าพ่อค้ามาบวชมันก็ไม่ใช่พ่อค้าแต่ว่าเป็นนักบวชเห็นไหมมันเป็นที่การกระทำของเราเพราะฉะนั้นสัตว์โลกก็เป็นไปตามการกระทำของเขาแต่ในการกระทำเนี่ยท่านบอกว่าให้ใคร่ครวญให้ดีให้คิดให้ดีคือทุกวันต้องรอบคอบเยอะนะครับเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันเสี่ยงโดยไม่รู้หัวรู้หางอะไรเลยเพราะเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ในเรื่องราวต่างๆแล้วก็เขาเรียกอะไรนอนหลับโรงโปนะฮะบางทีเขาก็เล่นการพนันกันเราก็ไปนอนหลับอยู่ในสถานที่นั้นก็ถูกตำรวจจับด้วยสังคมในปัจจุบันเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังมากเพราะงั้นอย่างพวกอโคจรในปัจจุบันเนี่ยนะโคจรคือสถานที่ที่ไม่ควรไปเนี่ยเราจะเห็นว่าคนบางคนเนี่ยโผล่ออกมาจากสถานที่นั้นหรือเฉียดใกล้เข้าไปที่นั้นหรือแม้แต่เดินผ่านแล้วใครถ่ายรูปติดสักรูปหนึ่งก็แย่แล้วนะฮะโดยเฉพาะยังเป็นพระเนี่ยคือยังเป็นห่วงเลยไปจนเวลานี้เรื่องอินเทอร์เน็ตเนี่ยอาตมายังดูไม่เป็นนะฮะแต่ว่าดูจากข่าวคราวต่างๆเนี่ยเราอย่านึกว่าเป็นเครื่องมือมีคุณอนันต์แต่ก็มีโทษมหันต์แล้วปัญหาสำคัญว่าคนไปเล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่ได้มีคนคุมแกก็อยากดูตามที่ใจแกอยากดูแต่ผลสุดท้ายใจมันก็ไหลลงต่ำพอจากตัวเลขเนี่ยก็แสดงว่าก็ไปดูเรื่องที่มันจะนำไปสู่ปัญหามากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะอาชญากรรมทางเพศความซ้ำซ้อนทางเพศเนี่ยมันจะติดตามมาเยอะเลยแล้วก็ปัญหาเรื่องการอะไรล่ะปัญหาเรื่องลูกไม่มีพ่อปัญหาสภาพบ้านแตกโอ้มันจะตามมาอย่างไม่รู้จะว่ายังไงนะฮะคือน่าสยดสยองทีเดียวดังนั้นจึงสอนให้ใคร่ครวญเพราะอะไรเพราะถ้าเราทำแล้วนี่มันทำคืนไม่ได้ถ้าทำก็คือทำใหม่เป็นเรื่องอื่นนี่เป็นกฎเพราะว่าชีวิตเรามันไปสัมพันธ์กับขณะเวลาพระเจ้าทรงสั่งสอนเอาไว้ว่าขณะอย่าล่วงเลยท่านทั้งหลายไปเพราะคนที่ปล่อยขณะให้ล่วงเลยไปเนี่ยจะต้องเศร้าโศกเสียใจในการภายหลังถ้าจะทำความดีก็รีบทำในขณะนั้นพอความดีเกิดปั๊บต้องรีบทำปุ๊บทันทีถ้าไม่งั้นไม่ได้ทำให้เราสังเกตว่ากิจกรรมที่เป็นกุศลในทางสื่อโทรทัศน์ต่างๆเนี่ยนะก็เป็นเรื่องที่น่าร่วมบริจาคเท่านั้นจิตตุปบาทที่เกิดขึ้นปรารถนาจะบริจาคนั้นเรียกว่าเกิดขึ้นได้บ่อยๆแต่ว่าจบลงด้วยการไม่ได้บริจาคนั่นก็หมายความไงเพราะว่าถ้าใจมันช้าอยู่เนี่ยอกุศลจะท่วมทับใจท่านบอกว่าเมื่อจาคะเจตนาคือเจตนาที่จะเสียสละบังเกิดขึ้นเนี่ยถ้าบุคคลไม่รีบสละแล้วมัจฉิรจิตร้อยดวงพันดวงจะเกิดขึ้นครอบงำความคิดเหล่านั้นเอาไว้แล้วในสุดก็จบลงด้วยการบริจาคไม่ได้ด้วยการสละไม่ได้ท่านจึงสอนให้พิจารณาว่ารู้ว่าการใดเป็นประโยชน์แก่ตนพึงรีบทำการนั้นเชียวแต่ว่าไม่ใช่ไปเบียดเบียนคนอื่นเนี่ยมีประโยชน์ว่าคำว่ามีประโยชน์แก่ตนนั้นคนอื่นต้องไม่เดือดร้อนด้วยความจงใจของเรานะฮะไม่ใช่ว่าคนอื่นเข้ามาเดือดร้อนเอา
อย่างสมมติว่าพระเทศสอนอบรมชาวบ้านเนี่ยที่จริงตอนนี้น่าทำนะงานเรื่องต่อต้านเรื่องยาบ้าเนี่ยเอาเด็กมาเข้าค่ายพุทธบุตรพุทธธรรมอบรมฝึกปรือกันลุยเข้าไปโรงเรียนจัดกิจกรรมร่วมกันที่จริงน่าทำแต่ว่าพระก็ต้องหาความรอบรู้ในเรื่องยาบ้าอยู่ด้วยเพราะว่าเอาก็จริงเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะยาบ้าเนี่ยโดยเขียนเรื่องพระพุทธศาสนาเป็นยาเสพติดจริงหรือโอ้ยต้องค้นเอกสารกันเยอะเราไม่เข้าใจเลยยาบ้าเนี่ยคืออยู่ในอาณาจักรอย่างหนึ่งต่างหากพระไม่รู้เรื่องไงนะไม่รู้เรื่องเราไม่เคยเห็นด้วยนะเห็นได้ข่าวหนังสือพิมพ์เห็นตามภาพอะไรต่างๆนะแล้วก็เราจะอธิบายเนี่ยถ้าเราไม่รู้จักเราอธิบายไม่ได้มันต้องเอาเอกสารต่างๆมาศึกษาขอเอกสารจากกระทรวงสาธารณสุขมาเยอะมานั่งค้นคว้าไปเขียนหนังสือเล่มเล็กๆนั่นจริงๆแต่พอถึงยาบ้านี่เรายาเสพติดเนี่ยเราไม่รู้เรื่องสักอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ต้องศึกษาค้นคว้าดูก็มีคนมังกรโยมผู้หญิงเข้ามาเจอกันที่งานศพเขาบอกว่าเคยมาพบกับท่านเจ้าคุณเคยบอกว่าบุหรี่เป็นยาเสพติดท่านไม่เชื่อบอกว่าไม่ใช่ไม่เชื่อมันอยู่ที่ใจคนที่บอกว่าไอ้เสพติดหรือไม่เสพติดมันอยู่ที่เรายอมมันหรือเปล่าแต่นั้นเองเราไม่เสพหรือเสพแล้วไม่ติดมันก็ทำได้แต่ว่ามันจะให้โทษมันก็เป็นอีกระดับหนึ่งเพราะเราไปติดมันคือสิ่งทั้งหลายที่จริงเหล่านี้นะฮะพระพุทธเจ้าทรงทำแค่แสดงว่าเนี่ยเป็นอบายมุขเป็นทางเสื่อมก็หมายความว่าถ้าต้องการความเจริญก็อย่าไปต้องการความเสื่อมก็แสดงคุณไม่รักตัวคุณเองอ่ะแล้วจะทำยังไงมันก็อยู่ที่สำนึกของคนเหล่านั้นว่าอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ด้วยแล้วก็ไม่ดีด้วยก็ไม่ทำแต่ทีนี้การเป็นประโยชน์เราอย่างที่บอกเนี่ยว่าอย่างเราสอนเด็กให้แกเลิกยาบ้าเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์แก่เด็กด้วยเป็นประโยชน์แก่เราด้วยแต่ว่าคนขายยาบ้าเนี่ยก็สูญเสียผลประโยชน์นั่นก็แน่นอนแต่เราไม่ได้เจตนาเขาเกลียดเขาโกรธเขาอะไรก็เป็นเรื่องของเขาเพราะจริงๆแล้วถ้าเราจะกลัวคนอื่นไปหมดเลยว่ากลัวเขาจะโกรธเขาจะเกลียดนี่ทำอะไรไม่ได้เลยนะในโลกเนี่ยเพียงแต่เราไม่ได้เจตนาเบียดเบียนใครมันก็ทำคล้ายๆกับหมอรักษาโรคเนี่ยไปสนใจเชื้อโรคอยู่ก็ไม่ต้องรักษาหรอกมันก็มองไปที่คนป่วยเรามีหน้าที่รักษาคนป่วยแต่นั้นเองคล้ายๆกับพระฉันยาระบายอะไรแต่ไรที่จริงมันพยาธิมันคงออกคงตายมั่งไงนะคงออกคงเป็นอันตรายแต่ว่าก็ไม่ได้เจตนาจะไปฆ่ามันแต่ว่าเจตนาจะบำบัดโรคซึ่งเกิดขึ้นในร่างกายเราเท่านั้นเองทีนี้บางทีเนี่ยมันอาศัยการว่ากล่าวตักเตือนห้ามปรามอย่างศาสนาเนี่ยมีคนก็พูดว่าศาสนาก็มีแต่เรื่องสอนก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะฮะที่จริงมันก็ไม่ถึงกับสอนเป็นการแสดงเป็นการแสดงให้ทราบว่าข้อนี้พระพุทธเจ้าทรงว่าอย่างนี้ข้อนี้พระเจ้าทรงว่าอย่างนี้เท่านั้นเองถ้าเราเห็นคุณค่าของคำสอนที่ทรงแสดงก็ไปยึดถือประพฤติปฏิบัติมันก็ได้ประโยชน์แก่เราเองเจนเดินท่านบอกว่าพึงประกอบธุระให้เหมาะแก่การเที่ยวอันนี้คือการฉลาดเห็นไหมฮะอันนี้การงานทั้งหลายเนี่ยอะไรก็ตามให้ทำให้เหมาะสมแก่กาลเทศะเวลาต่างๆที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์บางทีก็เรียกช้าเป็นการนานเป็นคุณก็แล้วแต่เรื่องอะไรไม่ได้หมายความว่าต้องช้าเสมอไปหรือต้องเร็วเสมอไปก็ต้องดูตามเหมาะตามควรแก่กรณีของสิ่งเหล่านั้นแต่ให้เหมาะแก่การเรื่องบางเรื่องเนี่ยยังไม่ถึงเวลาถ้าไปทำไปมันก็เสียเรื่องบางเรื่องเนี่ยคือยังนึกถึงในท้องถิ่นต่างจังหวัดเวลาเขานิมนต์พระนี่นะอาหารนี่เขามาตั้งไว้เย็นชืดนี่นะมีพิธีกรรมเยอะเหลือเกินกว่าจะให้พระฉันเนี่ยบอกก็แปลกนะโยมคือทำไมไม่เก็บไว้ก่อนแล้วค่อยตักเวลาพระจะฉันเนี่ยปล่อยชืดแล้วบางทีก็แมงวันมาตอมด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกแต่ว่าแก้ไม่ตกแก้ยากมากเราก็คิดเขาอย่างไงก็มีวิธีรีตองก็ต้องตักมาแต่เป็นความเชื่อซึ่งบางทีเนี่ยมันก่อนไป
อบรมเด็กในที่หนึ่งที่จึงแจกวุฒิบัตรเด็กนะแต่ถึงคราวกรวดน้ำเนี่ยอาจารย์ก็บอกเด็กว่าให้เกาะกันอ๋อนี่ครูก็สอนเด็กเองครูก็สอนเด็กเอาเกาะกันทำไมไม่รู้ว่าเกาะหลังกันเป็นแถวอันนี้คือไม่ใช่กาลเทศะคือไม่ใช่เล่นตีจับอะไรแต่อะไรจะมาเกาะหลังกันที่จริงการกรวดน้ำเนี่ยมันก็คือกรวดน้ำนะคือตั้งใจอุทิศกุศลส่งไปให้เท่านั้นเองแล้วท่านบอกว่าพึงรักษาความดีของตนไว้ดังเกลือรักษาความเค็มนี่เป็นเถรภาสิตนะทั้งสองข้อเนี่ยแต่ว่าอาศัยนัยยะของพระพุทธธรรมราที่สัตว์สอนไว้ทำยังไงว่าเมื่อเราทำความดีแล้วก็พยายามทำความดีนั้นไปเรื่อยแล้วรักษาความดีไว้ให้ยั่งยืนให้ตลอดคนเราบางทีเนี่ยมันตกม้าตายหน้าไข่ทำความดีมาตั้งเยอะเสร็จแล้วก็มาพลั้งพลาดมาพ่ายแพ้แก่ใจตัวเองนะฮะอย่างชีวิตพรหมจรรย์ของพระเนี่ยจะต้องมีความต่อเนื่องนะเพราะอะไรเพราะว่าชีวิตมันนานมันถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราก็ตายคาผ้าเหลืองอ่ะแต่ว่าทำยังไงจะรักษาความเป็นพระไว้ให้ได้แล้วก็ให้มีความประณีตยิ่งขึ้นไปให้มีความสงบความเยือกเย็นเหมาะสมแก่ความสมณะซึ่งในกรณีนี้ที่ยกเอาพุทธภาษิตมาเยอะเนี่ยต้องการให้ท่านผู้ฟังและลองสังเกตว่ากรรมเนี่ยหมายถึงกุศลกรรมก็มีอกุศลกรรมก็มีแล้วก็อัปยากตกรรมเพียงแต่เราไม่ค่อยเรียกแต่นั้นอัปยากตกรรมเนี่ยอัปยากตธรรมนี่เราเรียกอัปยากตกรรมเราไม่เคยเรียกแล้วก็กรรมเนี่ยในความรู้สึกของคนทั่วไปมักจะมองเป็นบาปกลายเป็นบุญก็เรียกว่าบุญไปเลยแทนที่จะเรียกว่ากุศลเนี่ยไม่เรียกว่ากุศลคือที่จริงกรรมเป็นคำกลางๆคล้ายๆกับทิฏฐิที่เราแปลว่าความเห็นเฉยๆถ้าต้องการให้ชัดเจนเราก็บอกมิจฉาทิฏฐิหรือสัมมาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดสัมมาทิฏฐิก็ความเห็นชอบหรือบางทีก็อาจจะคำมาไปไว้ข้างหลังเช่นว่าทิฏฐิสัมปันโนมีทิฏฐิสมบูรณ์หมายถึงพระอริยบุคคลระดับโสดาบันขึ้นไปตรงนี้ก็เป็นการเน้นย้ำให้เห็นว่าคนเรามีกรรมเป็นของตนจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยใครทำกรรมอะไรไว้จะดีหรือชั่วก็ตามก็จะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นทีนี้พื้นฐานของชีวิตเนี่ยคนเรารักตัวพระเจ้าทรงแสดงยอมรับความจริงตรงนี้โดยธรรมชาติของมนุษย์รักอื่นเสมอด้วยตนไม่มีทีนี้เมื่อรักตัวแล้วทำไมต้องทำชั่วล่ะเพราะถ้าทำชั่วตัวมันก็เดือดร้อนนะประสบภัยประสบอันตรายประสบปัญหาอาตมาในคลุกคลีกับนักโทษมานานตอนมาระยะหลังเนี่ยเขาเกรงใจก็ไม่กล้านิมนต์อะไรแต่ว่าตอน04ถึง20เนี่ยนะก่อนจะเป็นพระโสพลคณาภรณ์เนี่ยเราคลุกคลีอยู่กับนักโทษตลอดแล้วก็เวลาพูดเวลาอธิบายเนี่ยแกก็สำนึกแกก็เข้าใจเหตุผลน่ะไม่ใช่ไม่สำนึกไม่ใช่ไม่เข้าใจเราเข้าใจแต่ว่ามันปรับเปลี่ยนลักษณะตรงนั้นไม่ได้คือแสดงถึงว่าส่วนหนึ่งก็คงเป็นลักษณะนิสัยพื้นฐานอัธยาศัยของเขาแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือสภาพแวดล้อมมันต้องมีการบีบคั้นอะไรต่างๆแต่ว่ายังไงก็ตามนะฮะคนเราถ้าเกลือแล้วต้องคงความเค็มเอาไว้ได้ไม่ว่าจะตกอยู่ในที่ไหนก็ตามก็พยายามรักษาความเค็มของตัวเองไว้ได้แน่นอนถ้าตกลงในน้ำก็คงจะถูกน้ำละลายหมดนะฮะแต่ถ้าตกลงไปในทะเลก็ผสมให้เกิดความเค็มขึ้นมาแต่ว่าก็คงจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมากเพียงแต่ว่าเป็นตัวอย่างว่าให้พยายามรักษาความดีไว้ให้มากแล้วให้นานแล้วต้องเพิ่มปริมาณนะฮะคืออายุกายเราเพิ่มขึ้นอายุจิตเราต้องโตขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณธรรมความดีมันคือสาระแก่นสารของชีวิตเนี่ยมันเหมือนกับต้นไม้ที่มันโตขึ้นเนี่ยแก่นต้องเพิ่มขึ้นด้วยรากก็ต้องยังลึกลงไปกิ่งใบก็ต้องแผ่ไพศาลออกไปมันก็แสดงถึงความมีคุณค่ามีประโยชน์ของต้นไม้เหล่านั้นแล้วก็เป็นที่พึ่งพำนักอาศัยของบุคคลอื่นได้ผ
ผลกุศลกรรมทั้งมวลเนี่ยมันเป็นประโยชน์แก่ตนเองด้วยเป็นประโยชน์แก่บุคคลอื่นด้วยเป็นประโยชน์ในชาตินี้ด้วยเป็นประโยชน์ในชาติหน้าด้วยแล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือเป็นอุปนิสัยปัจจัยให้บุคคลเข้าถึงมรรคผลนิพพานเข้าใกล้มรรคผลนิพพานเข้าไปทุกฝั่งทั้งหลายเสียงธรรมจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูรย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดีต่อจากนี้ไปเป็นการแสดงปาฐกถาธรรมโดยพระพรหมมังคลาจารย์หรือหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุแห่งวัดชลประทานรังสฤษฎ์ปากเกร็ดนนทบุรีเรื่องช่วงชีวิตที่ผ่านมาขอเชิญท่านสาธุชนรับฟังได้ณบัดนี้ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายณบัดนี้ถึงเวลาของการฟังปาฐกถาธรรมะตามแนวทางของพระผู้มีพระภาคเจ้าขอให้ทุกคนอยู่ในอาการสงบนั่งพักณที่ใดที่หนึ่งซึ่งสามารถได้ยินเสียงจากเครื่องขยายเสียงได้ชัดเจนแจ่มแจ้งแล้วจงตั้งใจฟังให้ดีเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่พวกเราทั้งหลายโดยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจงทั่วกันเมื่อวานนี้วันที่11เดือนพฤษภาคมเป็นวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อแต่ว่าฝนมาอวยพรเยอะมากเกินไปบัดบาอารามเจิ่งไปด้วยน้ำไม่ค่อยสะดวกแค่การที่จะทำอะไรเรียบร้อยทำอย่างลัดก็พ้นไปแล้ววันนี้วันที่12เดือนพฤษภาคมเป็นวันใหม่อากาศแจ่มใสมองแล้วค่อยสบายใจวันนี้เป็นวันตั้งต้นชีวิตตามคันลองของพระพุทธศาสนาเป็นการเริ่มแรกทำตนเป็นคนให้ประโยชน์แก่ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายต่อไปพวกเราทั้งหลายที่เป็นผู้นับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้ตั้งใจมาวัดชลประทานเพื่อฟังธรรมะเป็นเวลานานตั้ง40 กว่าปีแล้วบางคนก็กลับบ้านเดิมแล้วแต่บางคนก็ยังอยู่ยังมาทุกวันอาทิตย์ไม่เคยขาดนับว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้องตามวิถีทางที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้มาในปี 2490
2445ไม่ค่อยจะเรียบร้อยร่างกายเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนปีก่อนๆทำการได้สะดวกสบายแต่ว่าปีกลายนี้เสียงไม่ค่อยจะมีเพราะเป็นโรคทางหลอดคอหลอดลมแต่ก็ยังพอทำงานได้ทำไปตามหน้าที่ดีอยู่หน่อยที่วัดชลประทานรังสิตเรานี้มีผู้เทศได้แสดงธรรมได้หลายคนเป็นท่านเจ้าคุณราชเมธีซึ่งนั่งอยู่ที่นี้มหาประทีปและองค์อื่นๆอีกหลายองค์ด้วยกันทำให้เบาใจโปร่งใจมีความรู้สึกในใจว่างานที่เราทำไว้จะอยู่ตลอดไปเพราะมีคนรับช่วงงานทำหน้าที่แทนหลวงพ่อได้ญาติโยมก็มากันเหมือนปกติมาฟังธรรมกันอย่างเรียบร้อยเมื่อวานนี้ญาติโยมบางคนไม่ได้มาเพราะฝนตกไปมาไม่สะดวกแต่วันอาทิตย์เช้านี้เรียบร้อยฝนไม่ตกอากาศปลอดโปร่งแจ่มใสทำให้เราทุกคนสบายใจว่าลูกใบทีเวลานี้เป็นเวลาที่จะแสดงธรรมอากาศแจ่มใสมีแดดอ่อนๆเป็นประโยชน์แก่ร่างกายเราทั้งหลายจึงได้มาประชุมกันเพื่อรับคำแนะนำในทางที่จะปฏิบัติตนให้พ้นจากปัญหาคือความทุกข์ความเดือดร้อนใจช่วยให้เรามีความเป็นอยู่อย่างดีงามตามหลักการที่ว่าตื่นตัวว่องไวก้าวหน้าตามหลักการของพระผู้มีพระภาคเจ้าแต่ถ้าดินว่าอากาศมันไม่อำนวยตื่นไม่ไหวก้าวหน้าก็ไม่ไหวทำตนเป็นคนว่องไวก็ไม่ไหวเพราะธรรมชาติไม่อำนวยแต่วันนี้ทุกอย่างเรียบร้อยความจริงวันอาทิตย์เนี่ยที่วัดชลประทานเรามีการแสดงธรรมญาติโยมมาฟังกันทั้งที่เห็นนั้นปกติฝนไม่ค่อยตกในวันอาทิตย์แต่เมื่อวานนี้ไม่ใช่วันอาทิตย์เป็นวันเสาร์เลยฝนมาล่วงหน้ามาตกจะเป็นงานใหญ่วันนี้เป็นวันอาทิตย์ไม่ตกก็ได้อากาศก็แจ่มใสสะดวกดีมาถึงวันคล้ายวันเกิดของคนทั่วไปเราก็ต้องคำนึงว่าคือมองดูคล้ายกับมองดูหนังม้วนของเราเองตั้งแต่เริ่มเกิดมามีชีวิตอย่างไรก็ดูไปจนตลอดแนวยังไม่ถึงจบจากของชีวิตยังจะอยู่ได้ต่อไปญาติโยมมักจะถามว่าหลวงพ่อสบายดีหรืออามาก็ไม่รู้จะตอบอย่างไรคือว่าสบายแหละแต่มันไม่ดีอะไรตอบว่าพออยู่ได้ทำการได้ตามหน้าที่ต่อไปแต่ว่าพักมากกว่าเขานิมนต์ไปไหนก็งดไม่ไปเพราะว่าไปแล้วทำงานไม่ได้เต็มหน่วยก็เลยพักญาติโยมข้องใจว่าจะพักเลยไปความจริงนั้นก็พักผ่อนนอนแต่ไม่ค่อยหลับหลับตื่นอยู่อย่างนั้นแม้กลางคืนก็นอนแบบหลับตื่นบ่อยๆไปปัสสาวะทำหน้าที่
บริหารร่างกาย แล้วก็ตื่นจริงก็เอาตีห้าครึ่งเข้าห้องน้ำอาบน้ำอาบท่าเสียนิดหน่อยให้ร่างกายสดชื่นแล้วก็รอเวลาที่จะแสดงธรรมในวันอาทิตย์ก่อนท่านเจ้าคุณราชเวทีได้แสดงแทนบ้างมหาชวีปบ้างมหาอัมพรบ้างหรือพระที่เคยอยู่ที่นี่แล้วไปปฏิบัติงานที่อื่นกลับมาก็บอกให้มาแสดงปาฐกถาให้ญาติโยมได้สดับปรับฟังกันดังที่โยมทั้งหลายได้เห็นกันอยู่แล้วส่วนตัวของหลวงพ่อเองชีวิตครบปี91ครบบริบูรณ์เมื่อวานเพราะเป็นวันเกิด11พฤษภาคมพ.ศ. 2454เป็นวันเกิดวันเดือนปีนี่มีคนเกิดหลายคนจอมพลถนอมปิติขจรเกิดหลังหลวงพ่อ3 เดือนเกิดวันที่11เดือนสิงหาคมก่อนวันเฉลิมพระชนมายุของบรมราชินีนาถแล้วก็คึกฤทธิ์ตายไปแล้วเกิดก่อนอาตมาเขาเกิดวันที่20เมษายนอาตมาเกิดวันที่11ก็เท่ากับว่าแก่กว่าอาตมาเวลายังมีชีวิตอยู่ไปเทียบไปฟังธรรมหรือไปแสดงธรรมที่ไหนถ้าได้พบคึกฤทธิ์ท่านคึกฤทธิ์ก็บอกว่าผมสู้ท่านไม่ได้แล้วเพราะนั่งรถเข็นเดินไม่สะดวกอาตมาก็บอกว่ายังสู้ได้อยู่ไม่เป็นไรอย่างนี้แล้วมีคนเดินอีกหลายคนที่เกิดในราศีเดียวกันคือเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาพอจะนับญาติกันได้ว่าเป็นผู้เกิดในดีจีใกล้ๆเคียงกันนึกถึงสมัยก่อนว่าเป็นเด็กอยู่บ้านเวลาเกิดนี่เราไม่รู้อะไรไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็ไม่รู้เกิดมาก็เป็นหน้าที่ของโยมแม่ที่จะดูแลป้อนข้าวป้อนน้ำอาบน้ำให้ก็อยู่อย่างธรรมดานึกขึ้นมาแล้วก็นึกว่าเรานี่มันไม่ตายใช่ไหมตอนเป็นเด็กก็รับว่าบุญแล้วเพราะว่าตอนเป็นเด็กการสุขาภิบาลอนามัยยังไม่เจริญนอนไม่เคยกางมุ้งยุงกัดทุกคืนถ้าสมัยนี้ก็คงจะเป็นมาเลเรียหรือเป็นโรคอะไรไปแล้วแต่ไม่เป็นไรอยู่ได้อาหารการบริโภคก็ตามแบบชาวบ้านทั่วไปกินข้าวบดกินนมแม่ข้าวบดก็มาบดในกะลาช้อนก็ทำด้วยกะลามะพร้าวเอาน้ำตาลแว่นซึ่งเดี๋ยวนี้หายากน้ำตาลแว่นเขาทำจากน้ำตาลตะโนดปักใต้จากอำเภอระโนดจังหวัดสงขลามีต้นตาลมากคนก็มีอาชีพต่างทำน้ำตาลให้เอาไปเคี่ยวแล้วก็เป็นน้ำผึ้งเป็นน้ำตาลแว่นแต่เขาเรียกกันว่าน้ำผึ้งความจริงน้ำผึ้งมันอีกอย่างหนึ่งเป็นสิ่งที่ตัวผึ้งไปเก็บน้ำหวานจากดอกไม้เอามารวมกันเข้าเป็นรังใหญ่เพื่อให้เป็นอาหารของลูกผึ้งต่อไปเรียกว่าน้ำผึ้งถ้าก็ใส่แว่นเข้าไปเรียกว่าน้ำผึ้งแว่นเอามาสกัดเป็นก้อนเล็ก
แล้วบดลงในข้าวเปียกๆบดแล้วก็ป้อนให้ลูกกินกันเวลาป้อนก็น่าดูท่าทางเวลานั้นก็รู้ไม่ได้แต่ต่อมาเมื่อเติบโตขึ้นมาก็นึกได้ว่าโอ้เขาป้อนข้าวอย่างนี้คือคุณแม่เรานั่งยืดเท้าไปข้างหน้าแล้วเอาลูกมาวางขาเอาขาทั้งสองเป็นเบาะรองรับแล้วก็มีข้าวเปียกคลุกด้วยน้ำผึ้งข้าวต้มเลยแล้วก็นิ้วมือเช็ดใส่เข้าไปในปากใส่เข้าไปตามเรื่องแล้วก็คลื่นไปก็ได้มันเป็นอย่างนั้นเป็นการกระทำที่ไม่ค่อยจะสบายนะแต่ว่าก็อยู่ได้ด้วยข้าวต้มกับน้ำผึ้งมีชีวิตอยู่ได้ทำไมเครื่องไม่ค่อยเรียบร้อยทองหล่อตายจะแล้วไม่รู้จะเรียกใครถ้าทองหล่อยังอยู่ก็บอกไปทางเครื่องแห่เสียงทองหล่อเว้ยมาช่วยหน่อยแกก็มาทำก็ได้ก็นี่เสียงก็ดังไปได้ยินพวกว่าทำวัดสวดมนต์ในเสียงเขาพอนั่งฟังอยู่ที่กุฏิไม่ค่อยดังเท่าไหร่ไม่เหมือนเมื่อก่อนก็มันก็ความเก่าแก่ของเครื่องมันเก่าคนก็เก่าเหมือนเลยเสียงไม่ดังแต่ก็พอฟังได้ว่าอะไรเป็นอะไรว่าเด็กๆอยู่ด้วยข้าวต้มเปียกปากใต้นี่ถ้าว่าคนกินข้าวต้มเขาเรียกว่าไม่สบายมีอาการเป็นไข้มีเด็กคนหนึ่งเป็นชาวพัทลุงไปกับพระไปที่ปีนังอันนี้ที่ปีนังนั้นเขาต้มข้าวถวายพระทุกวันพระฉันข้าวต้มเด็กคนนั้นก็สงสัยแล้วก็ถามว่าพระที่นี่ไม่สบายอย่างนั้นเนี่ยบอกว่าก็สบายดีเห็นกินแต่ข้าวเปียกว่าฉันข้าวต้มแต่เขาเรียกว่าข้าวเปียกทุกวันตอนกลางวันถึงจะฉันข้าวสวยไปอย่างนั้นเพราะงั้นใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็มักจะต้มข้าวกินต้มจนเละแล้วก็น้ำปลาเนี่ยไม่ค่อยมีไม่มีใครขายน้ำปลาด้วยเอาเกลือคลุกเรียกว่าข้าวต้มกับเกลือแล้วก็น้ำตาลใส่ลงไปบ้างทานไปเป็นอย่างนั้นเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่มีโรงพยาบาลพ.ศ. 2454ที่จังหวัดพัทลุงยังไม่มีโรงพยาบาลมีแต่นายแพทย์สาธารณสุขไปทำงานอยู่เท่าคนเดียวไปทุกวันก็กลายเป็นไข้ได้ป่วยก็ไม่ค่อยไปหาหมอเพราะไม่มีหมอจะหาแล้วก็ไม่ค่อยไปโรงพยาบาลเพราะไม่มีโรงพยาบาลที่จะให้ไปแล้วได้อาศัยใครอาศัยพระตามวัดต่างๆส่วนมากเป็นหมอไปด้วยในตัวเป็นหมอต้มยาเครื่องยาที่จะต้มมะกองรากไม้เปลือกไม้ใบไม้มากองให้ใครไม่สบายก็มาเล่าอาการให้ฟังบางท่านก็หยิบนั่นหยิบนี่ใส่ในหม้อใส่น้ำแล้วบอกเอาไปต้มที่บ้านต้ม3 เอา 1คือน้ำ3 ถ้วยต้มจนมันงวดเหลือ1 ถ้วยแล้วก็ให้กินกันบ้านไหนมีคนป่วยหลายคนก็กินยาหมดนั้นมีการต้มยา
แล้วก็คนนั้นก็มากินคนนี้ก็มากินช่วยกันรักษาตัวเองไม่มีอะไรโรคภัยไข้เจ็บมันก็ไม่ค่อยมากมีน้อยๆแล้วไม่ค่อยลำบากโรคใหญ่ๆเช่นโรคมะเร็งอะไรมันไม่มีใครเป็นโรคมะเร็งอยู่จนแก่จนเฒ่าอายุ80 กว่าหรือ90 กว่ายังตายไปจากโรคนี้ไม่มีอะไรที่จะช่วยได้เป็นธรรมดาเมื่อเด็กๆเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไปวัดไปหาหลวงลุงนี่เป็นพระเป็นลูกพี่ของคุณโยมผู้หญิงแล้วท่านก็มีความรู้ทางเภสัชทางยาไปถึงเล่าอาการให้ฟังถ้าว่าเป็นคนผู้ชายป่วยท่านก็ไปที่บ้านคนป่วยไปตรวจดูอาการแล้วก็สั่งให้เอาใบรากนั้นเบิกไม้นั้นใบไม้นั้นเอามาต้มให้กินแล้วท่านก็นั่งดูอยู่ว่าอาการมันดีขึ้นหรือไม่เช่นว่าไม่กระวนกระวายสงบแสดงว่ายาให้ผลท่านมักจะนั่งดูคนไข้อยู่จนถึงกลางคืนเช้าจึงจะกลับวัดแล้วก็คนที่เป็นลูกเป็นหลานของคนป่วยก็ไปบอกว่าเดี๋ยวนี้หายแล้วท่านก็จำไว้ว่ายานั้นแค่อย่างนั้นยาหม้อเดียวกินกันทั้งตำบลบ้านนี้กินหายยกคนบ้านโน้นกินหลายยกไปอีกหม้อแล้วเพราะฉะนั้นต้องต้มไปเรื่อยเป็นเภสัชกรไปในตัวดูแลคนไข้ได้ป่วยมักที่ค่ายบ้านชื่อวัดนางราชมีโรงยาวเราให้คนไข้นอนเพราะคนไข้มาจากตำบลเขาปูเขาย่าตะแพนไกลๆบ้านอยู่ใกล้ป่ามักจะเป็นมาเลเรียท้องป่องแล้วก็มารักษาไม่มีการผ่าตัดไม่มีการทำอะไรเพราะหมอที่จะผ่าตัดมันก็ไม่มีคอยกินยาต้มอะไรไปถ้ามีการเจ็บไข้ได้ป่วยคนก็มาถามว่าลูกมันป่วยกินยาอะไรโอ้ยาพอทันที่หลวงพ่อใจมรณาราชเขาก็ไปหาเล่าอาการของลูกให้ฟังว่าเป็นอย่างนั้นแต่ว่าคนที่อยู่ริมภูเขามักจะเป็นโรคทาลิสมาร้องป่องไข้นอนไม่ได้กินไม่ได้อาการมากอาจจะถึงตายก็ได้แต่ว่าไม่ตายเพราะพระช่วยไว้บ้านความสัมพันธ์ระหว่างพระกับชาวบ้านแน่นแฟ้นมากช่วยในเวลายามเจ็บไข้ได้ป่วยถ้าตายลงก็ช่วยในการทำศพเป็นที่พึ่งของชาวบ้านทั่วไปอาชีพที่ทำอยู่คุณพ่อคุณแม่มีอาชีพทำนามีควายหลายตัวมีวัวหลายตัวมีวัวเกือบร้อยเอาไปปล่อยไว้ที่บ้านเขาพังอิฐทำบนถนนมีคนดูแลไม่ลำบากอะไรเช้าเปิดคอกให้มันไปกินหญ้าในทุ่งนาแล้วพอเย็นมันก็กลับมาเองหัวนี่เรียบร้อยมากเดินเป็นแถวทำนาระวังไว้เดี๋ยวนี่ไปเรื่อยตามหัวหน้าเชื่อฟังหัวหน้า ยังมีพระพุทธภาษิตว่าหัวโคมีแม่โคเป็นหัวหน้าถ้าแม่โคไปตรงลูกโคก็ไปตรงถ้าลูกโคไปคดแม่โคไปคดลูกก็ไปคด
อันนี้เป็นพุทธภาษิตเพราะในประเทศอินเดียนั้นมีหัวมากคนเลี้ยงดูหัวพระพุทธเจ้าตรัสเรื่องต่างๆเกี่ยวกับหัวไว้หลายตอนเพื่อเป็นเครื่องสะกิดใจเข้าไปหาคนเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไปหาท่านก็ทำยาให้แต่ว่ามียาประจำหมู่ที่วัดห่างใหญ่เขาเรียกว่ายาเขียวใหญ่ยาเขียวใหญ่นี่ใช่ไว้ไม้แล้วตอนเย็นว่างๆท่านก็พาพวกเราไปทุ่งนาไปป่าแล้วบอกหักต้นนี้ต้นนั้นเก็บตัวยา เอามาไว้ที่กุฏิแล้วก็มีเสือกระจูดเสือทำด้วยต้นกล้าทำให้มีมุงแล้วยาใส่นั้นตาพึ่งแดดบนจนแห้งบนเดียวแล้วก็ทำด้วยครกเหล็กตำให้ละเอียดต่อมามีเครื่องบดยาแม่เช่าจิบนั่นเจริญขึ้นแล้วแต่ก่อนนี่ตำให้มันช้ำๆไม่เอาไปต้มกินยาบางอย่างเวลากินต้องปิดจมูกถ้าไม่ปิดจมูกก็กินไม่ได้จะอาเจียนกินแล้วมีกองเชียร์ร่างกายเขาว่ากินได้หมดเราก็รู้ว่ากินได้หมดแม่ถ้วยใหญ่ไม่ใช่กินเพียงแก้วเล็กๆแม่ถ้วยใหญ่เขาเรียกว่าแม่ถ้วยเพราะมันใหญ่ใส่ลงไปบางอย่างก็พอกินเข้าไปไม่เท่าไรก็ท้องรันคุกคักถ่ายเป็นยาระบายเอาไข้ไปด้วยทำอย่างนั้นคนที่จะรู้จักโรงพยาบาลไม่มีเพราะไม่มีโรงพยาบาลหมอก็มีแต่หมอสาธารณสุขในสมัยเป็นเด็กนี่จำคือหมออะไรหลวงนรินทร์ประสาทเวชเป็นคนจันทบุรีแล้วก็ไปเป็นหมออยู่ที่พัทลุงบางอ้วนแข็งแรงมีรถท้ายคันหนึ่งเป็นรถจิ๊บขับไปรถมาที่ไปได้เป็นที่พึ่งของประชาชนแล้วก็หมอประจำจังหวัดมีชื่อนายร้อยโททองสุขสุนทรเวชเป็นญาติกับคุณสมัครสุนทรเวชไปอยู่แต่หมอคนนี้ชอบดื่มน้ำจันทร์ดื่มเหล้าโซเซไปทำเรื่องปรากฏมาบอกว่าคนมีคนป่วยท่านก็ไปน่าเดินไปโซเซวันรู้เลยไปถึงกวดอาการแล้วก็ให้ยาเป็นเม็ดยาแก้ไขอะไรนะกินแก้ไข้ได้ก็ทำให้สบายขึ้นอันนี้การเรียนหนังสือสมัยก่อนนี่อำเภอหนึ่งมีโรงเรียนสักโรงหนึ่งบางแห่งก็พระท่านช่วยสร้างโรงเรียนนักเรียนไปเรียนเช่นวัดพิกุลทองที่อำเภอควนขนุนท่านสมภารเป็นผู้มีความคิดก้าวหน้าเรียกว่ามีทัศนวิสัยมองเห็นการไกลแล้วก็สร้างโรงเรียนขึ้นให้เด็กมาเรียนพระเป็นครูสอนตามหลักสูตรแบบเรียนเร็วเล่มหนึ่งแบบเรียนเร็วเล่มหนึ่งสมัยนี้ไม่มีขายแล้วไม่ได้พิมพ์แล้วแต่ก่อนนี่กรมวิทยาดำรงราชานุภาพท่านเป็นเสนาบดีกระทรวงศึกษาว่าท่านลาบวชไปอยู่วัดบางปะอินไปอยู่วัดท่านก็เอาเด็กมาสอนสร้างหนังสือขึ้นเองแล้วก็สอนทดสอบ
ให้เด็กเรียนแบบผสมตัวเรียนกันไปจนครึ่งเล่มพออ่านได้หรือว่าจบเล่มก็สะดวกหลวงพ่อเรียนอย่างนั้นอ่านออกเขียนได้แล้วจึงไปโรงเรียนเพราะโรงเรียนมันเกิดทีหลังไม่ได้ไปเรียนมีครูสอนจำได้ว่าครูหลายคนชื่อนั้นชื่อนี้ยังอยู่ในสมองแต่ว่าครูนั้นลาลูกไปแล้วตายไปแล้วแต่ยังจำได้ว่าท่านสอนอย่างไรวิทยาท่าทางอย่างไรเวลาจีมือของเด็กๆจีมือไว้พอตีลงไปหลุดมือเด็กมันหลุดก็จะไม่ยอมผมจับให้แล้วก็ตีด้วยไม้บรรทัดก็หนาหน่อยตีก็เจ็บเลยสมัยนี้พ่อแม่ไม่รักลูกแต่ที่ถูกทางถ้าว่าครูตีลูกแล้วก็ฉันเป็นแม่แท้ๆยังไม่เคยตีเลยก็แม่ไม่ใช่ครูไม่ใช่คนสอนหนังสือโดยตีได้ไงบอกว่าครูก็ตีแต่ไม่ใช่ว่าตีแล้วตัดหนาที่ขวามือแดงนิดหน่อยบอกชั้นป.1 คนหนึ่งชั้นป.2 คนหนึ่งป.3 คนหนึ่งเรียกว่ามีเพียงชั้นประถม3ต่อจากนั้นก็ไปเข้าโรงเรียนมัธยมโรงเรียนมัธยมอยู่ในเมืองสมัยก่อนนี่เมืองพัทลุงมาอยู่ชายทะเลสาบเรียกว่าทะเลสาบสงขลาเคยพูดกับชาวสงขลาบ่อยๆว่าพวกสงขลานี่ขี้โกงเอาทะเลของพัทลุงไปสร้างชื่อว่าทะเลสาบสงขลาความจริงเนื้อที่มันอยู่ในพัทลุงมากกว่าแล้วได้น้ำจากภูเขาไปลำธารไหลไปสู่ทะเลสาบจากพัทลุงไม่มีน้ำสงขลาเลยถ้าเราทำอย่างนั้นได้เข้าทะเลสาบพัทลุงสงขลาทำไมถึงตั้งชื่ออย่างนั้นบอกความเห็นแก่ตัวเพราะทะเลสาบพัทลุงนั้นมีทรัพย์รังนกหลังเอ็ดที่เราเอามากินกันหวานมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรคนก็ไปทำการเก็บรังนกมันจะเกาะไปตามหินตามหน้าผาคนที่เก็บรังนกต้องเอาเชือกผูกตัวเขาแล้วก็ปีนขึ้นไปมีไม้สำหรับตะค้ำสำหรับยันได้เอาไปเอารังนกมาคนภายนอกเขาไม่ให้ขึ้นไปบนก่อนนะเพราะจะไปลักรังนกแต่ว่าถึงคนภายนอกไม่ลักไอ้คนภายในเนี่ยมันลักเองมันเก็บรังนกแล้วมันไม่ส่งรถตำรวจเก็บได้10 รังมันส่งเพียง7 รังนั้นได้เท่านี้เจ้าแก่ก็ไม่รู้จะว่าอย่างไรหืนว่าเดี๋ยวมันไม่เก็บรังนกมาให้ก็จะเดือดร้อนเว้ยเจ้าแก่ไปดูตรวจงานพวกคนงานอาจจะจับถึงพึ่งตีนะตายเปล่าๆไม่ได้เรื่องอะไรเดี๋ยวนี้รังนกก็ยังมีที่อำเภอปากพนังในบ้าน2 ชั้นบนเลยหม้อไฟนกทั้งหมดคนไม่อยู่ไฟนกอยู่เพราะมันมีรูเข้าบนเพดานแล้วมันทำรังนี่ปีนึงเก็บรังนกไปขายก็เป็นแสนสมัยนั้นเดี๋ยวนี้ตามวัดบางวัดในภาคพนังว่าผูกมิตรกับรังกับนกให้นกมาอยู่ที่โบสถ์อยู่ที่ศาลาแล้วนกมันก็ขัดตันยูดี
ไม่เอาเปรียบถ้าทำรังอยู่แล้วก็ชาวบ้านก็เก็บเอาไปขายเป็นกิโลหนึ่ง1,000 2,000แล้วเอามาทำรังนกขายชาวบ้านบางจริงก็ไม่ได้เป็นอยู่ปัญญาอะไรครับแต่ว่ากินแล้วมันชื่นใจเพราะน้ำตาลนั่นต้มกับน้ำตาลคนไข้กินแล้วก็ชื่นอกชื่นใจในการเป็นอยู่อย่างนั้นพอเรียนหนังสือเริ่มเรียนทีเดียวก็พ่อเป็นคนสอนครูคนแรกก็คือพ่อแม่ไม่รู้หนังสือเพราะไม่มีโรงเรียนจะเรียนสมัยก่อนพ่อรู้หนังสือกินเนี่ยทำเลขได้คิดรายการเรื่องภาษีอากรได้เอาเงินไปให้เขาตามราคาที่เขากำหนดจึงได้ทำอย่างนั้นการปฏิบัติต่อชาวบ้านชาวเมืองในสมัยนั้นคนพัทลุงนี่เป็นคนใจกว้างเพื่อแผ่แต่ก็เป็นคนใจได้บางเพราะว่าไม่ชอบใจก็บอกตีหัวหน้าโรงหนังสมัยก่อนคือหนังตะลุงนี่ว่าเล่นมีงานบวชลูกก็เอาหนังมาแสดงมีงานศพก็เอาหนังมาแสดงวัดมีงานมีการก่อเจดีย์ทรายเพื่อหาเงินก็เอาหนัง2 โรงมาแข่งหนังแข่งกันบ่อยๆพวกเราเป็นเด็กก็ไปตั้งแต่ยังไม่มืดไปนั่งข้างหน้าความชัดเจนดีเพราะไม่มีเครื่องขยายเสียงแต่ว่าโยสูงว่าบทอะไรไปก็ฟังได้ยินนั่งตะลุงเพื่อว่ามีมโนราก็แข่งกันมันเวลาที่วัดมีงานก่อพระเจดีย์ทรายหลังสงกรานต์พอเจดีย์ทรายก็เพื่อเอาทรายมาใส่วัดทำว่าสร้างอะไรต่อไปเขาไปดูเละนั่งแข่งโนราแข่งเขามีขีดเอาแล้วก็ตัดสินกันเลยว่าโรงไหนคนมากโรงไหนคนน้อยโรงไหนคนมากก็ชนะความจริงใช้อุบายพอใกล้จะถึงเวลาเลิก4 โมงแล้ว3 โมงครึ่งมันก็โหมโรงทีการโหมโรงดังสนั่นหวั่นไหวแล้วก็โนราใหญ่ออกรำท่าหลายท่ารำจนกระทั่งว่าเวลาออกพรานมีคนหนึ่งเป็นคนไม่ใช่ตัวโนราแต่เป็นตัวแสดงเป็นพรานแต่หน้ากากพรานแล้วก็ออกมาพูดจาท้าอวยกับตัวโนรามีชื่อมาแต่พัทลุงมีโรงหนึ่งชื่อพุ่มแกเป็นโนราอย่างดีมีระเบียบมีวินัยไปแสดงที่ไหนก็คนพอใจแล้วก็เป็นคนรูปร่างไม่ตูเกินไปไม่เล็กเกินไปพอดีไปไหนก็ไปแสดงเวลาเดินทางไกลมาผ่านบ้านของคนโรมโนรากินข้าวพอกินข้าวแล้วโนราใหญ่ก็คุณพ่อว่าผมจะแสดงโนราให้เด็กๆได้ดูมั่งดีไหมพ่อบอกว่าไม่ดีไหมนอนดีกว่าเพราะเราเดินทางมาเหนื่อยจะมารำอีกมันก็เพิ่มความเหนื่อยมากขึ้นบางครั้งไม่ชอบรวมไม่ชอบให้แสดงแต่ให้กินข้าวกินน้ำที่หลับที่นอนแล้วเป็นแถวนอนบนเรือน
เพื่อวางไว้อันนี้เป็นมรสพของจังหวัดพัทลุงแปลว่ามีไว้สำหรับปลอบใจคนมาพัทลุงอำเภอโพนขนุนได้มามีโจรผู้ร้ายชุกชุมโจรเหล่านั้นตายไปแล้วตำรวจยิงตายเอาศพมาที่ในเมืองเอามาวางไว้ใต้ต้นไม้เราเป็นนักเรียนพอรู้ว่าเขาฆ่าโจรเมื่อชวนเพื่อนไปดูนอนตัวแข็งถูกยิงตายโอกาสที่จะทำร้ายกันก็ทำร้ายหน้าโรงหนังกลางวันบ้างกลางคืนบ้างนอกนั้นไม่มีโอกาสอย่างดีก็ตีศีรษะโดยไม้พลองพอให้เลือดออกหน่อยแล้วพูดว่าตีหัวมันแล้วเลือดไหลออกมาแล้วหายเจ็บแค้นถ้าไม่ได้ตีก็มันเจ็บใจพอได้ตีแล้วก็หายเจ็บใจเป็นอยู่อย่างนั้นอำเภอโพนขนุนผู้ร้ายมีชื่อนะชื่อโด่งดังเพราะว่าไปเที่ยวลักเที่ยวขโมยเอาของตั้งเป็นกกเป็นเหล่าอยู่ในป่าไปอยู่ที่ถ้ำเดือดร้อนมีคนคนหนึ่งเป็นคุณปู่ของกรมการวัดอุโมงค์เชียงใหม่แอบถูกโจรรังแกมากำลังไถนาอยู่ด้วยวัว2 ตัวมาถึงมันบอกว่าหยุดฉันจะเอาวัว2 ตัวนี้ไปเอาข้าวไปเปิดแอกเอาหัวไปแอกก็ตกอยู่ในนาพาไปถึงบ้านเอาไปท่ากินเป็นอาหารต้มไว้กระทะใหญ่ใส่ใบชะม่วงเวลามีงานมีการแล้วก็เขาทำอย่างนั้นสนุกสนานกันเต็มที่แต่ว่าแกงที่เขาแกงในงานเก่งหัวมันเผ็ดเหลือเกินเคยไปทานอาหารประเภทนั้นกินคำเดียวน้ำมูกน้ำตาไหลว่ามันเผ็ดเดี๋ยวนี้หลวงพ่อก็ฉันเผ็ดไม่ได้เพราะเด็กๆชอบเป็นเป็ดแล้วก็ดื่มน้ำเป็นอยู่อย่างนั้นตอนนี้ไม่เอาเป็ดเลยทำให้แสบลิ้นแสบคอตรงแต่เขาทำอย่างนั้นเวลาเขาจะบวชลูกเขาไปจองมัดพระก่อนไปบอกสมภารบอกว่าลูกผมจะมาบวชในเดือน8ก็ใกล้เข้าพรรษาแต่สมภารบอกว่าบวชเดือน8ต้องเอามาอยู่วัดตั้งแต่เดือน6อยู่วัดล่วงหน้าเดือน6เดือน7เดือน8 3 เดือนทำไมเอามาให้เรียนหนังสือให้ท่องมาปินาปัจจเวกนะปฏิสังขายโยยถาอัจฉมยาท่องให้ได้แล้วก็ต้องสวดมนต์บางวัดโกนหัวเลยก็ลงมาอยู่วัดเตรียมบวชโกนหัวนุ่งขาวห่มขาวข้าราชการคุณเพื่อคุณพวกตัวนรกตายแล้วแกไปเจ้าเมืองสงขลาแล้วไปตรวจการไปพบกับพวกนุ่งขาวห่มขาวโกนหัวถามว่าเราจะบวชช่วงนี้นะไม่ใช่ให้โกนหัวนุ่งขาวห่มขาวนึกว่าจะบวชช่วงนี้อีกตั้งเดือนก็จะบวชได้ต้องท่องสิ่งควรท่องจำสิ่งควรจำให้เข้าใจไปงั้นแล้วก็บวชอุปชฌาย์องค์เดียวบวชทั้งอำเภอเพราะงั้นใครจะบวชก็แห่นาค
ไปวัดพระอุปัชฌาย์แห่กันไปตีกลองสนุกสนานแล้วก็มีกองอารักขาพวกคนจะมาปล้นเอาของมีทองมีเอาในตัวปล้นก็เดินไปจนถึงวัดที่จะบวชนั่งพักนิดหน่อยพานาคเวียนโบก3 ครั้ง3 รอบแล้วก็เข้าบวชทำอย่างนี้บวชเสร็จแล้วก็พากลับไปบ้านเดิมไปอยู่วัดเดิมท่องหนังสือต่อคนบางคนบวชตั้ง2 พรรษาบวช2 ปีแล้วก็ยังไม่สึกก็บวชต่อไปที่เหลือมาจนปัจจุบันนี้ก็พวกที่บวชอย่างนั้นไม่ต้องสึกท่านเจ้าคุณนี่เรียกว่าพัทลุงบ้านโคกจะไหนผู้ไร้ทุกขุมเหมือนกันเลยท่านวัดทุ่งยาวเห็นว่าไม่ไหวแล้วเลยอยากมาวัดโพธิ์หัวต้องเขาเดี๋ยววัดไม่ให้ไปบ้านก็ท่านใจอยู่บวชแล้วก็เรียนนักธรรมได้นักธรรมตรีแล้วจะไปลาศึกษาท่านพระครูทุ่งยาวบอกว่ามึงจะลาไปตายนะจะลาไปตายนะเพราะมีคนจ้องจะยิงพุ่งอยู่หลายคนหรือลาออกไว้มันตายแล้วเนี่ยเลยไม่ลาปวดมาจนกระทั่งเป็นมหาบาลีไปอยู่บางสังไปเรียนจังหวัดสังแล้วมาอยู่กรุงเทพได้เป็นปรริญญาเจ้าประยุกต์หลวงพ่อเห็นว่าเป็นเจ้าวัดทะลุงเรื่องนั้นเลยไปขอจากวัดเจ้งเอามาไหว้วัดชนประทานได้เป็นครูสอนภาษาบาลีพอสอนมาได้ประโยคเข้าต้อง3 วงแล้วนอกนั้นได้ครึ่งกลางแล้วก็ลาศึกษาไปท่านเจ้าคุณก็อยู่มาเรื่อยเป็นผู้ทำหน้าที่สอนผิดในเรื่องภาษาบาลีและเรื่องธรรมะเป็นเจ้าคณะภาคด้วยแล้วก็ไปบ่อยไปตรวจการบ่อยก็มีรถยนต์นั่งขับปูดไปกลางคืนไปเจอโน่นก็สว่างไปตรวจการทำวัดต่างๆสมภารวัดไหนตายก็ต้องไปเพราะว่าเป็นหน้าที่ถ้าไม่ไปไหนก็เจ้าวัดช่วยเทศแทนหลวงพ่อในวันอาทิตย์ทำมาอย่างนี้ก็นับว่าได้ช่วยเหลือการศาสนาให้เจริญก้าวหน้าหลวงพ่อเองไม่มีเวลาจะสอนจะไปสอนชาวบ้านได้เงินได้ทองมาเข้ามาเก็บไว้สำหรับใช้จ่ายบำรุงการศึกษาในวัดปีละ300,000สำหรับใช้จ่ายให้ครูบ้างให้นักเรียนที่เรียนดีบ้างไปทำอย่างนั้นมีหน้าที่ไปหาเงินมาเจ้าคุณมีหน้าที่จ่ายเงินคนจ่ายจะไม่เดือดร้อนแต่คนหาที่เดือดร้อนเพราะเงินมันไม่เคยพอใช้อะไรก็กว้างมากแก่ไปในการบวชนาคเขามาบวชกันที่วัดบวชทุกวันที่1 ของเดือน1 กุมภาพันธ์1 มีนาคม1 เมษายนแล้วจะ1 มิถุนายนเมื่อวานนี้รับสมัครพวก1 มิถุนาบอกกับหมาด้วยว่าคุณอย่ารับสมัครมากเอาสัก20 คนก็พอแล้วไม่ให้มาเปลี่ยนนั้นต่อนั้นถึงปวดไป
เวลาบวชนาคเขามีการชาวบ้านเขาไปตั้งครัวบวชทีละ2 นาค 3 นาคก็2 ครัว 3 ครัวไปตั้งองค์แก่เลี้ยงเพื่อนเลี้ยงฝูงคนก็มากินเลี้ยงไม่ต้นไม้ชนิดหนึ่งเราภาคใต้เขาเรียกว่าต้นชะมวงแล้วจันทบุรีเขามีเหมือนกันว่าจะเอายอดมันมาต้มกับหมูต้มกับกระดูกหัวแล้วเอาไปกินนะทำอย่างนั้นเป็นงานใหญ่แล้วก็มีคนมาช่วยงานเมื่อมากินอาหารแล้วก็ให้เงินไม่มากบาท2 บาทใครให้ถึง5 บาทนี่ก็รับว่าเศรษฐีแล้วน่าจะไม่มาก็ไม่ได้ขาดมิตรไมตรีเอาก็มาเป็นอยู่อย่างง่ายๆอันนี้บวชแล้วความจริงก็ไม่ก็ได้เรียนอะไรเพราะไม่มีครูสอนไปเรียนในสำนักที่เขาเรียนนักธรรมตรีนักธรรมโทได้อยู่ต่อไปเรียนนักธรรมเอกบางคนก็ออกจากบ้านไปจังหวัดอื่นวันนั้นเจ้าคุณเนี่ยท่านประครูให้ออกจากวัดทุ่งยาวไปอยู่จังหวัดตรังอยู่วัดกุฏเพื่อเรียนหนังสือแล้วก็เรียนดีจนได้เป็นสูงขึ้นมาเรียนต่อที่กรุงเทพเป็นมหาปริญญาเจ้าประโยคจบการศึกษาในเรื่องนั้นแล้วก็มาสอนให้คนอื่นได้เป็นต่อไปในวัดนี้มีคนเรียนได้ประโยค6แล้วเรียนต่อประโยค7ประโยค8ประโยค9ต่อไปก็ได้ทุกปีละองค์2 องค์ไปเรียนสูงที่พัทลุงก็มีพระถึงแก่มรณะไปแล้วเป็นผู้ตั้งโรงเรียนขึ้นที่วัดคูหาสวรรค์แล้วท่านก็สอนนั่งยองมันหลวงพ่อพูดนั่งบนเก้าอี้สอนหนังสือสอนทุกวันจึงได้ลูกศิษย์มากมายมาเรียนต่อที่กรุงเทพแล้วออกไปเป็นสมภารเจ้าวัดต่อไปเลยมากวัดต่างๆก็เป็นสำนักเรียนเราใกล้บ้านใครชาวบ้านแถวนั้นก็เรียกว่าวัดเราวัดของพวกเราแล้วเรียกกันว่าวัดเรามีงานมีการอะไรก็บอกชาวบ้านให้มาช่วยถ้ามีงานก็ต้องบอกชาวบ้านให้ไปหาไม้ฟืนมาก่อนเราไม่มีแก๊สแค่ไม้ฟืนเอามาวางไว้แล้วก็ทำอะไรที่จะต้องใช้เช่นว่าจะบวชนาคต้องมีข้าวสารขอความช่วยเหลือชาวบ้านทั้งหญิงทั้งชายมาช่วยกันทำข้าวสารมาเอาไว้หุงเลี้ยงในวันบวชนาคไปอยู่อย่างนี้เพื่อไปอยู่ด้วยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใครมีอะไรขึ้นก็ไปช่วยกันไม่รังเกียจรังงอนกันแต่ถ้าเกิดโกรธกันขึ้นมาก็ไปรักหัวหมดมีหัว2 ตัวก็โวยรักเอาไว้ก็ไปหาใหม่ต่อไปที่บ้านมีควายหลายตัวมีวัวหลายตัวอามาก็เป็นคนเลี้ยงควายเลี้ยงวัวมาให้ไปกินหญ้าในทุ่งก็ไปนั่งดูเรือนั้นไปนั่นมารู้ว่ามันไปไหนพอถึงเวลาเย็นก็หัวนี่กลับบ้านไม่ต้องไปไล่ต้อนหัวดีมากกลับบ้านมีตัวหนึ่งนำมาค
ก็จากฝูงนำแล้วก็อื่นก็เดินทำเป็นแถวไปกันก็เข้าบ้านไปนอนในคอกเข้าคอกเองไม่ลำบากอะไรอันนี้คนที่มาขอหัวไม่ใช่ไม่ได้สัญญาฉันยิงอะไรว่าจะให้อะไรแก่เจ้าของพูดแต่เรื่องว่าขอควาย2 ตัวเอาไปไถนาโยมก็บอกมึงเลือกเอาตัวไหนก็ได้เลือกไว้ตอนนั้นก็เลือกเอาตัวที่แข็งแรงหน่อยเอาไปใช้ไถนาทำนาเสร็จแล้วควายผอมเห็นที่โครงว่าไม่มีหญ้ามาสมเอามาส่งคืนก็ไม่เห็นพูดจากันเรื่องทองให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้เลยว่าเขาก็ไม่ให้เรียกกันต่อมาคราวหนึ่งมีโรคระบาดเกิดที่ตำบลตะเคียนจังหวัดอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาวัวควายตายในโรคระบาดไม่มีจัดแพทย์ไปดูแลไปฉีดลูกฉีดยาก็จะต้องต้อนหนีโรคไปข้ามทะเลมาพัทลุงพวกที่มีวัวมีควายก็ต้อนไปที่อื่นให้ไปกินยาแต่ไม่เท่าใดลูกมันก็ตามไปล้างไปพลันทำให้เกิดปัญหาเลยช่วยกันไม่ได้เพราะมันขโมยลักหัวลักควายแต่ของที่บ้านโยมไม่มีใครเอาเพราะอะไรเพราะโยมถือหลักสังฆาวัตถุมีการให้มีการพูดจาอ่อนหวานสมานใจประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่กันและกันเราก็พอใจรู้ว่าวัวใครควายใครเขาก็ไม่ยุ่งที่บ้านจึงไม่เดือดร้อนเพราะขโมยอยู่กันเรียบร้อยแต่ว่าโรคระบาดมันลามปามไปถึงอำเภอเขาใจสนมันทุ่งหญ้าใหญ่แล้วก็หมองก็เดินควายเดินล้มมาละตัว2 ตัวหมดกลับบ้านคุณพ่อกลับบ้านไปหาลมทำมาถึงก็นอนด้วยความทุกข์ว่าหัวควายของเราหมดแล้วไม่ได้เรื่องอะไรอย่างนั้นแต่เดี๋ยวนี้เราใช้เครื่องจักรไม่ได้ใช้มอใช้ควายใช้เครื่องจักรไถนาด้วยเครื่องจักรทันสมัยขึ้นหน่อยเกี่ยวข้าวเมื่อก่อนเจ็บทีละรวงอย่างนี้เดี๋ยวนี้ได้เกี่ยวตัดดีขึ้นพัฒนาอะไรมันก็เจริญก้าวหน้าแต่จิตใจคนนี่ยังไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่ต้องสอนต้องอบรมกันให้มากในเรื่องนี้ให้อยู่กันด้วยความรักด้วยความปรารถนาดีต่อกันอย่าอยู่กันด้วยความโกรธด้วยความเกลียดมันสร้างปัญหาเพราะเมื่อคนหนึ่งมาทำเขาอีกคนหนึ่งโกรธก็ไปทำตอบกันไปตอบกันมาตลอดเวลาเสียหายนี่เป็นอย่างนี้ถ้ามาเป็นเด็กก็อยู่กับวัวฝูงควายเห็นควายกินหญ้าอิ่มก็สบายใจถ้าตัวไหนไม่อิ่มก็ไม่สบายใจเรียกว่าเด็กใสเป็นเด็กอยู่อย่างต่อมาก็ไปเข้าโรงเรียนมัธยมเรียนสมัยใหม่แล้วก็พออายุสมควรออกจากโรงเรียนเดินทางไปต่างประเทศ
กับหลวงลุงองค์ที่เขียนอาตมามาเอาตัวไปให้ไปอยู่ที่ปีนังแล้วปีนังว่าจะไปเรียนต่อแต่เข้าไม่ได้ผิดเรื่องผิดราวเขาไม่รับก็เลยอยู่ข้าวต้มแกงถวายก็มามีคนชวนให้ไปภูเก็ตก็เลยไป ไปกัน2 คนเป็นเพื่อนหลวงพ่อชื่อปันเพื่อนของนั้นชื่อปานไปกันเที่ยวหางานทำที่ภูเก็ตแล้วก็เลยไประนองพระท่านเจ้าคณะจังหวัดระนองไปใหม่นายอำเภอสั่งว่าไปภูเก็ตเห็นเด็กคนใดมันเรียนได้ม.4 เอามาสักคนเอามาให้เป็นครูที่วัดได้เอามาก็ถูกชักชวนให้ไปไปเป็นครูแต่ว่ามาไปถึงคนอื่นเอาจะแล้วไปเป็นครูจะแล้วเลยอ้างว่าแต่อาจารย์เรียกครูทุกคำครูพูดครูเอกตุครูเอาน้ำมาหน่อยครูนะยังไม่ได้เป็นครูแต่เรียกครูตลอดเวลาก็พอดีในพรรษาก็บวชเป็นสามเณรเรียนนักธรรมแล้วก็สอนโรงเรียนด้วยได้เงินเดือน25 บาทมากมายแล้ว25 บาทสมัยก่อนไปเทศตามที่ต่างๆเขาถวายอะไรถวาย3 บาท5 บาทเห็นไหมเดินกันจนนั่งไม่มีรองเท้าใส่เลยเจ็บปวดไปเทศแล้วได้มา3 บาทถวายกันเทศก็ไม่ว่าเลยพอใจได้มาเท่านั้นก็พอใจเดี๋ยวนี้ก็ที่พัทลุงหาดำรงธรรมนี่ไปบ่อยไปที่ถามว่าคุณไปที่บ่อยเลยเขาถวายพอคุ้มค่ารถหรือเปล่าไม่คุ้มให้ทำไมไปแล้วไปอีกเป็นคนรักเพื่อนรักฝูงถวายไม่มากแต่เดี๋ยวนี้มาอยู่วัดชลประทานไปเทศให้คนรู้จักเขาได้เงินจากการเทศ500 1,000 2,000 3,000ตั้ง10,000อะไรมีคนถวาย10,000บอกว่า10,000ตรงนี้จะเอาไปสร้างโรงเรียนรับอุปถัมภ์โรงเรียนที่ได้วัดเขาก็ให้เราก็ค่อยสบายญาติโยมมาวัดบ่อยๆก็มาช่วยวัดช่วยศาสนาทำให้ศาสนาไม่หยุดช้าให้เดินก้าวหน้าเรื่อยไปทำว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้องสัพเพสัตตาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้ทุกข์กายทุกข์ใจเลยจงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์สถานีพระพุทธศาสนาฝากเสียงลอยมาบอกบรรดาญาติโยมที่มีใจใช้ธรรมฉโลมที่มีใจใช้เพลงฉโลมบอกบรรดาญาติโยมให้ฟังคลื่นนี้สถานีตั้งไม่ไกลไม่ไกลตั้งอยู่ทั่วเมืองไทยชวนคนไปทำดีเชิญฟังกันทั้งวันดีเจสร้างสรรค์พากันสุขีใครอยากฟังธรรมเชิญทางนี้ใครอยากฟังธรรมขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ ขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้มาบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนคนดีผู้เจริญในศีลในธรรมทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้บุญศีลบุญทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีพระสยามเทวาธิราชพระบรมธาตุดอยสุเทพและครูบาเจ้าศรีวิจัยเป็นต้นขอได้โปรดมาอภิบาลปกปักรักษาพระสงฆ์พระเจ้าพระเนนเถนน้อยและท่านผู้รับฟังรายการทุกคนทุกท่านเพื่อปากันมีความสุขกายสุขใจเหมือนกันทุกตนทุกองค์ทุกผู้ทุกคนตลอดกาลนานเพื่อเอาธรรมะแบบรากหญ้าแบบธรรมดามาฮือพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายฟังก่อนที่จะได้ฟังนี้ขอเชิญชวนมวลพุทธบริษัททั้งหลายไหว้พระเหมือนกับนักมวยไหว้ครูระลึกถึงครูบาอาจารย์ก่อนผู้ที่ไปแสวงหาสัจธรรม4 อสงไขยปลายแสนมหากัปและ10 ชาติปางสุดท้ายได้เกิดมาเป็นพญาเวสสันตละตาลเข้าของทรัพย์สมบัติสละบัลลังก์ไปบวชเป็นพระฤาษีตาลเมียตาลลูกบำเพ็ญขนาดหนักจนได้ตรัสรู้เฮาไหว้ครูบาอาจารย์เนี่ยก่อนเนออาลังหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบหันทัพไมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพาภะค
คณะมะกะลังกะโลมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสาธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิเจปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐะปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจลิกาลนิโยอนุตตลังปุญญเขตังโลกัสสาติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามคนที่ไปห้ำไปเฮียนเปรอะเปเต๋อบ้านเฮาเมืองเฮาก็ยังไม่เต้าเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์อันนี้เรียกว่ากายรักษากายบ่เบียดเบียนคนอื่นสัตว์อื่นยินดีในกู้ของไผของมันถูกตามหลักศีลหลักธรรมหลักกฎหมายบ้านกฎหมายเมืองทรัพย์สมบัติบ่ไปเบียดเบียนของไผเจ้าบ้านเจ้าจองให้ได้รับความเดือดร้อนยังบ่พอจัดสรรที่อยู่ที่กินให้เจ้าบ้านเป็นบางส่วนการพูดจาปราศัยอ่อนน้อมอ่อนโยนคือเจ้าบ้านเจ้าจองศรัทธาเลื่อมใสในกำอู้กำจาข้อที่สี่ว่ามุสาวาทาข้อที่ห้าอย่างที่เฮาฮู้กันทั่วๆไปว่าสัมมะเลเทเมาคือเจ้าบ้านเจ้าจองได้ขาดความเคารพนับถืออันนี้เอาชื่อว่าศีลนี้เป็นกำลังอันหาที่เปรียบบ่ได้กำลังอันยิ่งใหญ่ไพศาลเพราะฉะนั้นวันนี้ตุลุงจึงเอาเรื่องศีลมาเล่าให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ฟังใครสามารถปฏิบัติหลักศีลได้นี่บ่มีศัตรูอันหยังจะมาถึงตัวได้อันที่ว่าบางบ้านบางเมืองฆ่าผู้บริสุทธิ์อันนั้นเป็นบุพกรรมในแต่ชาติฝั่งก่อนคนเปเลอะเปเตอเพิ่นก็บ่ฆ่ามาฆ่าตัวเก่ามื้อนี้เป็นต้นเอาจำเป็นจะต้องแยกแยะออกกันเจ้าฟ้ามหากษัตริย์
เปิ้นปฏิบัติอยู่ในศีลเป็นกำลังอันยิ่งใหญ่แทนที่จะเกิดศึกเกิดสงครามเกิดอย่างขึ้นในบ้านในเมืองสามารถระงับได้ทุกครั้งทุกคราวอันนี้เป็นต้นคนที่รู้จักค่าของศีลจึงปฏิบัติกันโดยเป็นม่อนทลายลงเอาไปแบ่งเอาไปสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างดอยสุเทพนี่เพราะคนมีศีลเป็นกำลังอันยิ่งใหญ่ไพศาลไม่ใช่ตัวมีกำลังอย่างเดียวคนอื่นไปช่วยครูบาเจ้าศรีวิจัยนักบุญแห่งล้านนาไทยภัยก็ว่าครูบาศีลธรรมเพราะจะได้เพราะว่าเปิ้นอยู่ในศีลลู่กันสร้างถนนขึ้นบนดอยสุเทพเพราะความดำริของครูบาเจ้าศรีวิจัยและคนอื่นครั้งแรกว่าต้องการไฟฟ้ามีคนไปรัตนาเปิ้นบอกว่าต้องการไฟฟ้าขึ้นดอยสุเทพพระองค์มีศีลประจำตัวว่าไฟฟ้านั้นเป็นของที่ประจำเป็นตึงจะมีคนดึงเข้าในวันหลังขอแปลงหนทางให้ก่อนเถอะนอกจากหนทางคนเตียวแล้วแปลงหนทางรถขึ้นได้เพราะกำลังของคนมีศีลจึงสามารถทลายมหินเพื่อแปลงถนนได้เนรมิตได้ที่กล่าวมานี้เพื่อจะให้คนเฮาทั้งหลายว่าจะเป็นตุเจ้าพระนายป้อใจแม่ยิงป้อหอป้อเฮือนชาวพุทธทั้งหลายปากันปฏิบัติอยู่ในศีลเพราะเป็นกำลังอันยิ่งใหญ่หาที่เปรียบบ่ได้มีตุเจ้าตนหนึ่งในประเทศไทยไปเอายกจ้างประเทศยุโรปปุ่นมาแปลงพระพุทธรูปยกเพราะว่ามีศีลอยู่ที่ไหนที่เบาไปขุดไปโค่นเอามาจนได้จนเป็นเพราะศีลนั่นเองคนใดถ้าบ่มีศีลแล้วไปนำไผ่ก็ตามเถอะมันจึงวุ่นวายหมดมีความหอมก็หอมกำเดียวเป็นกำแต่อันบ่หอมเหมือนยิ่งปัจจุบันนี้แถมซ้ำให้มีคนโทรศัพท์มาบอกว่าคำสอนที่ตุลุงเอามาเผยแพร่ถึงวันเนี้ยเพิ่นบอกว่ามันไร้สารคำว่าสารตัวนี้ไม่ใช่ว่าสาระนะที่ไร้สารนั่นก็คือคำสอนแท้ๆในพระพุทธศาสนาการไลฟ์สดในช่วงเช้าของวันศุกร์ที่4ที่ได้ยินได้ฟังนั้นยังมีสารติดค้างอยู่กินเข้าไปแล้วยังเป็นพิษเป็นภัยอยู่มาเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่คำสอนบางคำผิดเพี้ยนไปเอาสารพิษเข้าใส่คนก็ไปหลงกินจำนวนนักจำนวนเคารพนับถือเพราะว่าศีลนี้มันบริสุทธิ์ทำไปเพื่อผลประโยชน์เป็นจำนวนนักบ่เหมือนครูบาเจ้าศรีวิจัยที่เปิ้นทำเพื่อผลประโยชน์สร้างที่ไหนแล้วที่หั่นว่าสร้างจนอย่างเงินที่เหลือก็บ่เอาไปตัวสักบาทเอาไว้ให้วัดนั้นที่สร้างอันนี้ชื่อว่าไร้สารมันมีสารพิษก็มีสารตกค้างยกตัวอย่างขึ้นมาเพื่อให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายรับทราบว่าศีลนี้เป็นกำลังอันหาเปรียบเทียบบ่ได้จึงใคร่ขอเชิญชวนมวลท่านผู้ฟังทั้งหลายบอกว่าจะเป็นตุเจ้าบอกว่าเป็นศรัทธาเป็นครูบาอาจารย์เป็นทหารตำรวจพยายามรักษาศีลไว้ดีๆบางทีป่าตัวหลวงไปตายที่น้ำตื้นบ่ตายที่วังน้ำลึกก็เพราะว่าขาดศีล
บ่มีกำลังไอ้หยังมาปกป้องตัวเก่าสักน้อยโดยกายไปเบียดเบียนคนอื่นสัตว์อื่นไปเบียดเบียนทรัพย์สมบัติของคนอื่นไปเบียดเบียนด้วยกามารมณ์ลูกไผ่เมียไผ่บ่ฮู้ผัวไผ่บ่ฮู้เอาจวดใจตัวว่าคนเดียวเบียดเบียนด้วยทางวาจาข่มขู่โกหกพกลมเอาไปเรื่อยแล้วก็เอาสิ่งแปลกปลอมเข้ามาใส่ในร่างกายสุรายาเมาต่างๆทำให้ขาดสติแค่ศีล5 ข้อนี้แล้วก็บ่มีพลังแล้วถ้าไผ่บรักษาไว้มีคนประมาทมีคนดูแคลนมีคนบ่เคารพนับถือถึงกายถึงปากถึงใจถ้ามีความระอาต่อบาปต่อกรรมต่อสิ่งชั่วร้ายต่างๆรักษาใจแล้วคนเฮาจะบรรลุอำนาจของกฎหมายบ้านกฎหมายเมืองบรรลุอำนาจของศีลมีความละอาตัวเก่าอายให้ตัวเก่าเอาเป็นคนเชื้อใดแล้วไปทำไปเนี่ยในสิ่งที่มันบ่ชอบแล้วบ่ใจหน้าที่ของตัวเองขอให้พี่น้องทั้งหลายได้จดจำไว้ว่าคนใดมีศีลคนนั้นจะมีกำลังหาที่เปรียบบ่ได้ยิ่งกว่าสึนามิมีกำลังยิ่งกว่านั้นเพราะสัจจะวาจาความจริงใจนั่นเองที่เฮาจ้างได้ยินว่าหลวงปู่ทวดลงเรือน้ำทะเลคนน้ำทะเลนั้นบ่มีน้ำกินใครอยากกินน้ำกินในน้ำทะเลก็บ่ได้มันเค็มอยู่ในเรือเอาติ่นเขาจอมน้ำทะเลปรากฏว่าน้ำทะเลนั้นจางไปทันทีตักมากินได้อย่างสบายอันนี้เป็นพลังอันยิ่งใหญ่บ่จืดบ่จางเสื่อฟังมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้จนปั้นรูปไว้ใหญ่ที่สุดในภาคใต้เพราะหลวงปู่ทวดคนนิยมชมชอบมีพลังอันสูงสามารถทำให้น้ำเค็มเป็นน้ำจืดได้กินได้หมู่นี้เป็นต้นครูบาอาจารย์ต่างๆแปลงวัดแปลงวาซึ่งเฮาหน้าแปลกอกแปลกใจเพราะว่าครูบาอาจารย์มีศีลจะคิดจะสร้างไอ้หยังก็มีพลังมาช่วยพลังมวลชนมาช่วยเจ้าบ้านเฮาบ่นับถือแต่เจ้าต่างจังหวัดต่างประเทศนับถือก็ออกไม่ออกถ้ามีโอกาสล่องไปทางใต้ไปพอศาลาที่วัดพระธาตุจอมทอง5 จันทร์ด้วยกันกินเนื้อตี้เป็นหลายให้ภาษีไปพอแล้วมันอัศจรรย์ใจจริงๆว่ามหาบดีนี่เนี่ยบ่ได้ทำบ่ได้สถานที่ปฏิบัติธรรมสูงถึง5 จันทร์ขึ้นลิฟต์อันนี้เป็นต้นลิฟต์คนบ้านมีติ้งลิฟต์ผู้เจ้ามีติ้งอันนี้อัศจรรย์มากเป็นกำลังอันสำคัญมากที่วัดพระธาตุดอยสุเทพบอกว่าคนเชื้อใดหูหนวกตาบอดพิกลพิการขึ้นได้หมดบ่เดียวแต่ก่อนนั้นขึ้นคันไดนาคที่ครูบาศรีวิจัยนักบุญแห่งล้านนาไทยสร้างคนพิกลพิการนี่ขึ้นบ่ได้มันสูงว่าเดียวนี้คนเชื้อใดก็ขึ้นได้หมดบนพระธาตุเจ้าดอยสุเทพในสมัยตะก่อนนี่เตียวเอาขึ้นเอามาเดียวนี้เจ้าคุณพร้อมก็ด้วยคณะกรรมการเพิ่นแปลงลิฟต์แปลงรถรางขึ้นไปจุดกำเดียวก็ถึงละขาหักขาด้วนหูหนวกตาบอดขึ้นได้หมดอัศจรรย์เป็นกำลังอันหนึ่งที่ท่านเจ้าคุณเทพวรสิทธาจารย์องค์นี้ได้กระทำปั้มเปงมาเพราะว่าศีลเป็นกำลังอันยิ่งใหญ่
วันวิสาขบูชาเดือน8เป็งคนขึ้นดอยสุเทพว่ามีผลประโยชน์อย่างสักอย่างขึ้นไปแล้วก็ลงมาแต่อันส่วนมากจะเป็นคนหนุ่มคนกำเป็นบ่าวเป็นสาวเป็นนักศึกษาเอาไปเล่นไปหัวกันคนขายเหล้าขายกับแก้มเหล้าตลอดของทางมาปัจจุบันนี้ท่านเจ้าคุณพร้อมกับโดยคณะกรรมการคณะสงฆ์ในจังหวัดเชียงใหม่ประชุมกันแบ่งกันขึ้นเป็นอำเภอระยะทางกิโล2 กิโลแห่ของกินของทานแห่เครื่องสักการะอำเภอใดไก่น้อยก็ขึ้นก่อนอำเภอใกล้นั่นก็ขึ้นมะลุนอย่างสันทรายแม่ริมสารปีนี่อยู่ใกล้หางดงนี่อยู่ใกล้ลำไปก็เอาขึ้นปุ่นหิมใกล้แจ้งปุ่นโอ้คนนี้ปัดปั่นกันไปเพราะแรงของศีลเชื่อฝีมือเงินบ่รั่วบ่ไหลไปที่ไหนบ่หัวบ่ไหลเพราะศีลบริสุทธิ์จึงมีพลังกำลังแรงอันนี้ตุลุงยังบ่อ้างเอาเหตุการณ์ในอดีตการนานมาแล้วสมัยพัดพมตัดบ่ได้เอามาเอามาเล่าสมัยปัจจุบันเนี่ยเพราะแรงของศีลจึงค่ายขอเชิญชวนมวลตั้นผู้ที่ยังบ่เข้าใจเรื่องศีลปากันรักษาศีลนักว่าถ้ามานอนวัดนอนวาก็ได้การรักษาศีลนี่นะขอให้มีสัจจะวาจาบ่เบียดเบียนคนอื่นด้วยกายบ่เบียดเบียนคนอื่นด้วยกำปากบ่เบียดเบียนคนอื่นได้ทางจิตทางใจเอาใจเปิ้นมาใส่ใจตัวอย่างน้อยที่สุดครอบครัวก็มีความสุขลูกเต้าอยู่กับพ่อกับแม่ก็มีความสุขในหมู่บ้านนั้นคนก็เคารพนับถือแก่บ้านเพราะแก่บ้านมีศีลเพราะพ่อบ้านมีศีลคนในถิ่นนั้นฐานนั้นเคารพนับถือท่านกำนันเพราะกำนันมีศีลคนในแถวนั้นที่ถิ่นนั้นมีความเคารพในนายอำเภอเพราะอำเภอนั้นมีนายอำเภอเป็นคนมีศีลคนบ้านใกล้เฮือนเคียงปากันทนุถนอมบำรุงวัดวาศาสนาเพราะตุหลวงเจ้าอาวาสมีศีลบางครั้งคนต่างจังหวัดต่างประเทศไปแต่คนใกล้บ้านหันบ่ไปเพราะว่ามีกลิ่นมันมีพลังอันสูงละเพราะว่ามีกลิ่นของตุหลวงของทุเจ้าใส่สารนักลำไปเล่งสารนักลำไปหมู่นี้เป็นต้นถ้ามีตึงใกล้ตึงไก่มาสัมมาคารวะแล้วก็บ่มีพิษแล้วแสดงว่าก่อสร้างห้างแปลงเนี่ยอันยังก็มีคนช่วยเหลือตลอดเวลาอันนี้เป็นข้อที่หนึ่งที่ตุลงนำมาเสนอเพิ่นว่าอุปมาของศีลเนี่ยข้อที่หนึ่งเป็นกำลังอันเปรียบบ่ได้บางบ้านศรัทธามีเป็นปันหลังคาเฮือนคึดหยังบ่ลุกเพราะอันหยังคึดใจเอาคนเดียวบางบ้านนั้นศรัทธา30 40 50คึดอันหยังก็ปันลุกเพราะอันหยังคึดใจเอาคนเดียวขอเชิญชวนท่านทั้งหลายช่วยกันรักษาศีลนักๆศีลนี่แปลว่าปกติแปลว่าเย็นแปลว่าเครื่องรักษากายวาจาใจเรียบร้อยเพราะฉะนั้นคนมีศีลที่ไหนมันเย็นที่นั่นก็เฮือนมีศีลแม่เฮือนมีศีลก็ก้ามีศีลลูกก้ามีศีลหัวหน้ามีศีลลูกน้องมีศีลเจ้าบ้านมีศีลแก่บ้านมีศีลมันไปกันได้เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ขอให้ช่วยกันรักษาศีลนักๆอย่าไปหันแก่ส่วนตัวลำไปเงินคำกำแก้วบางทีก็มาฆ่าตัวเก่าก็มีแต่ศีลเนี่ยซึ่งมาฆ่าตัวเก่า
อยู่ที่ไหนก็เจริญรุ่งเรืองที่หั่นในสมัยแต่ก่อนว่าคนจีนอยู่ที่ไหนเจริญที่หั่นเพราะว่าคนจีนนี่ค้าขายซื่อสัตย์สุจริตนักล้ำไปก็บ่ฮื้อน้อยก็บ่ฮื้อเอาเต้าอัตราของมันอยู่บนห้อยบนดอยป่าเมี่ยงเกียงดงคนจีนอยู่ที่ไหนที่หั่นเจริญเพราะว่าเอาของกล้าของขายมาให้เจ้าบ้านเจ้าจองขายให้เจ้าบ้านเจ้าจองบ่รีดนาบ่ทาเล่นเอากำให้พอหายพอดีถ้าคนใดเอากำให้นักเกินไปก็อย่างว่าอยู่บ่เหมือนว่าใครมีไผ่ศรัทธาเลื่อมใสเอาซื้อที่นี่แต่อี้บาทไปซื้อตะปูนตะอันบาทมันแปลงเหลือกันไปถึงเกิงค่อนมันก็ขาดศีลที่ว่านี่บ่มีพลังอย่างแล้วที่จะมาช่วยก็ออกไม่ออกเชื่อก็ในอำเภอแม่ริมเนี่ยร้านก็มีสรรพสินค้าก็มีบริษัทก็มีคนใดจะซื้อปูนซื้อเหล็กเอามาเนี่ยการก่อสร้างแทนที่จะไปในร้านสรรพสินค้าไปร้านใหญ่ๆบริษัทใหญ่ๆบ่ไปเอาร้านน้อยๆในบ้านนอกเนี่ยไม่ใช่ในเวียงอันนี้ต้องอู้เป็นเรื่องส่วนตัวเอาไปสืบราคามาแล้วมันแพงกว่ากันไป50 สตางค์แพงกว่ากันไปบาทนึงขุนถ้าเอา100 ถุงแพงไปถ้าเอา100 ถุงแพงไปถุงในบาทนึงก็ไป100 บาทละสู้ไปเอาต่ำบ้านนอกนี่บ่ดีเพิ่นขายในเวียง100 บาทมันขาย99 บาทมันได้กำไรมาแล้วแต่มาเอากำไรแถมน้อยนี่เนียวเดียวพออยู่พอกินแล้วเวลานี้สร้างโกดังใหญ่ขึ้นมาคนต่ำบ้านนอกบ้านนาอบต.บต.นี่ไปซื้อของเพิ่นหมดเพราะเอากำไรน้อยบ่หวังเอากำไรนักกำเดียวหมู่นี้เป็นต้นวันนี้เรื่องศีลเล่าเรื่องศีลให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังมันเป็นกำลังอันเปรียบบ่ได้เลยคนใดมีศีลแล้วต่อไปนั้นศีลเป็นอาวุธสูงสุดศีลเป็นอาภรณ์อันประเสริฐศีลเป็นเกราะที่น่าอัศจรรย์ตู้ลุงจะได้นำมาเสนอวันต่อไปแถมนักเพราะวันนี้มันเล่าไปนักเรื่องศีลข้อเดียวเท่านั้นหากเป็นกำลังอันเปรียบบ่ได้แต่นั้นแล้วข้อต่อไปจะได้อธิบายแทนแล้วพร้อมกันนี้ขอเจริญพรมายังญาติโยมพี่น้องทั้งหลายให้ได้รับทราบวันที่14วันพุธนี้ชมรมผู้สูงอายุนครพิงค์ที่เคยมาประชุมกันที่วัดโสภณารามวันเสาร์ต้นเดือนความจริงมันน่าจะประชุมกันเมื่อวันเสาร์แล้วเพราะว่าวันเสาร์แล้วเป็นออกวันวสาออกวสามหาปวารณาครั้นจะไปทำแล้วมันจะมีคนน้อยทำอันหยังนึกพิจารณาเหตุก่อนเลยเลื่อนมาเป็นวันพุธนี้วันเสาร์อันเนี้ยเพิ่นว่าเนี่ยอันหยังนึกพิจารณาเหตุก่อนมีงานยามเมื่อน้ำนองแดงเข้าแปลงก้าลงเมืองเข้าเหลืองเต็มต้งใบไม้ป่งบนดอยเพิ่นมีปอยยังบ้านจะไปฟังเนี่ยอย่างเตื้อพิจารณาเหตุก่อนมันจะบ่มีคนบ่มาช่วยน้ำนองแดงนี่ก็คือเวลาน้ำท่วมบ้านท่วมเมืองจัดงานขึ้นแต่งงานกากินสลากหากไม้นิกามีปอยหลวงนิกาคนจังด่าหัวยามเมื่อเข้าแปลงก้ายามเมื่อเศรษฐกิจถดถอยจะไปเกิดการงานเขาก็ด่าหัวยามเมื่อลงเมืองคือเป็นโรคชากาโรคไข้หวัดนกกาตายกัน
เอาจัดการได้งานขึ้นก็บ่ดีเขาอย่าด่าหัวพนมมือขึ้นจะปั่นปอนแล้วอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกญัตตวัฏโกพละวัฏโกวัณวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพตาทุกขโลกาปัญญาเวลาโสกาจันตุจุปตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตจสาใจญะสิทธิธนังลาพังโสถีภคยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโพคังวุฒิจะยะสวาสตาวสาจะอายุจะจีวสีทิปวันตุเตกรรมกรรมภาธนาของท่านทั้งหลายที่ฟังรายการวันนี้กำลังคิดใจอยู่ก็ดีออกปากมาแล้วก็ดีในส่วนที่ดีๆนั้นก็ขอให้กรรมภาธนานั้นจงสำเร็จดังมโนปณิธานทุกประการสัพพิติโยวัจจันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายิโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ กล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาถ้าโปรดเป็นของส่วนองค์จัดริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามประเทศไทยที่เจริญมั่นคงมาได้จนถึงทุกวันนี้มิได้เกิดขึ้นจากความหวาดกลัวอย่างคลาดเขลาแต่บรรพบุรุษไทยของเราทุกยุคทุกสมัยล้วนแต่มีความกล้าหาญและชาญฉลาดปกป้องเอกราชสร้างชาติให้เกิดความมั่นคงโดยมีธงแห่งพระไตรรัตน์เป็นเครื่องนำชัยจึงเป็นที่มาที่ไปของรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดี
เร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมรายการดีๆคดีโลกคดีธรรมชนสามารถติดตามรับฟังรายการนี้ผ่านทางโทรศัพท์มือถือของท่านได้อย่างสะดวกแต่ท่านต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยไว้ในโทรศัพท์ของท่านให้ได้ก่อนถ้าดาวน์โหลดได้แล้วก็สามารถเปิดรับฟังรายการต่างๆจากสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติที่รวมกันอยู่ในแอปพลิเคชันนี้48สถานีได้อย่างอิสระฟังได้ทุกที่ของโลกไม่ว่าท่านจะไปอยู่หน้าที่แห่งหนตำบลใดในโลกถ้ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตรับฟังได้ทั้งนั้นนี่คือความสะดวกที่เทคโนโลยีสมัยใหม่มอบให้แก่พวกเราเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ดาวน์โหลดได้สำเร็จถือว่าเป็นผู้มีบุญและเมื่อดาวน์โหลดฟังได้แล้วยังแบ่งปันบอกให้ผู้อื่นดาวน์โหลดต่อกันไปก็จะได้บุญเพิ่มพูนยิ่งขึ้นไปอีกจึงขอฝากแอปพลิเคชันนี้ให้พวกเราได้ช่วยกันเผยแพร่ช่วยกันกระจายบอกต่อให้พี่น้องไทยของเราได้ดาวน์โหลดกันไว้จะได้ไม่หลุดลอยไปจากความเป็นไทยเพราะความเป็นไทยที่ดำรงมั่นอยู่ได้ถึงทุกวันนี้เนื่องจากประเทศไทยเรามีรากเหง้าที่สำคัญที่ก่อให้เกิดความเป็นไทยขึ้นมารากเหง้านั้นก็คือ3สถาบันหลักของชาติที่รวมกันเป็นหนึ่งมาโดยตลอดสถาบันชาติไทยสถาบันพระพุทธศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์3สถาบันหลักเสาหลักของประเทศทั้ง3นี้แหละ
ที่ก่อกำเนิดเกิดความเป็นไทยขึ้นมาถึงทุกวันนี้ท่านผู้ฟังถ้าหากว่าชาวต่างประเทศทั่วโลกเขามองมาในประเทศไทยของเราเนี่ยเขาจะมองมาในลักษณะนี้เท่านั้นเขาไม่มองว่าประเทศไทยเราเป็นอย่างอื่นเลยมองอย่างเดียวว่าเป็นประเทศที่นับถือศาสนาพุทธมีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติแต่ที่กำลังเป็นข่าวเป็นคราวอยู่เนี่ยไม่ได้หมายถึงศาสนาพุทธนะโยมแต่หมายถึงตัวบุคคลที่นับถือศาสนาพุทธบางคนเท่านั้นเองอย่าไปเหมาว่าศาสนาพุทธทำความเสียหายให้กับชาติบ้านเมืองไม่ใช่ใครที่ไปเหมารวมอย่างนั้นเนี่ยไม่ถูกต้องเราต้องเข้าใจว่าเรื่องราวเหล่านั้นมันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลไม่ใช่เรื่องของพระพุทธศาสนาหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เรียกว่าตัวศาสนาเนี่ยไม่มีวันเสื่อมไม่มีวันจางคลายไปไหนเป็นสัจธรรมความจริงแท้แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้มันเกิดเพราะคนทั้งคนกระทำทั้งคนนำเสนอทั้งคนที่ประโคมโหมข่าวที่ไม่ดีข่าวเน่าเหม็นพวกนี้ช่วยกันทำให้บ้านเมืองป่นปี้ฉิบหายทั้งนั้นเลยไม่ใช่ศาสนาพุทธไม่ใช่นะโยมอย่าเหมาว่าศาสนาพุทธไม่ดีถ้าใครเหมาเช่นนี้เป็นบาปมหันต์เลยคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่มีดีไม่มีชั่วเป็นกลางใครนำไปปฏิบัติได้ก็เป็นบุญเป็นกุศลใครทำลายไม่ปฏิบัติแล้วทำลายก็เป็นบาปก็แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นที่มีเรื่องมีราวเป็นข่าวเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยเพราะมนุษย์คนมีกิเลสทั้งนั้นเลยทั้งคนทำความผิดทั้งคนนำเอาความผิดมาตีแผ่มาโหมกระหน่ำให้กับสังคมเสื่อมสภาพจิตใจนี่ถือว่าทำบาปทั้งนั้นเลยโยมร่วมกันทำบาปแล้วมีใครบ้างที่ดูข่าวพวกนี้แล้วใจเป็นบุญเป็นกุศลมีไหมโยมแหมเห็นข่าวพระที่ทำไม่ดีแล้วอยากจะทำบุญเยอะๆอยากจะวิ่งเข้าไปในวัดไปถวายไปช่วยเหลือเต็มที่มากกว่าเดิมมีไหมฮะไม่มีแต่จะเสื่อมศรัทธาลงทุกวันใช่ไหมถ้าลำพังคนกระทำความผิดแล้วผิดอยู่แค่ตัวบุคคลนั้นแล้วก็จัดการบุคคลนั้นเฉพาะมันก็ไม่เป็นปัญหาอะไรผู้คนส่วนใหญ่ก็ยังคงมีความสงบสุขร่มเย็นทำกิจกรรมความดีของตนเองได้ตามปกติแต่มันไม่ใช่เช่นนั้นสิท่านมันมีเครื่องมือของคนบางคนที่ใช้ในการปลุกกระแสให้มนุษย์ในสังคมนี้เสื่อมศรัทธาในพระพุทธศาสนาในหมู่ของพระภิกษุสงฆ์ของเราเนี่ยท่านต้องยอมรับความจริงในข้อนี้นะฮะไม่มีองค์กรไหนสถาบันใดหรอกที่ต้องการให้สิ่งไม่ดีของคนในองค์กรตนเองถูกเผยแพร่ถูกประจานอยู่อย่างนี้ไม่มีสถาบันใดต้องการให้เกิดเรื่องราวแบบนี้ใช่ไหมหรือว่ามีสถาบันไหนบ้างที่เมื่อคนในสถาบันของตนเองทำความผิดทำความไม่ดีแล้วต้องการให้
มีการประกาศมีการประจานออกสู่สาธารณะทุกวันเนี่ยมีไหมฮะสถาบันใดที่ต้องการให้เป็นเช่นนั้นบ้างไม่มีเลยและบางสถาบันอย่างที่บอกเมื่อวานเนี่ยว่าถ้าใครนำสิ่งไม่ดีไปตีแผ่ไปเสนอเนี่ยผิดกฎหมายทันทีมีกฎหมายคุ้มครองชัดเจนแต่สถาบันพระพุทธศาสนาเป็นไงบ้างญาติโยมมีเกราะมีอะไรคุ้มกันบ้างไหมคนที่ทำตัวเป็นแมลงวันเนี่ยนำไปตีไข่ใส่สีนำไปชี้นำให้สังคมเกิดความเสื่อมทางด้านจิตใจอยู่ตลอดมีอะไรมีใครมาคุ้มครองคุ้มกันบ้างไหมโยมไม่มีเลยเปราะบางที่สุดถูกกระทำได้ง่ายที่สุดถูกทำลายง่ายที่สุดสถาบันอื่นเขามีกฎหมายมีเกราะป้องกันกันเยอะแยะแต่พระพุทธศาสนาของเรามีไหมนอกจากไม่มีแล้วหรือมีก็ไม่เพียงพอแล้วเนี่ยนะคนในองค์กรเดียวกันก็ยังมาทำลายกันเองก็มีเหมือนกันนี่แหละคือสิ่งที่มันเป็นไปอยู่ในสังคมชาวพุทธพระพุทธศาสนาของเราในขณะนี้แล้วถามว่าจะทำกันยังไงดีล่ะพระคุณเจ้าจะทำยังไงดีล่ะหลวงพี่จะทำยังไงดีล่ะท่านถ้ามีคำถามเหล่านี้ผู้ดำเนินรายการก็จะตอบได้อย่างมั่นอกมั่นใจเลยว่าทำใจให้ได้ในเบื้องต้นก่อนทำใจได้ไหมทำใจยังไงให้ระลึกนึกอยู่เสมอว่ามนุษย์ทุกคนไม่ว่าพระไม่ว่าโยมไม่ว่าใครก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่มีกิเลสเป็นพื้นฐานที่ฝังอยู่ในจิตใจของตนเองมาโดยตลอดแล้วมีมานานแล้วทีนี้เมื่อคนเรามีพื้นฐานทางด้านจิตใจที่มีกิเลสนอนเนื่องอยู่เนี่ยมันมีโอกาสที่จะกระทำความผิดได้ไม่ยากเลยถ้ามีแรงมากระตุ้นเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเรื่องของเหตุและปัจจัยที่มันปรุงแต่งแล้วมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นเป็นปรากฏการณ์ขึ้นชั่วขณะแล้วเดี๋ยวมันพอถึงเวลามันก็หมดมันก็ดับของมันไปเองแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเราพวกเราทั้งหลายที่ฟังรายการอยู่เนี่ยทำใจของเราได้ไหมทำใจในที่นี้คือทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นได้หรือเปล่าหรือไหลไปตามกระแสไม่สามารถจะยับยั้งชั่งใจของตนเองเอาไว้ได้พอแมลงวันปล่อยเชื้อเหล่านี้เข้ามาเท่านั้นแหละหูตาของเราไปรับเข้าใจเราก็หวั่นไหวโอนอ่อนผ่อนตามกระแสของแมลงวันไปอย่างนั้นหรือไม่ต้องหมั่นถามตัวเองนี่คือวิธีการแก้ปัญหาอันดับแรกคือทำใจได้ไหมคือทำความเข้าใจได้ไหมเนี่ยตรงนี้ไอ้คำว่าเข้าใจไอ้คำว่าทำใจเนี่ยนะมันหมายถึงทำความเข้าใจถึงเหตุการณ์นั้นได้หรือเปล่าว่ามันคืออะไรถ้าเราทำความเข้าใจมันได้เราก็จะไม่ไหลไปตามกระแสแมลงวันเหล่านั้นแน่นอนเหมือนอย่างรายการคดีโลกคดีธรรมผู้ดำเนินรายการเนี่ยเข้าใจสิ่งเหล่านี้ดีเพราะมันเป็นเรื่องของโลกียวิสัยที่มนุษย์ในโลกนี้ทำกันอยู่ปฏิบัติกันอยู่เป็นปกติทั้งโลกก็อย่างที่บอกกับท่านพวกเราเนี่ยมันเกิดมากับกิเลสตัณหามานะทิฏฐิกันตั้งแต่เกิดอยู่กันมาตั้งหลาย10 ปีอยู่กับมันเนี่ยแล้วอยู่มาก็มีแรงมากระตุ้นมีเหตุปัจจัยมากระตุ้นให้กิเลสมันเฟื่องฟูมีกำลังขึ้นมันก็ผิดพลาดกระทำความผิดกันได้ทั้งนั้นแหละ
ทีนี้ถ้าเราจะเจาะลงไปให้ละเอียดแล้วเทียบเคียงกันให้ชัดเนี่ยระหว่างพระสงฆ์ที่กระทำความผิดศีลของตนเองเนี่ยนะโยมถามว่าพระสงฆ์เหล่านั้นได้กระทำความเสียหายให้กับชาติบ้านเมืองเศรษฐกิจสังคมให้เสียหายแก่อะไรต่างๆแก่ชาติบ้านเมืองไหมมีตรงไหนบ้างที่เสียหายกับชาติบ้านเมืองนี้โอ้โหเสียหายใหญ่โตเลยเสียหายยังไงมันไม่ได้เสียหายอะไรมากมายเลยแค่ถูกแมลงวันกระพือข่าวออกไปทั่วสารทิศทั่วโลกคนต่างประเทศที่ไม่เข้าใจสถานการณ์ก็อาจจะคล้อยตามไปเข้าใจประเทศไทยเราผิดไปก็ได้อันนี้มันคือความเข้าใจผิดของคนที่ยังไม่เข้าใจสถานการณ์มันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของมนุษย์ในโลกที่มีกิเลสเหมือนกันนั่นแหละมันเป็นธรรมดาแต่สำหรับผู้ที่เขามีความเข้าใจสถานการณ์มีปัญญาคิดเนี่ยพูดกันง่ายๆก็แล้วกันมีปัญญาคิดไตร่ตรองอย่างละเอียดรอบคอบเนี่ยเขาไม่ไปหวั่นไหวกับไอ้เรื่องขี้หมูราขี้หมาแห้งเรื่องต่ำๆซ้ำๆพวกนี้ที่มีแมลงวันนำมาพ่นออกหน้าจอหน้าสื่อทุกวันนี้หรอกเขาไม่สนใจหรอกโยมคนมีปัญญาเนี่ยเขาไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้มากมายอะไรเขาพิจารณาถึงเหตุการณ์เหล่านั้นเป็นกรณีศึกษาแล้วเขาก็หาวิธีการที่จะช่วยกันแก้ไขให้มันดีขึ้นและวิธีการแก้ไขนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงวางหลักการไว้หมดแล้วใช้หลักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช้หลักอะไรพระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเลยเรื่องนี้คือคารวะ6คารวะ6คือคารวตา6ท่านหมายถึงความเคารพการถือเป็นสิ่งสำคัญที่จะพึงใส่ใจและปฏิบัติด้วยความเอื้อเฟื้อหรือโดยความหนักแน่นจริงจังการมองเห็นคุณค่าและความสำคัญแล้วปฏิบัติต่อบุคคลหรือสิ่งนั้นโดยถูกต้องด้วยความจริงใจความหมายของคารวะท่านให้ความหมายไว้อย่างนี้คารวะ6มีอะไรบ้าง 1. สัตถุคารวตาความเคารพในองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า 2. ธรรมคารวตาความเคารพในธรรม 3. สังฆคารวตาความเคารพในสงฆ์ 4. สิกขาคารวตาความเคารพในการศึกษา 5. อัปปมาทะคารวตาความเคารพในความไม่ประมาท 6. ปฏิสันถาระคารวตาความเคารพในการปฏิสันถานธรรมทั้ง6อย่างนี้ย่อมเป็นไปเพื่อความไม่เสื่อมแห่งภิกษุพระพุทธเจ้าทรงประทานธรรมทั้ง6ข้อนี้ไว้ให้แก่พุทธบริษัททั้ง4ให้ใช้กันในหมู่ของพุทธบริษัทแล้วทุกวันนี้เราได้นำมาใช้กันอย่างกว้างขวางและต่อเนื่องหรือไม่อันนี้ลองพิจารณากันดูไอ้เรื่องเหตุการณ์การทำความผิดทางวินัยผิดทางศีลอะไรต่างๆเนี่ยพุทธบริษัททั้ง4เราเนี่ยทั้งพระสงฆ์ทั้งแม่ชีทั้งสามเณรอุบาสกอุบาสิกามีใครไม่ได้กระทำศีลผิดศีลกันบ้างมีไหมโยมทำบ้างทำมากบ้างทำน้อยบ้างไม่ทำบ้างทำบ้างตราบใดที่ยังเป็นปุถุชนกันอยู่ให้คำนึงไว้เสมอว่าเรายังมีศีลไม่บริสุทธิ์กันทั้งนั้นเลยไม่มีสักคนหนึ่งและมีโอกาสที่จะกระทำผิดศีลกันด้วยมันเป็นเรื่องธรรมดาปกติข
ของมนุษย์ปุถุชนโยมไม่ใช่ว่าเห็นห่มเหลืองๆแล้วไม่ทำความผิดบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่ใช่ใครมองอย่างนั้นก็บ้าแล้วแหละไปมองอย่างนั้นนะฮะเห็นผมขาวๆโกนผมเป็นแม่ชีบอกไม่กระทำความผิดก็มองผิดอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นการมองแบบนั้นเป็นการมองแบบไม่เอื้อเฟื้อไม่มีคารวะไม่เคารพซึ่งกันและกันคนเราถ้ามีใจเคารพกันและกันเนี่ยเมื่อเกิดความผิดหรือกระทำความผิดพลาดอะไรขึ้นมาคนเรานั้นจะต้องให้อภัยกันและพร้อมที่จะรับกลับมาสู่แนวทางการปฏิบัติที่ถูกต้องกันต่อไปเพื่อพัฒนาตนเองขึ้นไปอีกนี่เขาเรียกว่าคารวตามีความเคารพในกันและกันในพระรัตนตรัยในสิกขาบทในความไม่ประมาทในการปฏิสันถานการปฏิสันถานนี่แหละคือความเคารพความรู้สึกซึ่งกันและกันนั่นเองอย่าสบประมาทอย่าปรมาทอย่าด่าทออย่าไปดูถูกดูแคลนอย่าไปใส่ร้ายป้ายสีทำลายไอ้อย่างนี้ไม่ใช่คารวตาและไม่ใช่คารวธรรมแล้วก็แปลว่าไม่ได้ปฏิบัติตามหลักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วการไม่ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามันก็ก่อให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในสังคมจิตใจก็วุ่นวายก่อนเป็นอันดับแรกพอจิตใจวุ่นวายมันเกิดจากตัณหาเกิดจากกิเลสเกิดจากอะไรต่ออะไรมันก็นำเอาสิ่งที่ไม่ดีนี่แหละมาเล่นสนุกสนานมาประกาศมาประจานมาอะไรกันเพื่อทำให้คนอื่นเกิดความรู้สึกแย่ๆลงไปทั่วทั้งแผ่นดินแล้วคนที่พาสังคมให้เป็นไปแบบเนี้ยโยมว่ามันเป็นกุศลหรือเป็นบาปเป็นบุญหรือเป็นบาปโยมลองพิจารณาดูนะคนที่นำเอาเรื่องราวที่ไม่ดีมาประกาศมาประจานมาอะไรต่างๆแล้วทำให้คนอื่นจำนวนมากเกิดจิตใจเสียเกิดบาปอกุศลขึ้นในใจเนี่ยคนนั้นน่ะพวกนั้นน่ะเขาทำบุญหรือว่าทำบาปทำกุศลหรือว่าทำอกุศลแล้วคนพวกนั้นจะบอกว่าให้เป็นคนดีได้ไหมหรือเป็นคนอย่างไรนี่แหละรายการนี้จึงมาย้ำมาบอกกับพวกเราทุกท่านว่าให้ทำใจคือการทำความเข้าใจให้ได้อย่าหลงไปตามกระแสที่คนบาปเหล่านั้นกระทำอยู่มันจะดึงจิตใจเราเนี่ยให้ลงต่ำบาปไปด้วยระมัดระวังใจเราให้ดีโดยเฉพาะในข้อที่5อัปปมาทะคารวตาเห็นไหมความเคารพในความไม่ประมาทความไม่ประมาทก็คือความมีสติไม่พลั้งเผลอไม่เผลอไผลไม่ไหลไปตามกระแสเห็นอย่างท่านผู้ฟังหนีไม่พ้นเรื่องคารวตา6ถ้าเราไม่มีความไม่ประมาทเรามีแต่ความประมาทเลินเล่อเผลอไผลไหลไปตามกระแสแมลงวันเป็นไงบ้างละสังคมตอนนี้ดูเถอะมันวุ่นวายไหมโลกโซเชียลนี่เต็มไปหมดเลยมีแต่คำที่ไม่ดีฟังแล้วเป็นอกุศลทั้งนั้นเลยจริงไหมเห็นไหมฮะบุคคลเพียงกลุ่มหนึ่งที่อ้างตัวเองว่าเป็นกลุ่มคนที่บอกว่าตัวเองมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีอะไรต่อมีอะไรสามารถที่จะนำเสนออะไรให้สังคมยังไงก็ได้นะคนเหล่านั้นมีเกียรติและมีศักดิ์ศรีจริงหรือไม่ถ้ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีจริงทำไมทำคนในสังคมให้จิตใจตกต่ำอยู่ตลอดเวลาล่ะจริงไหมท่านผู้ฟังทำไมไม่ทำให้คนในสังคมมีจิตใจที่สูงขึ้นเป็นบุญเป็นกุศลมากขึ้นเล่านั่นก็แปลว่ากลุ่มบุคคลเหล่านั้นไม่ได้เป็นไปตามที่เขากล่าวอ้างใช่หรือไม่นี่แหละจึงบอกให้พวกเราว่าวิธีการแก้ไขในเบื้องต้นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ก็คือเราต้องทำใจของเราให้ได้หมายความว่าทำความเข้าใจกับสิ่งนั้นให้ได้ให้เข้าใจมันเป็นเรื่องปกติของเหตุและปัจจัยเป็นเรื่องของกิเลสกับความเป็นมนุษย์
ถ้าคนเราเป็นมนุษย์มีสติปัญญามีสัมปชัญญะมนุษย์นั้นก็จะไม่ไหลไปตามสิ่งที่มากระตุ้นทางตาทางหูจมูกลิ้นกายแม้แต่กระทั่งใจเขาก็จะมีสติระลึกรู้ดูอาการเป็นไปของสิ่งเหล่านั้นด้วยอาการอันสงบที่เรียกว่าสมาธิจิตของคนที่เป็นสมาธิอยู่อย่างต่อเนื่องเนี่ยท่านผู้ฟังบอกได้เลยว่าคนคนนั้นเนี่ยเขามีปัญญาอยู่ในสมาธินั้นตลอดเพราะเมื่อจิตเป็นสมาธิปัญญาย่อมเกิดอันนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้นะตราบใดจิตยังไม่เป็นสมาธิปัญญาก็ยังไม่เกิดเมื่อปัญญาไม่เกิดตัวที่มันพุ่งเพลิดขึ้นมาก็คือกิเลสมันขึ้นมาแทนปัญญาเมื่อกิเลสมันพุ่งขึ้นมาแทนปัญญาเมื่อไหร่ปัญหามันก็ตามมาเมื่อปัญหาตามมาถ้าปัญหานั้นมันเกิดแล้วคนคนนั้นที่กระทำปัญหารู้ตัวแล้วรีบแก้ไขแก้อะไรต่างๆให้มันเสร็จสิ้นเรียบร้อยให้มันดีขึ้นให้มันอะไรขึ้นเนี่ยปัญหามันก็จบที่ตัวบุคคลนั้นแหละแต่ทีนี้มันไม่จบตรงที่ว่ามันฟุ้งกระจายเพราะมีคนไปกระจายไปฟุ้งมันแล้วทำให้คนในสังคมที่ยังไม่มีปัญญาเนี่ยก็รับกระแสที่ฟุ้งเหล่านั้นไปมันก็ซ่านไปหมดเลยทุกวันนี้กระแสเหล่านี้ก็เลยทำให้มนุษย์ในสังคมส่วนมากตอนนี้มีแต่อกุศลจิตเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาจิตไม่เป็นกุศลเลยเนี่ยตอนเนี้ยมีความฟุ้งซ่านมีความวิตกกังวลมีความเร่าร้อนใจมีความวิตกกังวลใจไปสารพัดสารเพแล้วมันก็ออกมาทางวาจาบ้างทางกายบ้างเป็นอกุศลกรรมบ้างอะไรบ้างต่างๆสร้างเวรสร้างกรรมกันอย่างไม่หยุดไม่หย่อนนี่แหละคือสิ่งที่มันเป็นไปอยู่ในขณะนี้ในสังคมท่านผู้ฟังวิธีแก้ก็อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี่แหละฮะทำใจกันให้ได้คือทำความเข้าใจกับสิ่งนั้นให้ได้มันเป็นเรื่องของเหตุและปัจจัยที่มันปรุงแต่งอาศัยกันแล้วเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็ดับไปเมื่อดับไปแล้วสภาวะเหล่านั้นมันก็ยังคงอยู่แล้วมันก็เกิดขึ้นกับคนนู้นคนนี้คนนั้นที่ยังมีกิเลสอยู่มันก็เกิดได้ทั้งนั้นเลยโยมเป็นเรื่องธรรมดาคนที่กระทำความผิดยิ่งกว่าพระสงฆ์เหล่านั้นกระทำความอันตรายต่อประเทศชาติบ้านเมืองต่อสังคมไทยต่อพระบวรพุทธศาสนาของเรามีอยู่หลากหลายรูปแบบแต่พวกแมลงวันพวกนี้ไม่เคยสนใจเรื่องเหล่านั้นเลยเคยสังเกตไหมเรื่องที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศชาติบ้านเมืองตามที่กลุ่มอปพสเขานำเสนออยู่ทุกวันแล้วก็ไปยื่นเรื่องต่อหน่วยงานของรัฐทั่วประเทศไปหมดเลยเนี่ยที่อปสเขาทำอยู่เนี่ยพวกแมลงวันพวกนี้ไม่สนใจไม่ใส่ใจเลยน่าสงสัยไหมทำไมจึงมาโหมกระหน่ำกระพือแต่ข่าวของพระทั้งที่พระไม่ใช่โจรซะหน่อยเป็นบุคคลปุถุชนธรรมดาลูกหลานชาวบ้านมาบวชแล้วมาได้ดิบได้ดีได้ยศได้ตำแหน่งได้อะไรต่อมีอะไรเป็นเรื่องธรรมดาของโลกนะโยมมันเป็นเรื่องทางโลกเมื่อโลกเขายกย่องสิ่งนี้พระสงฆ์ก็จะปฏิเสธสิ่งนี้ได้ยังไงล่ะโยมก็ต้องรับใช่ไหมทีนี้ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ยศถาบรรดาศักดิ์หรอกแต่มันอยู่ที่ตัวคนเมื่อคนคนนั้นไม่สามารถต้านทานอำนาจของกิเลสในใจได้มันก็ลุแก่อำนาจกิเลสได้กันทั้งนั้นแหละก็ผิดพลาดพลั้งเผลอเจตนาบ้างไม่เจตนาบ้างอะไรต่างๆแล้วมันก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาลขณะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่โยมว่าไม่มีพระสงฆ์ทำความผิดเหรอโยมไปศึกษาในพุทธประวัติดูสิไปดูในอาธิกรรมิกะภิกษุในวินัยโยมไปอ่านดูสมัยครั้งพุทธกาลเนี่ยทำความผิดอะไรซะยิ่งกว่านี้อีกนะ
พระสงฆ์ในสมัยพุทธกาลนั่นขนาดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระชนอยู่นะโยมยังไม่เคยไปศึกษาสิ่งเหล่านี้โยมไม่เข้าใจหรอกเห็นพวกนี้มากระพือปีกตีไข่ใส่สีประจานวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ในสื่อเนี่ยโอ้ยตกอกตกใจกันใหญ่ก็ถึงบอกไงถ้าไม่เข้าใจสถานการณ์เหล่านี้ก็จะหวั่นไหวไหลไปตามกระแสแมลงวันจนกลายเป็นบาปเป็นอกุศลกันไปตลอดชีวิตนะไม่ทำบุญไม่ส่งเสริมพระศาสนาไม่อะไรเลยนี่เป็นการทำความพินาศให้กับบุญกุศลของตัวเองโดยไม่รู้ตัวเลยเห็นไหมเพราะไม่ทำความเข้าใจเมื่อสถานการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ยยิ่งเราจะต้องศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจสถานการณ์เหล่านี้ทั้งที่มีมาในอดีตที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสสอนบอกทรงบัญญัติไว้ทรงหาทางออกไว้ให้ทั้งหมดมีหมดแล้วพระสงฆ์ที่กระทำความผิดพระวินัยข้อนั้นข้อนี้ข้อโน้นทำยังไงถึงจะออกจากอาบัติเหล่านั้นได้พระพุทธเจ้าทรงวางไว้หมดแล้วโยมเพราะฉะนั้นอย่าไปตกอกตกใจที่พระสงฆ์บางรูปกระทำความผิดไม่ว่าจะเรื่องใดก็แล้วแต่ซึ่งแต่ละเรื่องเนี่ยท่านก็ผิดเฉพาะตัวของท่านท่านก็ลาสิกขาไปสึกไปก็จบแต่ภัยที่มันใหญ่กว่านี้เป็นภัยของชาติบ้านเมืองเนี่ยพวกเราไม่เคยสนใจกันบ้างเหรอโยมว่ามีไหมภัยของบ้านเมืองเนี่ยภัยใหญ่ด้วยแล้วมันก็จะกินบ้านกินเมืองของเราไปจนหมดในอนาคตข้างหน้าถ้าเราไม่รับรู้รับทราบและไม่มาช่วยกันระวังป้องกันอันนั้นมันยิ่งใหญ่สำคัญกว่าพระภิกษุที่กระทำผิดศีลซะอีกพระภิกษุกระทำผิดศีลก็ผิดเฉพาะตัวท่านไม่ได้ทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองนี้ลดค่าความมั่นคงของประเทศหรือทำลายความมั่นคงของประเทศซะหน่อยแต่มีกลุ่มคนอยู่กลุ่มหนึ่งกำลังทำลายความมั่นคงของประเทศอยู่โยมรู้กันบ้างไหมโยมเคยสนใจกันบ้างไหมพวกแมลงวันพวกเนี้ยถามว่าเขารู้ไหมทำไมจะไม่รู้เล่าถ้าเขาไม่รู้เนี่ยเขาก็คงไม่ปิดปากเงียบอย่างนี้หรอกแต่เพราะเขารู้ไงแล้วรู้ลึกด้วยรู้จริงแล้วอาจจะอะไรกับพวกนั้นด้วยเราก็ไม่ทราบเขาไม่นำเสนอเลยเห็นไหมแล้วไม่แน่เหมือนกันนะเขาอาจจะรู้จักกันก็ได้จริงหรือไม่ก็ไม่ทราบอันนี้เดาเฉยๆนะโยมก็น่าสงสัยนี่ทำไมเรื่องที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศที่เกิดขึ้นในบ้านในเมืองโจงครึ้มพวกนี้แมลงวันพวกนี้ไม่เห็นนำเสนอเลยไม่เห็นเอามาบอกประชาชนคนในชาติบ้างเลยแต่กลับมีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งนำไปเสนอแล้วก็นำเรื่องราวนี้ไปยื่นต่อหน่วยงานของรัฐทุกหน่วยงานในประเทศไทยหมดแล้วแต่ก็ยังเงียบๆเฉยๆกันอยู่ยังไม่เป็นกระแสข่าวสักทีก็เลยมาเชิญชวนญาติโยมพวกเราท่านทั้งหลายเนี่ยลองไปเปิดดูใน YouTube สิไปดูสิฮะว่าสิ่งที่เขานำมาเปิดเผยแล้วมายื่นเรื่องต่อหน่วยงานของรัฐต่างๆมันคือเรื่องอะไรเป็นเรื่องสำคัญหรือไม่มันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่กว่าพระสงฆ์ทำผิดศีลไหมโยมไปดูนะอันนี้ไม่ได้มาตีรวนใครนะโยมแต่มันเป็นความจริงเป็นข้อเท็จจริงซึ่งสามารถไปศึกษาดูได้เขามีข้อมูลหลักฐานยืนยันอยู่ให้ท่านจดอักษรพยัญชนะไทย4 ตัวลงในช่อง YouTube ใน TikTok ใน Facebook แล้วท่านก็เข้าไปเปิดดูกันท่านจะรู้เองทางรายการไม่นำข้อมูลมาพูดเพราะพูดแล้วมันจะผิดกฎหมายได้เพราะเรื่องราวเหล่านี้มีตัวบุคคลตัวละครชัดเจนทางกลุ่มนี้เขากล้านำมาเปิดเผยเพราะมันเป็นความจริงเป็นความจริงแล้วคนที่กลัวความจริงก็ไม่กล้าที่จะนำมาประกาศนำมาวิจารณ์นำมาประโคมเขาไม่กล้าไม่แน่เขาถึงบอกว่าอาจจะเป็นคนรู้จักกันก็ได้แมลงวันพวกนี้
เขาอาจจะรู้จักกันมาก่อนก็ได้แล้วก็มีการตกลงร่วมกันมาก่อนก็ได้เขาก็เลยไม่นำเสนอเรื่องราวของพวกเดียวกันก็ได้ใช่ไหมฮะอันนี้เป็นการสันนิษฐานนะโยมสันนิษฐานไว้มันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้หรือไม่แต่เวลาข่าวพระสงฆ์ทำความผิดทำผิดศีลเฉพาะตนนะครับผิดเฉพาะตนนะเนี่ยพระสงฆ์เนี่ยทำไมพวกนี้ถึงนำมาตีแผ่นำมาประโคมนำมาวิพากษ์วิจารณ์นำมาตีไข่ใส่สีนำมาชี้นำสังคมไม่หยุดไม่หย่อนเลยล่ะทำเพื่ออะไรเพื่อทำลายศรัทธาของคนในสังคมที่มีต่อพระสงฆ์หมู่ใหญ่ใช่ไหมใช่หรือเปล่ามีเจตนาอย่างนั้นไหมถ้าไม่มีเจตนาอย่างนั้นแล้วทำไมถึงโหมกระหน่ำกันทุกวันเพื่ออะไรล่ะพระสงฆ์นี่เหมือนกับโจรที่มาทำลายชาติบ้านเมืองอย่างนั้นแหละทำเหมือนกับอย่างนั้นเลยอ่ะโอ้โหไม่หยุดไม่หย่อนเลยโยมลองดูดิทำไมถึงทำเช่นนั้นเพราะอะไรแล้วทำไมพวกโจรแท้ๆที่ทำลายชาติบ้านเมืองทำลายสถาบันกษัตริย์ทำลายสถาบันพระพุทธศาสนาที่มีตัวตนอยู่ที่กลุ่มนี้เขากำลังเปิดเผยอยู่เนี่ยทำไมแมลงวันพวกนี้ไม่นำเอาสิ่งเหล่านั้นมาออกมาประจานวิจารณ์มาทำให้คนไทยได้รู้บ้างเพราะอะไรน่าสงสัยไหมท่านผู้ฟังเพื่อให้ความสงสัยนี้หายไปท่านจดอักษรพยัญชนะไทย4ตัวนี้นะแล้วไปเปิดดูในสื่อต่างๆที่เป็น YouTube เป็น TikTok เป็น Facebook พิมพ์4ตัวนี้ออ่างปอปลาพอพานสอเสือถ้าคุณไม่ไปดูไม่ไปฟังแล้วคุณมาโต้เถียงหรือมากระทำการอะไรคัดค้านยับยั้งหรือมาต่อต้านรายการนี้เนี่ยคุณอย่ามาทำนะเพราะเดี๋ยวมันจะถูกตีกลับไปเพราะข้อมูลเหล่านั้นมันมีจริงๆแล้วมันเป็นจริงๆรายการนี้แนะนำให้ไปดูไปศึกษาเพื่อแก้ปัญหาในเบื้องต้นให้คนเรานั้นเนี่ยอย่ามาหมกมุ่นอยู่กับเรื่องพวกนี้อยู่เลยมันไม่ได้ทำให้บ้านเมืองเราเสื่อมเสียหรอกพระสงฆ์ทำผิดศีลเนี่ยเป็นเรื่องบุคคลเล็กๆน้อยๆแต่ที่มันเสียก็คือใจโยมนั่นแหละเพราะใจโยมไม่มีเกราะคุ้มกันเกราะป้องกันที่ดีพอได้ยินข่าวพวกนี้ใจก็เสียกันเพราะโยมไม่สร้างเกราะคุ้มกันให้กับตัวเองเนี่ยอะไรล่ะคือเกราะคุ้มกันก็คือปัญญาไงไม่มีปัญญาพอไงโยมพอได้ยินข่าวพวกนี้ก็ไปเลยหมดศรัทธาเลยเลิกปฏิบัติเลิกทำเลิกอะไรต่างๆเลยนี่เขาเรียกว่าไม่มีปัญญาแล้วปัญหามันอยู่ที่ไหนอ่ะก็อยู่ที่ตัวเรานั่นแหละไม่มีปัญญาเองไม่มีปัญญาคิดมัวแต่ไปเชื่อไปหลงไปไหลตามกระแสแล้วก็มาโจมตีพวกเดียวกันเองด่าทอพวกเดียวกันเองอยู่เนี่ยมันสมควรไหมสมควรเป็นอย่างนั้นไหมแล้วถ้าเกิดลองมองดูสิถ้ามีญาติเราพ่อแม่เราพี่น้องเราไปกระทำผิดอย่างพระเนี่ยแล้วมีคนมาวิพากษ์วิจารณ์มาโจมตีมาโหมกระหน่ำแบบนี้ทุกวันเนี่ยแล้วเราจะเป็นยังไงรู้สึกยังไงมั่งเอาใจเขามาใส่ใจเราดูแล้วพิจารณาความเป็นจริงแล้วโยมก็ตัดสินใจกันนะฮะอันนี้ขอฝากให้ทุกท่านไปติดตามดูข้อมูลบุคคลกลุ่มบุคคลที่ทำลายประเทศชาติบ้านเมืองอยู่ณขณะนี้แล้วก็กำลังที่จะก่อตัวให้มีพละกำลังขึ้นอย่างมหาศาลในอนาคตเขาจะก่อการอะไรเราไม่ทราบแต่ที่แน่ๆคือเขากำลังทำกันอยู่เขามีเป้าหมายมีวิธีการมีขั้นตอนที่ชัดเจนที่กลุ่มนี้เขานำมาตีแผ่นำมาเปิดเผยอยู่แต่แมลงวันพวกนี้ไม่นำมาเผยแพร่ให้เราเพราะมันเป็นเชื้อชาติเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่ทราบอาตมาไม่แน่ใจนะเพียงแค่ตั้งข้อสังเกตไว้เฉยๆนะเมื่อเราเข้าไปดูไปศึกษาเรียนรู้แล้วเราจะเทียบเคียงได้เลยว่าระหว่างข่าวพระสงฆ์กับข่าวของกลุ่มบุคคลที่แอบกระทำอะไรกับประเทศชาติบ้านเมืองเราอยู่ขนาดนี้อันไหนมันน่าสะพรึงกลัวมากกว่ากัน
ท่านไปลองดูนะแล้วอย่าเพิ่งมาตำหนิผู้ดำเนินรายการท่านไปดูไปศึกษาให้ดีซะก่อนนะท่านถ้าท่านศึกษาดีแล้วรู้ท่องแท้แล้วท่านจะเงียบท่านจะไม่เถียงรายการนี้เลยเพราะท่านจะเข้าใจทันทีเลยว่าโอ้จริงอย่างที่รายการนี้พูดเนาะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเรามัวแต่มาว่ากันด่ากันตีกันทะเลาะกันมาเคลือบแคลงระแวงสงสัยกันอยู่นี่แต่ในขณะที่กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งพวกนั้นกำลังตีกินประเทศชาติบ้านเมืองเราอยู่ด้วยวิธีการต่างๆมากมายโอ้ยทำไมเรานี่ถึงนิ่งเฉยกับเรื่องนี้อยู่ได้ยังไงเนี่ยโอ้เนี่ยอันตรายมากเลยเพราะฉะนั้นจึงขอฝากท่านสาธุชนญาติโยมว่าขอให้พวกเราเนี่ยจงช่วยกันศึกษาข้อมูลให้ชัดเจนก่อนที่เราจะตัดสินใจอะไรอย่างไรใช้ปัญญาต้องใช้ปัญญาโยมอย่าใช้ตัณหาอย่าใช้โมหะอย่าใช้โทสะในการตัดสินอะไรที่เราได้ยินและได้ฟังได้เห็นมันไม่พอโยมมันต้องใช้ปัญญาใช้สติใช้สัมปชัญญะใช้วิจารณญาณใช้โยนิโสมนสิการสิ่งเหล่านี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนและประทานให้แก่พวกเราไว้หมดแล้วแต่เราไม่นำมาปฏิบัติกันเองแล้วอย่างนี้จะไปโทษใครล่ะโทษใครไม่ได้เลยโทษที่ตัวเราเองรายการนี้เพียงแต่มาแนะนำแนะแนวทางมาบอกให้พวกเราได้เข้าไปศึกษาเรียนรู้ไปดูพิจารณาสิ่งต่างๆเทียบเคียงให้เห็นว่าระหว่างพระสงฆ์ที่ทำผิดศีลอย่างที่เราทราบเป็นข่าวเนี่ยนะกับกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งที่แอบทำอะไรกับประเทศไทยของเราอยู่ตอนนี้ซึ่งเป็นอันตรายทางด้านความมั่นคงด้วยซ้ำไปเมื่อท่านไปศึกษาดูแล้วท่านลงมาเทียบดูซิว่าระหว่างพระสงฆ์ที่ทำผิดเฉพาะตนเนี่ยผิดศีลเฉพาะตนของท่านเนี่ยนะกับคนพวกนั้นน่ะมันเทียบเคียงกันได้ไหมอย่าลืมนะจดพยัญชนะอักษรไทย4ตัวลงไปได้ดูใน YouTube TikTok ใน Facebook 4ตัวนี้ท่านจดไม่ยากหรอกนะจดไม่ยากเลยจดไว้หน่อยนะแล้วไปเปิดดูกันเยอะๆโยมอย่าดูแค่ผิวๆเผินๆนะไปดูให้ละเอียดดูให้ลึกซึ้งเพราะอาตมาภาพติดตามดูมานานแล้วข้อมูลเหล่านี้มันก็ตรงกับข้อมูลที่อาตมาภาพมีอยู่แต่พูดออกอากาศไม่ได้นะฮะไม่ต้องถามว่าทำไมโยมไปดูเองเถอะพิมพ์อักษร4ตัวนี้นะโยมใครที่จดไม่ทันช่วยจดอีกครั้งหนึ่งออ่างปอปลาพอพานสอเสืออปอพอสออ่างปอปลาพอพานสอเสือ4ตัวนี้แหละพิมพ์ลงไปใน YouTube แล้วเปิดค้นหาดูเมื่อคลิปขึ้นมาแล้วให้แตะเข้าไปที่สัญลักษณ์ของช่องเขาอะมันจะมีโลโก้ของช่องเขาอยู่กลมๆเล็กๆอยู่ด้านล่างของจอภาพเนี่ยนะโยมดูเขาจะมีชื่อของเขาแล้วก็มีรูปภาพโปรไฟล์แล้วแตะเข้าไปช่องเขาจะขึ้นมาเมื่อช่องขึ้นมาแล้วให้แตะคำว่าวิดีโอไปแตะคำว่าวิดีโอคลิกคำว่าวิดีโอแล้วคลิปต่างๆที่เขาทำไว้เนี่ยมันจะขึ้นมาให้เราเห็นเป็นร้อยๆคลิปเลยไปเปิดดูกันญาติโยมแนะนำแล้วนะบอกแล้วนะไม่ใช่ไม่บอกให้เราไปดูกันอันตรายกว่าพระสงฆ์ที่ทำผิดศีลตั้งหลายล้านเท่าเลยเอาละญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วท่านยังไงก็ตามเราทำความดีแล้วเราก็ต้องช่วยกันนำเอาความดีนั้นมาปกป้องความเป็นชาติบ้านเมืองของเราด้วยไม่ใช่เอาความดีเก็บไว้ที่คนเดียวไปโอดไปอวดไปโชว์ไปบอกคนอื่นอยู่แค่เราคนเดียวเราต้องทำความดีของเรานำความดีของเราเนี่ยมาช่วยชาติบ้านเมืองช่วยพระศาสนาช่วยสถาบันพระมหากษัตริย์ของเราด้วย3สถาบันนี้พวกเราต้องช่วยกันปกป้องยกย่องเชิดชูทำลายไม่ได้ช่วยกันนะโยมนะวันนี้เวลาของรายการหมดต้องขอสมมุติจุติไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับรายการได้ใหม่ในวันต่อไปขอความสุขความสวัสดีในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า
จงปรากฏเกิดมีขึ้นในจิตใจของท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพร กล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องไม้แห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาถ้าโปรดเป็นของส่วนองค์จัดริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ถูกถ้อยคำเข้าถึงจิตใจฟังรายการวิทยุเสียงใสส่งถึงใจไปสู่ปลายนาสารธรรมน้อมนำมองพระศาสดาบอกผู้คนทั่วลาหันมาเข้าวัดฟังธรรมคลื่นเสียงนี้เป็นคลื่นธรรมะจากใจส่งถึงบ้านไกลบ้านไกลฟังได้สุขใจล้ำยามดึกดื่นค่ำคืนมีงานต้องทำเป็นคลื่นสารธรรมเน้นย้ำธรรมะเพื่อนใจเสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีลิ้วเพลงธรรมผูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์
ที่ยงคืนทำบอกหลักคำให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีพลิ้วเพลงธรรมผูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์ดอกบัวดอกหนึ่งพึงใจไว้เพื่อบูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราไรมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความสัตย์ซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรักไม่รักก็ไม่จมปลักมองมัวเมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัวไม่ยึดติดในตมชั่วขอเป็นดอกบัวดอกดีใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและเสริมบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ คนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกู
ตาฟ้าหรือบารมีชักนำถึงอยู่แสนไกลล้ำพระธรรมไม่มีมองไม่ฟ้าเพียงดินยังทวินฝันไฟเข้าดงขมิ้นเมื่อใดอิ่มอกอิ่มใจเสมอสายทางคนดีใจน้อมอธิษฐานบารมีสิ่งดีที่ได้พบเจอเห็นชายผ้าเหลืองทุกวันฝันเพ้ออยากบวชจริงละเมอเข้าวัดบ้านคงเป็นบุญที่เคยเป็นทุนสร้างมารักผ้าเหลืองดังว่าปรารถนา